เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จงปรักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็น
ตัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ฝากทำยามดึกกับสายลมเพื่อความสุขสมทวนทั่วทุกหัวใจถึงคนทั้งโลกซึ่งอยู่แดนไกลจากคณะสงฆ์เชียงใหม่ที่ได้ตั้งใจเทศกลอนป่านนี้ศรัทธาลับหรือยังหรือกำลังฟังคลื่นนี้กันอยู่หนอขอจงตั้งใจฟังให้เพียงพอฟังด้วยหัวใจจดจ่ออย่าท้อและถอยเลยคืนไหนถ้ามีเวลาว่างจดหมายมาบ้างอย่าทำเงียบเฉยหรือโทรศัพท์เข้ามาติชมเชยถามปัญหาเถิดเอ่ยจะเฉลยให้สุนทรฝากทำนี้มาช่วยย้ำเตือนอย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำที่พร่ำสอนสังคมวุ่นวายสุดแสนอาวรณ์วันกลัวโลกจะรุ่มร้อนวันธรรมจะลับลอยถ้ามีเวลาว่างจดหมายมาบ้างอย่าทำเงียบเฉยหรือโทรศัพท์เข้ามาติชมเชยถามปัญหาเถิดเอ่ยจะเฉลยให้สุนทรฝากทำนี้มาช่วยย้ำเตือนอย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำที่พร่ำสอนสังคมวุ่นวายสุดแสนอาวรณ์วันกลัวโลกจะรุ่มร้อนวันธรรมจะลับลอยเดิกมาหมาบม้อยน้ำย้อยตินก่อนเดิกมาอ่อนจอนดาวมองมนฟ้าง่อมเงาใจไปทุกหย่อมยาวิเวกวังเวงเงียบพักมนุษย์ตั้งหลายนอนในสำนักดักเงียบปิ้งเย็นวอยลมก็บปัดสงัดหายซอยแสงเดือนมอยลอดลายกิ่งก้านหันวุยวายแสงไฟตามบ้านมะนาวเย็นคิงสะต้อนง่อมงันจับใจป่อไหมยอดมอน
มานักหน่วงค้อนหรือดี เสียงลมปัดไม้สอดไซนนทรีเคล้าเสียงดนตรีกวีข้าวเศร้าดังก้องแสนเสียงสำเนียงคนเท่าดิดเด่งปันเมาสตานบ่กึดหาไผหือใจเหี่ยวม่านปล่อยใจว่าอันตุยลมมีปินหัวจ้างแนบข้างประสมสุขแสนอารมณ์บ่ถามใครได้มีปินหัวจ้างแนบข้างประสมสุขแสนอารมณ์บ่ถามใครได้บ่ถามใครได้ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้มาสดับรับฟังพระสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่เราจะได้นำเอาไปภาคเพียรประพฤติปฏิบัติให้ถึงซึ่งความสิ้นทุกข์สงบเย็นเป็นสันติสุขผู้มีความเพียรมั่นคงมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่าชีวิตตั้ง100 ปีของผู้เกียจคร้านไร้ความเพียรขอท่านทั้งหลายจงทำจิตใจให้ผ่องแผ้วแข็งแรงร่าเริงมั่นคงและแจ่มใสจงสลัดความง่วงเหงาหานอนเสื่องซึมหดหู่ด้วยอาการของถีนมิทะให้สิ้นไปเถิดผู้ใดได้ปราโมทย์อันเกิดจากธรรมได้ดื่มรสแห่งธรรมอันพระตถาคตทรงยกย่องว่าเลิศกว่ารสทั้งปวงเพราะไม่เจือด้วยทุกข์และโทษยิ่งดื่มยิ่งสงบประณีตไร้ความกระวนกระวายยิ่งดื่มยิ่งหวานชื่นเหมือนบริโภคอ้อยจากปลายไปหาโคนส่วนรสแห่งโลกนั้นเจืออยู่ด้วยทุกข์และโทษนานาประการต้องกังวลต้องหวาดระแวงความสุขแห่งโลกมักจะจบลงด้วยความทุกข์โลกียรสยิ่งดื่มยิ่งจืดเหมือนกินอ้อยจากโคนไปหาปลายผู้ที่ได้ดื่มรสแห่งธรรมแล้วมีธรรมะเอิบอาบอยู่ในใจแล้วความสุขอย่างโลกก็ไร้ความหมายเมื่อจำเป็นต้องเสวยความสุขทางโลกไม่ว่าประณีตปานใดก็มีจิตใจพิจารณาเห็นโทษอยู่เนืองๆเหมือนผู้จำเป็นต้องดื่มน้ำที่แม้จะใสสะอาดแต่มองเห็นปลิงลงว่ายอยู่ก้นขันลองคิดดูเถิดว่าเขาจะดื่มน้ำด้วยความรู้สึกอย่างไรพระดาอันว่าปทุมชาติแม้จะเกิดในโคลนตมหรือในน้ำย่อมชูดอกขึ้นพ้นจากโคลนตม
และน้ำไม่ติดตมและน้ำส่งกลิ่นหอมน่ารื่นรมใจฉันใดบุคคลบางคนก็เช่นนั้นเกิดแล้วในโลกเจริญแล้วในโลกแต่ไม่ติดโลกไม่ติดในโลกียสุขอันเปรียบเสมือนเหยื่อเล็กน้อยที่ติดอยู่กับเบ็ดถอนตนขึ้นจากโลกปลดปล่อยตนให้เป็นอิสระจากการย่ำยีเสียดแทงแห่งอารมณ์โลกไม่ต้องอึดอัดคับแค้นเพราะโลกกระทำกระแทกกระทันบีบคั้นหัวใจไม่หวั่นไหวต่อความขึ้นลงของชีวิตลองคิดดูด้วยปัญญาอันชอบเถิดเหมือนอย่างว่ามีบุรุษคนหนึ่งมีสองมือข้างหนึ่งของเขาจับของร้อนจัดไว้ส่วนมืออีกข้างหนึ่งจับของเย็นจัดไว้ของทั้งสองนั้นแม้จะมีสภาพตรงกันข้ามก็จริงแต่ก็ให้ความทุกข์ทรมานแก่บุรุษนั้นเกือบจะเท่ากันฉันใดสุขและทุกข์ของโลกก็ฉันนั้นลงท้ายก็จะให้ความทุกข์แก่ผู้หน่วงเหนี่ยวยึดถือเท่ากันเพราะความสุขของโลกเหมือนเหยื่อที่เบ็ดเกี่ยวไว้พอปลากินเหยื่อก็ติดเบ็ดคราวนี้ก็สุดแล้วแต่พลานเบ็ดจะฉุดกระชากลากไปมัตสยาที่ติดเบ็ดกับปุถุชนที่ติดในโลกียสุขจะต่างอะไรกันดูก่อนภรดามนุษย์และสัตว์โลกทั้งปวงตนเองมีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาอยู่แล้วยังเที่ยวแสวงหาสิ่งอันมีความเกิดแก่เจ็บตายเข้ามาทับถมอีกจึงต้องเพิ่มความเดือดร้อนขึ้นทับทวีคูณเพราะเหตุที่บุคคลรู้สึกพร่องในตนจึงพยายามแสวงหาสิ่งอื่นที่เข้าใจว่าจะมาทำความพร่องของตนให้เต็มบริบูรณ์แต่เนื่องจากสิ่งที่แสวงหามานั้นมีความพร่องอยู่ในตนเหมือนกันจึงหาทำให้ใครเต็มบริบูรณ์ได้ไม่มีแต่จะเพิ่มความพร่องให้มากขึ้นเปรียบเสมือนคนตาบอดด้วยตนเองแล้วไปแสวงหาคนตาบอดมาอยู่ด้วยก็หาได้ทำให้ตาของเขาสว่างขึ้นไม่กลับยังจะต้องเป็นภาระกับคนตาบอดอีกคนหนึ่งแต่อนิจจากว่าจะรู้อย่างนี้ก็มักสายเกินแก้เสียแล้วสภาพทางโลกจึงอยู่ในลักษณะตาบอดจูงคนตาบอดและเตี้ยอุ้มค่อมเสมอมาความรักเป็นสิ่งหนึ่งที่บุคคลทุกเพศทุกวัยแสวงหาด้วยเข้าใจว่าตนจะสมบูรณ์ขึ้นเพราะมีความรักและคนที่รักเข้าใจว่าตนจะมีความสุขเพราะมีความรักแต่พอมีเข้าจริงๆความกังวลห่วงใยความกลัวจะเสียของรักหรือคนรักความหวาดหวั่นพลั่นพรึงต่อการที่จะพลัดพรากจากสิ่งที่รักความริษยาอาฆาตต่อบุคคลที่มีท่าทีว่าจะมาแย่งของรักของตนไปเป็นอาทิเมื่อรวมกันแล้วก่อความทุกข์ความกังวลให้มากกว่าความสุขเล็กๆน้อยๆเพราะความเพลินใจในอารมณ์รักหรือสิ่งที่รักความไม่สมบูรณ์ในตนนั่นเองทำให้คนต้องการความรักและสิ่งที่รักส่วนบุคคลที่มีความสมบูรณ์ในตนย่อมไม่กังวลไม่ต้องการความรักหรือสิ่งที่รักเกี่ยวกับเรื่องนี้พระศาสดาของเราตรัสว่าการไม่ได้เห็นสิ่งอันเป็นที่รักเป็นความทุกข์การประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักเป็นความทุกข์เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรทำอะไร
ให้เป็นที่รัก เพราะการพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นความทรมานโลกนี้พร่องอยู่เป็นนิดใครขวนขวายให้เต็มปรารถนาในอารมณ์โลกก็เหมือนตักน้ำไปรดทะเลทรายหรือเหมือนคนน้ำไปเทลงในมหาสมุทรเหนื่อยแรงเปล่าชาวโลกจึงมีความเร่าร้อนดิ้นรนเพื่อให้เต็มปรารถนาแต่ก็หาสำเร็จไม่ยิ่งดื่มอารมณ์โลกสุขเวทนาอย่างโลกก็ดูเหมือนจะเพิ่มความอยากให้มากขึ้นเหมือนดื่มน้ำเค็มยิ่งดื่มยิ่งกระหายหรือเหมือนคนเกาแผลคันยิ่งเกายิ่งคันยิ่งคันก็ยิ่งเกาวนเวียนอยู่อย่างนั้นสู้คนที่พยายามรักษาแผลให้หายโดยไม่ต้องเกาไม่ได้เป็นการดับที่ต้นเหตุอย่างแท้จริงกายนี้เป็นของประชุมลงแห่งดินน้ำไฟลมมีมารดาบิดาเป็นแดนเกิดเจริญขึ้นเพราะข้าวสุกและขนมนมเนยต้องอบต้องอาบเพื่อกันกลิ่นเหม็นต้องขัดสีมลทินอยู่เป็นนิดมีความแตกกระจัดกระจายเป็นธรรมดาผู้มีจักษุควรพิจารณาเห็นกายนี้ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนได้ยากเป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเพราะความยากลำบากชำรุดทรุดโทรมเป็นของว่างเปล่าไม่ใช่ตัวตนเมื่อพิจารณาเห็นอย่างนี้ย่อมละความพอใจรักใคร่ความกระวนกระวายในกายเสียได้ดูก่อนท่านแสวงหาสัจจะตลอดชีวิตของมนุษย์จะมีอะไรเล่าจะเป็นภาระหนักยิ่งไปกว่าการประคับประคองกายให้อยู่รอดให้เป็นไปได้มนุษย์ต้องเหน็ดเหนื่อยต้องทนทุกข์ทรมานเหลือเกินเพราะกายนี้เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของกายนี้มันเหมือนแผลใหม่ที่ต้องประคบประหงมต้องใส่ยาทาพอกกันอยู่เนืองนิดพระศาสดาจึงตรัสว่าไม่มีความทุกข์ใดเสมอด้วยการบริหารขันธ์ทั้งที่เป็นดังนี้มนุษย์ทั้งหลายก็ยังพอใจในกายนี้เห็นกายนี้เป็นของสวยงามน่าอภิรมย์ชมชื่นยื้อแย่งฆ่าฟันกันเพราะเหตุแห่งกายนี้ต้องร้องไห้คร่ำครวญถึงกายอันเป็นดังหัวฝีเป็นดังแผลใหม่นี้ต้องติดใจในความสวยงามเข้าใจว่าจะให้ความสุขแก่ตนได้อันที่จริงกายนี้มีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเยิ้มอยู่ทั่วไปมีกระดูกเป็นโครงมีเส้นเอ็นอันเป็นเครื่องร้อยรัดมีเนื้อเป็นเครื่องพอกและมีหนังบางๆปกปิดห่อหุ้มสิ่งปฏิกูลทั้งหลายพรางตาเอาไว้จึงปรากฏแก่คนทั้งหลายผู้มองอย่างผิวเผินว่าเป็นของสวยงามน่าลูบคลำสัมผัสแต่อันที่จริงแล้วความสวยงามสิ้นสุดลงแค่ผิวหนังเท่านั้นเองถ้าลอกเอาผิวหนังออกแล้วคนที่รักเราเหมือนจะกลืนกินคงจะต้องวิ่งหนีเป็นแน่อันหนึ่งผิวหนังที่ว่าสวยนั่นเองก็เปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นและเหงื่อใครต้องมาคอยชำระขัดสีอยู่เป็นเนืองนิดเว้นการชำระล้างและขัดสีแม้เพียงวันเดียวก็มีกลิ่นสาบเหม็นเป็นที่น่ารังเกียจแหนงนายแม้แห่งเจ้าของกายนั่นเองด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสอนให้พวกเราพิจารณาเนืองๆซึ่งกายคตาสติภาวนาคือการคำนึงถึงกายนี้ว่าไม่งามโสโครกเป็นที่ตั้งลง
และไหลออกแห่งสิ่งปฏิกูลทั้งหลาย ท่านผู้แสวงหาสัจจะ คนส่วนมากเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นหรือได้ประสบทุกข์ก็สำคัญมั่นหมายว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้เป็นของเที่ยงยั่งยืนจึงมีความทุกข์มากขึ้นเพราะกลัวว่าความทุกข์อย่างนั้นจะสถิตอยู่ในใจของตนตลอดไปจึงตีโพยตีพายพร่ำเพลอลำพันส่วนคนที่ประสบสุขเล่าก็เพลินอยู่ในความสุขด้วยสำคัญมั่นหมายว่าความสุขที่เกิดแก่เรานี้เป็นของเที่ยงยั่งยืนจึงติดสุขพอความสุขแปรปรวนก็เกิดทุกข์ขึ้นเหมือนคนเห็นเงาของดวงจันทร์ในขันน้ำจึงได้คว้าเอาในที่สุดก็คว้าถูกขันน้ำนั่นเองหาถูกดวงจันทร์ไม่ภรดาเอ่ยอันที่จริงแล้วทั้งสุขและทุกข์เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยและแปรปรวนไปเพราะการแปรแห่งเหตุดับไปเพราะการดับแห่งเหตุนั่นเองดูก่อนภรดาคนส่วนมากเข้าใจว่าเรื่องที่จะต้องอดทนคือเรื่องอันไม่เป็นที่พอใจหรืออนิจฐารมณ์เท่านั้นแต่ความเป็นจริงแล้วบุคคลผู้ต้องการความดีให้แก่ชีวิตจะต้องอดทนทั้งสองอย่างคือทั้งอารมณ์อันน่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนาบุคคลที่อดทนต่ออารมณ์อันไม่น่าปรารถนาได้เช่นอดทนต่อคำด่าว่าเสียดสีได้นับว่าน่าสรรเสริญแต่บุคคลที่อดทนต่ออารมณ์อันน่าปรารถนาเช่นลาภยศและเสียงสรรเสริญได้คือเมื่อตกอยู่ภายใต้อำนาจยั่วยวนของสิ่งเหล่านี้ยิ่งน่าสรรเสริญขึ้นไปอีกเพราะทำได้ยากกว่าอารมณ์อันไม่น่าปรารถนาทำคนให้เสียได้เหมือนกันถ้าไม่อดทนพอแต่ถ้าเขามีความอดทนต่ออารมณ์นั้นเพียงพอมันจะกลายเป็นยาขมที่ช่วยทำลายโรคได้คือก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตส่วนอารมณ์ที่น่าปรารถนาน่าเพลิดเพลินยั่วยวนใจได้ทำให้มนุษย์ผู้หลงไหลเสียคนมามากต่อมากแล้วความอดทนอดกลั้นนั้นทำได้ยากมนุษย์ผู้นั้นจะกลับตัวเป็นคนดีได้อีกทีหนึ่งก็ต่อเมื่ออารมณ์หรือสภาพแวดล้อมอันยั่วยวนใจนั้นได้สูญสิ้นไปแล้วและเขาก็กระแทกกระทั่งกับอนิจฐารมณ์อย่างจังเหมือนเผชิญหน้ากับควายป่าที่ดุร้ายตัวอย่างผู้มีอำนาจเมื่อสูญเสียอำนาจแล้วจึงได้รู้สัจธรรมบรรดาสิ่งยั่วยวนใจทั้งหลายอำนาจนับเป็นสิ่งยั่วยวนใจที่สำคัญยิ่งอย่างหนึ่งซึ่งใครมีเข้าแล้วมักจะหลงไหลมัวเมาอยู่ในอำนาจนั้นจนปัญญาจักษุมืดมนลงทำให้เห็นดำเป็นขาวเห็นผิดเป็นชอบแล้วประกอบกรรมหนักด้วยอำนาจที่มีอยู่นั้นจะต้องประสบชะตากรรมมีวิบากอันเผ็ดร้อนเมื่อนั้นแหละจึงจะรู้สึกตัวแต่มันก็สายไปเสียแล้วเรื่องทำนองนี้มีตัวอย่างให้เห็นอยู่เนืองๆอำนาจอาจจะทำให้คนที่เคยดีเสียไปได้ไม่ต้องกล่าวถึงคนที่ชั่วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ระวังต้องมีตีติขาขันติดังกล่าวมา
ความงามของสตรีเป็นสิ่งยั่วยวนใจสำหรับบุรุษอย่างยิ่งประการหนึ่งบุรุษผู้ไม่ต้องตกอยู่ใต้อำนาจของความงามของสตรีจึงเป็นบุรุษอาชาไนยหาได้ยากคนเช่นนั้นแม้เทวดาก็ชมพรหมก็สรรเสริญความงามของสตรีได้เคยฆ่าบุรุษผู้ทรงศักดิ์มามากต่อมากแล้วดูก่อนท่านผู้แสวงหาสัจจะความอดทนนั้นเป็นอาภรณ์ของนักพรตเป็นตบะของผู้บำเพ็ญตบะแม้นักพรตผู้แรงเริงด้วยตบะมีชื่อกระชอนก็เคยพ่ายแพ้ต่อความงามและความยั่วยวนของสตรีมามากนักแล้วเช่นกันทางปลอดภัยแท้จริงของนักพรตก็คือไม่คุ้นเคยด้วยชักสะพานเสียคือไม่สนิทสนมด้วยสตรีที่เป็นข้าศึกแห่งพรหมจรรย์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระเจ้าจักรพรรดิเป็นธรรมราชาย่อมทรงอาศัยธรรมสการะธรรมเคารพธรรมยำเกรงธรรมมีธรรมเป็นธงมีธรรมเป็นตรามีธรรมเป็นใหญ่ย่อมทรงดำเนินกิจการต่างๆไปโดยธรรมดูก่อนภิกษุแม้เราตถาคตก็เป็นผู้ทรงธรรมเป็นธรรมราชาเราต้องอาศัยธรรมเคารพธรรมยำเกรงธรรมมีธรรมเป็นธงมีธรรมเป็นตราและมีธรรมเป็นใหญ่ดังนี้จึงพอกล่าวได้ว่าผู้เป็นใหญ่สูงสุดในโลกทั้งปวงคือธรรมะบุคคลผู้เป็นใหญ่จะยิ่งใหญ่อยู่ได้ก็เฉพาะเมื่อดำรงตนอยู่ในธรรมะอยู่ในร่มเงาของธรรมะทำหน้าที่ในฐานะเป็นตัวแทนหรือเป็นเครื่องมือแห่งธรรมะให้งานทุกสายเป็นทางเดินแห่งธรรมะบุคคลผู้ยอมมอบตนให้แก่ธรรมะให้ธรรมะเป็นผู้นำทางชีวิตย่อมไม่เสื่อมมีแต่ความเจริญพระจอมมุนีได้ตรัสไว้ว่าบุคคลจะเป็นผู้เจริญก็รู้ง่ายจะเป็นผู้เสื่อมก็รู้ง่ายคือผู้รักธรรมเป็นผู้เจริญผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อมพระดาด้วยเหตุนี้จึงควรทำงานและดำเนินชีวิตเพื่อเอาใจธรรมะไม่ใช่เพื่อเอาใจคนทั้งหลายซึ่งมีใจต่างกันถูกใจคนหนึ่งไม่ถูกใจอีกคนหนึ่งถูกใจกลุ่มหนึ่งแต่ไม่ถูกใจอีกกลุ่มหนึ่งธรรมะนั้นมีใจเดียวคือความถูกต้องเรามุ่งเอาธรรมาธิปไตยเป็นทางดำเนินชีวิตเมื่อได้มอบตนให้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของธรรมะแล้วไม่ต้องวิตกทุกข์ร้อนอะไรทั้งหมดต้องการสิ่งใดธรรมะจะเป็นผู้มอบให้ลาภยศสรรเสริญสุขที่ได้มาโดยธรรมอันธรรมะมอบให้แล้วจะเป็นสิ่งที่สงบเย็นไม่เล่าร้อนเหมือนลาภยศสรรเสริญสุขที่ได้มาโดยอธรรมอะไรคือที่พึ่งอันแท้จริงของมนุษย์ผู้เวียนว่ายอยู่ในทะเลแห่งความทะยานอยากนี้ธรรมะอย่างไรเล่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าจงมีธรรมะเป็นที่พึ่งเถิดอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยและทรงชี้บอกว่าอธรรมคือความไม่กังวลไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละคือที่พึ่งของใจหาใช่อย่างอื่นไม่ภิกษุทั้งหลายคนเขายึดมั่นอยู่ว่านั่นบุตรของเรานั่นทรัพย์ของเราจะต้องเดือดร้อนอยู่ร่ำไปตามความเป็นจริงแล้วตนของตนก็ยังไม่มีบุตรและทรัพย์จะมีที่ไหนเล่าธ
ท่านผู้แสวงหาสัจจะคนที่มีความยึดถือมากก็ย่อมมีความกังวลมากไม่มีอะไรก็กลัวเฉพาะหน้ากลัวอนาคตกลัวเสียจนหาความสุขความสงบให้แก่ชีวิตในปัจจุบันไม่ได้แม้บัณฑิตจะบอกธรรมะพร่ำสอนอยู่ว่าจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเถิดอนาคตจะจัดตัวของมันเองเขาก็หารับฟังไม่หาว่าคนบอกเป็นคนเขลาไม่รู้จักเตรียมการเพื่ออนาคตคนพวกนั้นพออนาคตที่เขาหวังไว้มาถึงจริงเขาก็หาความสุขให้แก่ชีวิตไม่ได้อยู่นั่นเองเพราะมันตกมาเป็นปัจจุบันเสียแล้วเขาคงจะต้องแบกก้อนหินแห่งชีวิตคือความหนักอกหนักใจวิ่งฝ่ากองไฟคือความทะยานอยากไปสู่ภูเขาแห่งความว่างเปล่าเพราะมันไม่มีอะไรแต่เพราะเขาสำคัญมั่นหมายว่ามันมีจึงแบกต่อไปและต่อไปพร้อมกับร้องว่าร้อนหนักร้อนหนักอย่างนี้เรื่อยไปท่านผู้แสวงหาสัจจะความจริงอันน่าพิศวงมีอยู่ว่าความสงบเยือกเย็นของดวงจิตเพราะความเป็นผู้ไม่ต้องการอะไรนั้นมีค่ายิ่งกว่าสมบัติบรมจักรแห่งกษัตราธิราชเหมือนมหาจักรพรรดิผู้เร่าร้อนอยู่ด้วยความปรารถนาอันไม่มีที่สิ้นสุดมิฉะนั้นแล้วฉะไหนเล่าพระบรมครูของเราจึงทรงสละสมบัติบรมจักรเพื่อแสวงหาความสงบเย็นให้แก่ดวงจิตเมื่อพระองค์ได้ประสบความสำเร็จในทางนี้แล้วก็กลายเป็นที่พึ่งที่บูชาของชาวโลกมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ตัวอย่างที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์นี้ชี้ให้เห็นความจริงอีกประการหนึ่งว่าผู้นำโลกที่แท้จริงคือผู้นำทางจิตหรือวิญญาณหาใช่ผู้มีอำนาจราชศักดิ์แต่ประการใดไม่ดูก่อนพระดาคนจำนวนไม่น้อยแบกก้อนหินแห่งชีวิตคือความหนักอกหนักใจวิ่งฝ่ากองไฟคือความทรมานไปสู่ภูเขาแห่งความว่างเปล่าพระดาสมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งกลิ้งหินอันแสนหนักขึ้นสู่ยอดเขาแล้วปล่อยให้หินนั้นตกลงมาอย่างภาคพื้นตกลงมากลิ้งขึ้นไปอีกแล้วปล่อยลงมาเขากลิ้งหินนี้ขึ้นสู่ยอดเขาอยู่อย่างนี้วันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่าท่านจะรู้สึกอย่างไรต่อบุคคลผู้นั้นเขาถูกบังคับให้เข็นก้อนหินโดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องเข็นไปทำไมบุคคลสมมุติดังกล่าวนั้นฉันใดคนส่วนมากในโลกนี้ก็ฉันนั้นได้ลงทุนลงแรงเป็นอย่างมากเข็นก้อนหินคือภาระอันหนักของตนเพื่อไปสู่ยอดเขาแห่งความว่างเปล่าต่างคนต่างก็กลิ้งไปถูกความทะยานอยากของตนผลักดันให้กลิ้งขึ้นไปด้วยความเข้าใจว่าบนยอดเขานั้นจะมีอะไรบางพวกก็กลิ้งหินกระทบกันแย่งทางกันแล้วทะเลาะกันเบียดเบียนฆ่าฟันกันแข่งกันว่าใครจะถึงยอดเขาก่อนเมื่อถึงยอดเขาแล้วจึงได้รู้ว่ามันไม่มีอะไรคนทั้งหมดต้องนั่งลงกอดเข่ารำพันว่าเหนื่อยแรงเปล่า
ท่านผู้แสวงหาสัจจะมนุษย์จะถูกลงทันให้ประสบชะตากรรม หรือการลงแรงที่สิ้นหวังและไร้ผลตอบแทนอันไม่คุ้มเหนื่อยก็เพราะความเขลาของมนุษย์นั่นเองแม้มนุษย์พอจะฉลาดบ้างแล้วในเรื่องอื่นๆในสาขาวิชาการมากหลายแต่มนุษย์ยังเขลาต่อเรื่องราวของชีวิตมนุษย์ส่วนมากยังเข้าไม่ถึงสิ่งที่ชีวิตควรจะต้องการและขึ้นให้ถึงส่วนใหญ่ยังถือเอากามกินและเกียรติเป็นจุดหมายของชีวิตนั่นคือความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงของสังคมมนุษย์ตามความเป็นจริงแล้วการงานทุกอย่างของมนุษย์ควรเป็นเครื่องมือไปสู่การพัฒนาการให้ตนขึ้นสู่ฐานะอันสูงสุดเท่าที่มนุษย์จะขึ้นถึงได้นั่นคือความสะอาดแจ่มใสแห่งดวงจิตข้ามแดนแห่งความมืดมนของชีวิตเสียได้เมื่อเกิดการมีชีวิตขึ้นความตายก็จะเกิดตามมาดังที่มีพระพุทธพจน์บทหนึ่งกล่าวไว้ว่าอายุของพวกมนุษย์นี้น้อยนักบุรุษหรือสตรีผู้ใคร่ความดีพึงดูหมิ่นอายุที่น้อยนี้พึงรีบประพฤติให้เหมือนคนที่ถูกไฟไหม้อยู่บนศีรษะฉะนั้นเพราะภาวะความตายจะไม่มาถึงมิได้มีวันคืนย่อมร่วงเลยไปชีวิตก็กระชั้นเข้าไปสู่ความตายอายุของสัตว์ทั้งหลายย่อมสิ้นไปเหมือนแม่น้ำน้อยย่อมสิ้นไปฉะนั้นเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เท่าทันความจริงในเรื่องนี้และจะได้ไม่เสียใจเมื่อเกิดการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจขอเสนอเรื่องราวอันเกี่ยวกับชีวิตและความตายประพันธ์โดยวสินทร์อินทรสระจึงขอเชิญท่านรับฟังชีวิตและความตายได้ณบัดนี้ธรรมดาของสิ่งทั้งหลายคือเกิดขึ้นดำรงอยู่ชั่วคราวแล้วดับไปความดับไปความแตกสลายของรูปแห่งสิ่งมีชีวิตนั่นเองเรียกในภาษาสามัญว่าตายในขณะที่ดำรงอยู่ก็อยู่ด้วยความยุ่งยากลำบากนานาประการต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดเพื่อประคับประคองชีวิตไว้ทั้งมนุษย์พืชและสัตว์ล้วนมีภาระหนักในการประคับประคองรักษาชีวิตไว้ทั้งสิ้นกล่าวเฉพาะมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานก่อนความเดือดร้อนของชีวิตเริ่มต้นตั้งแต่วาระที่จะคลอดจากครรภ์ของมารดามาสู่ภพใหม่เรียกได้ว่าเริ่มเข้าสู่ยุคแห่งความทุกข์ต่างๆตั้งแต่การเสี่ยงอันตรายในการคลอดเมื่อคลอดแล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ใหม่ๆที่ตนไม่เคยประสบหรือมิฉะนั้นก็ความทุกข์ซ้ำซากไปตลอดชีวิตความตายเป็นทางออกจากทุกข์ชั่วระยะหนึ่งในรายที่คลอดยากทั้งเด็กและมารดาได้รับความทุกข์ทรมานเหลือเกินตายเสียขณะคลอดก็มีตายเสียในครรภ์ก็มีออกจากครรภ์พร้อมกับความพิการและมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมานไปตลอดจนตายก็มีชีวิตความทุกข์และความตายช่างสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดเสียจริงๆ
เร่าร้อน ความต้องทนทุกข์ทรมานเพราะผลแห่งกรรมของตน ความต้องร่วมทุกข์ด้วยอยู่กับผู้ที่เกี่ยวข้อง การต้องแสวงหาอาหาร การทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นที่ขัดแย้งกัน เหล่านี้ล้วนเป็นทุกข์ของชีวิตทั้งสิ้น การระลึกถึงความตายอยู่เนืองนิดเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง ท่านเรียกว่ามรณสติกรรมฐานทำให้เกิดความสังเวชสลดใจ แต่ต้องประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะและญาณคือความรู้ความเข้าใจตามเป็นจริงมิฉะนั้นแล้วการระลึกถึงความตายจะเกิดความสะดุ้งกลัวหวาดเสียวพลั่นพลึงไม่ได้ประโยชน์การระลึกถึงความตายที่ได้ประโยชน์จะต้องมีสติสัมปชัญญะด้วยดีให้เห็นความตายของตนและผู้อื่นเป็นเรื่องธรรมดาสามัญได้ความสังเวชสลดใจหมดความเพลิดเพลินในทางที่ผิดมีจิตคลายจากความโลภโกรธและหลงความตายนั้นมีสองลักษณะคือตายในเวลาที่สมควรตายอย่างหนึ่งท่านเรียกว่าการมรณะเช่นตายเพราะชราสิ้นอายุและตายในเวลาที่ไม่สมควรตายอีกอย่างหนึ่งท่านเรียกว่าอาการมรณะเช่นตายเพราะถูกฆ่าตายเพราะกรรมเก่ามาตัดร้อนเกิดอุบัติเหตุต้องตายลงไปอย่างนี้ก็เป็นอาการมรณะความตายทั้งสองอย่างควรเป็นข้อสังเกตคือเรื่องอันเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวชสลดจิตว่าโอ๋หนอท่านผู้นี้ตายแล้วอย่างไรย่อมเป็นไปได้ที่เราจะต้องตายอย่างนี้บ้างไม่วันใดก็วันหนึ่งในอนาคตพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายสิ่งสี่ประการนี้ใครๆจะประกันมิได้เลยคือ 1. ประกันสิ่งที่จะต้องแก่หรือทรุดโทรมเป็นธรรมดามิให้แก่หรือทรุดโทรม 2. ประกันสิ่งที่มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดามิให้เจ็บป่วย 3. ประกันสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดามิให้ตาย 4. ประกันกรรมชั่วที่บุคคลทำแล้วมิให้ผลเป็นความทุกข์ความทุรนทุรายความตายนี้มีอิทธิพลยิ่งใหญ่นักไม่มีใครสามารถต้านทานต่อสู้ได้ด้วยวิธีใดๆก้าวเข้าสู่แม้ชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างสง่าผ่าเผยปราศจากความสะทกสะท้านใดๆเช่นเดียวกับก้าวเข้าสู่กระท่อมน้อยของขอทานพญามัจจุราชนี้เป็นตุลาการที่เที่ยงธรรมยิ่งนักไม่เคยลำเอียงหรือกินสินบนของใครเลยย่อมพิจารณาคดีตามบทพระอัยการและคำพิพากษาด้วยถ้อยคำอันหนักแน่นเด็ดเดี่ยวไม่ฟังเสียงคัดค้านและขอร้องของใครท่ามกลางเสียงคร่ำครวญอันละคนด้วยกลิ่นธูปควันเทียนนั้นท่านได้ยื่นพระหัตถ์ออกกระชากให้ความหวังของทุกคนหลุดลอยแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามพระบัญชาของพระองค์เมื่อมาถึงจุดนี้ความยิ่งใหญ่ของผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายก็จะกลายเป็นเพียงนิยายที่เล่าไว้สู่กันฟังเท่านั้นใครเล่าจะต่อกรกับพญามัจจุราชผู้เป็นใหญ่ในสิ่งที่จะต้องตายแต่ถ้าไม่มีความตายแล้วมนุษย์ทั้งหลายก็จะมัวเมาประมาทและมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมานมากกว่านี้พญามัจจุราชคือความตายเมื่อมองในแง่ดีแล้วก็มีบุญคุณมากอยู่
เพราะเพียงแค่นึกถึงท่านบ่อยๆเท่านั้นก็ทำให้ความโลภโกรธหลงสงบระงับลงและแม้เพียงแต่เอาชื่อของท่านไปขู่เท่านั้นก็ทำให้บุคคลบางคนวางมือจากความชั่วทุจริตที่เคยทำมาก่อนแต่ก็พญามัจจุราชอีกเหมือนกันที่กระชากเอาชีวิตของคนดีมีประโยชน์บางคนไปอย่างหน้าตาเฉยแม้ในโอกาสอันยังไม่สมควรหรือเป็นเพราะเขาควรจะไปมีความสุขในโลกหน้ามากกว่าปล่อยให้มีความทุกข์อยู่ในโลกมนุษย์อันเกลื่อนกล่นอยู่ด้วยความสุขและทุกข์นี้แม้ความงามอันเฉิดฉายของหญิงงามสครานตาร่านใจอันถูกยกย่องแล้วว่าเป็นหนึ่งในจักรวาลเป็นที่ต้องการปรารถนายิ่งนักของบุรุษทุกวัยในพื้นพิภพนี้เธอผู้งามพร้อมเช่นนั้นในที่สุดก็ต้องตกเป็นเหยื่อของความตายซึ่งไม่เคยยกเว้นหรือปราณีใครเลยเมื่อดาบแห่งพญามัจจุราชฟาดฟันลงในบ่วงอันมีมหิทธานุภาพยิ่งนักคล้องเอาดวงวิญญาณไปแล้วร่างอันงดงามเร้าความจารึกในกามให้กำเริบนั้นก็พลันนอนนิ่งเหมือนท่อนไม้มันไร้ค่ายิ่งกว่าท่อนไม้เสียอีกเพราะไม่อาจนำไปใช้ประโยชน์ใดๆได้เลยจะทำสัมภาระหรือเครื่องมือหุงข้าวต้มแกงก็ไม่ได้มีแต่เป็นเหยื่อของหมู่หนอนเข้าชอนชัยให้ปรุพุนเน่าเหม็นเป็นที่สะอิดสะเอียนแม้แก่บุคคลที่เคยรักเหมือนจะขาดใจอะไรเล่าจะเป็นสาระในชีวิตมนุษย์นี้นอกจากความดีที่เคยบำเพ็ญและทิ้งไว้ให้โลกระลึกถึงและยกย่องบูชาด้วยประการฉนี้เจ้าของแห่งเรือนร่างที่งดงามพลิ้งเพลาถ้ามัวเมาในเรือนร่างอันไร้สาระของตนมิได้ขวนขวายบำเพ็ญประโยชน์ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วคุณค่าของเขาจะสู้ก้อนอิฐปูถนนได้อย่างไรอำนาจและชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนเปรียบด้วยน้ำค้างบนใบหญ้าไม่นานนักก็เหือดแห้งในเมื่ออาทิตย์อุทัยขึ้นมาแผดเผาชีวิตนี้ถูกความแก่และความเจ็บแผดเผาอยู่ทุกวันจะยั่งยืนไปสักเท่าใดในที่สุดก็ต้องตายใครเล่าจะปฏิเสธพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ว่าความสุขอันเป็นโลกียะทั้งมวลลงท้ายด้วยทุกข์ชีวิตเริ่มต้นด้วยเรื่องที่ต้องปกปิดเพราะความละอายทรงตัวอยู่ด้วยเรื่องยุ่งยากสับสนและจบลงด้วยเรื่องเศร้าอันหนึ่งชีวิตนี้เริ่มต้นและจบลงด้วยเสียงคร่ำครวญเมื่อลืมตาขึ้นดูโลกเป็นครั้งแรกเราก็ต้องร้องไห้และเมื่อจะหลับตาลาโลกเราก็ร้องไห้อีกหรืออย่างน้อยก็เป็นสาเหตุให้คนอื่นหลั่งน้ำตาเด็กร้องไห้พร้อมด้วยกำมือแน่นเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเกิดมาเพื่อจะหน่วงเหนี่ยวยึดถือแต่เมื่อหลับตาลาโลกนั้นทุกคนแบมือออกเหมือนจะเตือนให้ผู้อยู่เบื้องหลังสำนึกและเป็นพยานว่าเขาไม่ได้เอาอะไรไปได้เลยเปรียบเสมือนภูเขาศิลาล้วนสูงจรดฟ้ากลิ้งเข้ามาพร้อมกันทั้งสี่ทิศย่อมบดขยี้สัตว์ทั้งหลายให้พินาศไปฉันใดความแก่ความตายก็ฉันนั้นย่อมครอบงำย่ำยีสัตว์ทั้งหลายไม่เว้นใครเลยไม่ว่ามนุษย์เศรษฐีหรือยาจกค
ความแก่และความตายนั้นอันใครๆจะเอาชนะด้วยกองทัพช้างม้าพลเดินเท้าด้วยทรัพย์หรือเวทมนต์คาถาใดๆมิได้เลยเพราะฉะนั้นบัณฑิตผู้พิจารณาเห็นประโยชน์พึงมีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ประพฤติด้วยกายวาจาใจย่อมได้รับสรรเสริญในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์ความตายเป็นประดุจเงาตามตัวของคนและสัตว์ทั้งหลายอยู่แต่บุคคลและสัตว์หารู้ตัวไม่หรือเหมือนเพชฌฆาตถือดาบเงื้อตามหลังบุคคลอยู่ทุกย่างก้าวพร้อมที่จะฟาดฟันอยู่ทุกขณะแต่มนุษย์ทั้งหลายก็ยังประมาทอยู่หาสำนึกรู้ถึงความจริงข้อนี้ไม่ช่างน่าสงสารเสียนี่กระไรความแก่และความตายติดตัวบุคคลมาตั้งแต่วันแรกที่ถือปฏิสนธิในครรภ์มารดาทีเดียวแต่ยังไม่ปรากฏชัดเป็นสภาพแฝงเร้นอยู่พรางตาให้เห็นเป็นการเจริญเติบโตแต่ผู้รู้เรียกอาการอย่างนี้ว่าวัยหมายความว่าเสื่อมไปสิ้นไปหมดไปต่อเมื่อปัจฉิมวัยความแก่จึงปรากฏชัดเจนปกปิดมิได้อีกต่อไปและในที่สุดก็ต้องแตกทำลายคือตายทุกคนบ่ายหน้าไปสู่ความตายตั้งแต่วันแรกที่ปฏิสนธิในครรภ์มารดาเหมือนดวงอาทิตย์ที่บ่ายหน้าไปทางทิศตะวันตกตั้งแต่วินาทีแรกที่ขึ้นทางทิศตะวันออกหรือเหมือนสายน้ำที่ไหลจากที่สูงสู่ที่ต่ำฉะนั้นวันคืนล่วงไปชีวิตและอายุของสัตว์ทั้งหลายก็เสื่อมไปสิ้นไปชีวิตเปราะบางเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อทำไว้ทุกอย่างทุกขนาดมีการแตกทำลายเป็นที่สุดทุกอย่างที่มนุษย์ปองหมายต้องการดิ้นรนขวนขวายหายื้อแย่งทำลายร้างกันเพื่อสมบัติอันใดสมบัติอันนั้นก็พลอยวิบัติไปสิ้นเพราะวิบัติอันยิ่งใหญ่มาถึงเข้านั่นก็คือมรณวิบัติวิบัติคือความตายย่อมทำลายสมบัติอันเป็นที่ชื่นชมของบุคคลทุกประการแม้สรีระอันเป็นที่รักเป็นที่หวงแหนตนก็ต้องทอดทิ้งไว้ถมแผ่นดินหรือให้ถูกเผาเป็นเท่าฐานความไม่มีโรคจบลงด้วยโรคความหนุ่มสาวลงท้ายด้วยความแก่ชีวิตสิ้นสุดลงด้วยความตายใครจะสูงด้วยยศมากร้นด้วยบุญอุดมด้วยฤทธิ์เลิศด้วยปัญญามีกำลังมหาศาลอย่างไรก็ไม่พ้นเงื้อมือแห่งความตายแม้พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงบรรลุซึ่งอมตะธรรมแล้วก็ยังต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งมฤตยูเมื่อเป็นเช่นนี้ฉะไหนเล่าความตายจักไม่มาถึงเราอันตรายอันเป็นเหตุแห่งความตายนั้นมีมากนักเช่นอันตรายจากสัตว์ร้ายมีงูและเสือเป็นต้นจากบุคคลที่เป็นศัตรูคู่เวรกันจากอุบัติเหตุเช่นถูกรถชนพลาดล้มลงในที่บางแห่งและอันตรายจากโรคต่างๆมีโรคลมในปัจจุบันและโรคอันเป็นเหตุให้สิ้นชีวิตโดยเฉียบพลันอีกหลายประการเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรประมาทในวัยว่า
ยังหนุ่มสาวหรือยังไม่แก่ในความไม่มีโรคและในชีวิตว่าชีวิตของเรายังยืนยาวอยู่เสมอเห็นกันอยู่ตอนเช้าตอนสายตายเสียแล้วเห็นกันอยู่ตอนสายเที่ยงวันตายเสียแล้วเห็นกันอยู่ตอนเที่ยงวันบ่ายก็ตายเสียแล้วและเห็นกันอยู่ตอนบ่ายตอนเย็นก็ตายเสียแล้วเห็นกันอยู่ตอนเย็นกลางคืนก็ตายเสียแล้วความมีชีวิตช่างไม่แน่นอนเสียเลยส่วนความตายเป็นของแน่นอนเราจะต้องตายเป็นแน่แท้ความมีชีวิตอยู่เนื่องด้วยปัจจัยหลายอย่างพอขาดเหตุปัจจัยชีวิตก็พร้อมที่จะดับเหตุปัจจัยที่กล่าวนั้นคือลมหายใจเข้าออกเมื่อหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกหรือออกแล้วไม่เข้าคนก็ตายในช่วงระยะเวลาเพียงเล็กน้อยนอกจากนี้ยังต้องบริหารอิริยาบถทั้งสี่คือยืนเดินนั่งนอนให้เป็นสม่ำเสมออุณหภูมิของร่างกายต้องมีความพอดีขาดหรือเกินไปก็เดือดร้อนร่างกายนี้ต้องได้ข้าวน้ำตามกาละอันควรเมื่อขาดไปไม่ได้ในกาละที่ควรได้ชีวิตก็ถึงความแตกดับชีวิตโรคกาละที่ตายที่หยุดทิ้งร่างกายและคดีที่ไปในเบื้องหน้า5ประการนี้ไม่มีเครื่องหมายรู้ไม่ได้สัตว์โรคโดยทั่วไปรู้ไม่ได้ใครเล่าจะกำหนดได้ว่าคนจะมีชีวิตอยู่เท่านั้นเท่านี้ใครเล่าจะรู้ว่าตนจะต้องตายด้วยโรคอะไรในวัยใดเดือนใดปีใดและตายที่ใดนอกจากนี้ยังไม่อาจรู้ได้ว่าตายแล้วไปเกิดที่ไหนในสมัยปัจจุบันชีวิตของมนุษย์นี้น้อยนักเพียง100 ปีเป็นอย่างยิ่งแม้จะเกิน100 ปีไปบ้างก็ไม่มากและจะต้องตายเพราะชราเป็นแน่แท้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเตือนไว้ว่าภิกษุทั้งหลายอายุของมนุษย์นี้น้อยนักพวกเขาจะต้องเดินทางไปสู่สัมปรายภพเพราะฉะนั้นจึงควรทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์ผู้ที่เกิดแล้วจะไม่ตายเป็นไม่มีอายุของมนุษย์นี้น้อยนักคนดีหรือผู้ฉลาดไม่พึงประมาทในเรื่องของอายุนั้นพึงรับทำความดีรีบดับทุกข์เหมือนคนที่ไฟติดอยู่บนศีรษะควรรีบดับเสียโดยพลันเรื่องความตายจะไม่มาถึงนั้นเป็นไม่มีพระพุทธองค์ตรัสไว้อีกว่าสำหรับภิกษุผู้เจริญมรณสติว่าน่าปลื้มใจหนอที่เราอยู่ได้มาถึงวันหนึ่งคืนหนึ่งอยู่มาได้วันหนึ่งอยู่มาได้ชั่วระยะเวลาที่ฉันบิณฑบาตครั้งหนึ่งเคี้ยวคำข้าว 4-5 คำภิกษุผู้เจริญมรณสติอย่างนี้ชื่อว่ายังประมาทอยู่ยังเฉื่อยชาอยู่ในเรื่องการระลึกถึงความตายส่วนภิกษุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่าน่าปลื้มใจหนอที่เราได้มาได้ชั่วระยะเวลาเคี้ยวคำข้าวคำเดียวแล้วกลืนลงไปหรือเราอยู่มาได้เพียงชั่วระยะเวลาที่หายใจเข้าแล้วหายใจออกได้หรือหายใจออกแล้วหายใจเข้าได้เราพึงใส่ใจคำสอนของพระผู้มีพระภาคเราทำจิตของบรรพชิตได้มากหนออย่างนี้แหละภิกษุทั้งหลายเราจึงเรียกว่าภิกษุนั้นเป็นผู้ไม่ประมาทเจริญมรณสติ
อย่างเข้มแข็งเพื่อความสิ้นไปแห่งกิเลสบางคราวพระพุทธองค์ทรงอุปมาชีวิตด้วยหยาดน้ำค้างบนใบหญ้าด้วยฟองน้ำในความหมายว่าสิ้นไปเร็วแตกดับเร็วทรงอุปมาชีวิตเหมือนลอยไม้ที่ขีดลงในน้ำในความหมายว่ากลับเข้าหากันอย่างรวดเร็วไม่ตั้งอยู่นานน้ำที่ไหลจากภูเขาไหลลงอย่างเดียวไม่ไหลกลับก้อนน้ำลายที่เขาอมไว้ที่ปลายลิ้นพร้อมที่จะถมทิ้งโดยพลันชิ้นเนื้อที่เขาใส่ไว้ในกระทะเหล็กถูกไฟเผาตลอดทั้งวันย่อมย่อยยับไปโดยรวดเร็วโคซึ่งเขานำไปสู่ที่ฆ่าย่อมใกล้ความตายเข้าไปทุกย่างก้าวฉันใดชีวิตก็ฉันนั้นมีระยะสั้นมีทุกข์มากมีความคับแค้นมากบุคคลผู้ฉลาดจึงควรพิจารณาชีวิตด้วยปัญญาควรทำกุศลประพฤติพรหมจรรย์เพื่อถือเอาประโยชน์จากความตายซึ่งทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ายข้ามไม่พ้นนี้พระพุทธองค์ทรงสอนให้ทุกคนทุกวันพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่ความเจ็บและความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถร่วงพ้นไปได้นอกจากนี้ให้พิจารณาถึงความที่จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งปวงและพิจารณาถึงกรรมว่าเรามีกรรมเป็นของตนต้องรับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่วเพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมถึงอย่างไรความตายก็ยังมีแง่ดีอยู่มิใช่น้อยเช่นทำให้คนที่เคยโกรธหรือเกลียดชังเราหายโกรธหรือเกลียดให้อภัยในความผิดพลาดต่างๆของเราความตายไม่อาจพลัดพรากความรักของคนที่รักได้ยังทำให้คนที่รักอยู่แล้วรักมากขึ้นความดีที่เคยทำไว้และยังไม่ค่อยปรากฏเมื่อยังมีชีวิตอยู่จะปรากฏมากขึ้นเด่นชัดขึ้นคนที่เคยริษยาก็จะเลิกริษยาและหันมายกย่องชมเชยโอกาสของเราทุกคนมีอยู่น้อยเวลาแห่งความตายรุกกระชั้นมาทุกนาทีวินาทีจึงไม่ควรประมาทควรรีบทำกิจที่ควรทำลดละความเพลิดเพลินหลงไหลมัวเมาต่างๆให้เบาบางลงอย่างที่พระพุทธองค์ทรงเตือนไว้ว่าร่าเริงอะไรกันนักเพลิดเพลินอะไรกันนักเมื่อโลกลุกเป็นไฟอยู่ด้วยเพลิงคือความเจ็บความแก่และความตายท่านทั้งหลายอยู่ท่ามกลางความมืดมนคือความหลงเหตุไฉนจึงไม่แสวงหาดวงประทีปคือปัญญากันเล่าภาวุงสหัสสมพินิมิตสาวุทันตังครีเนคลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจังที่นาโพธิบัลลังก์ขุนมารสหัสสะภาภูภาภูวิชาวิชิตขัง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งพาลทั้งบัณฑิต ทั้งคนมั่งมีทั้งคนยากจนล้วนบ่ายหน้าไปหามฤตยูทั้งนั้นผลไม้ที่สุกแล้วก็พลันแต่จะหล่นลงเป็นแน่ฉันใดสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วก็พลันจะตายเป็นแน่ฉันนั้นคนเหล่าใดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งพาลทั้งบัณฑิตทั้งมั่งมีทั้งขัดสนล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้าภาชนะดินที่ในช่างหม้อกระทำแล้วทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งสุกทั้งดิบทุกชนิดมีความแตกเป็นที่สุดฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้นสัตว์ทั้งปวงจะต้องทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลกแต่พระตถาคตผู้เป็นศาสดาเช่นนั้นหาบุคคลจะเปรียบเทียบมิได้ในโลกเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระกำลังยังเสด็จปรินิพพานนายโคบาลย่อมต้อนฝูงโคไปสู่ที่หากินด้วยท่อนไม้ฉันใดความแก่และความตายย่อมต้อนอายุของสัตว์ทั้งหลายไปฉันนั้นบุรุษตื่นแล้วย่อมเห็นสิ่งที่มาประจวบด้วยความฝันแม้ฉันใดใครๆก็ไม่เห็นชนที่รักซึ่งตายจากไปแล้วแม้ฉันนั้นชีวิตนี้น้อยหนอมนุษย์ย่อมตายภายใน100 ปีแม้หากว่ามนุษย์ใดย่อมเป็นอยู่เกินไปมนุษย์นั้นย่อมตายเพราะชราโดยแน่แท้สัตว์ที่เกิดมามีภัยโดยความตายเป็นนิดเหมือนผลไม้ที่สุกแล้วมีภัยโดยการหล่นในเวลาเช้าฉะนั้นภาชนะดินที่ในช่างทำแล้วทุกชนิดมีความแตกเป็นที่สุดแม้ฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เป็นฉันนั้นสัตว์ที่เกิดมาแล้วในโลกนี้ย่อมตายทั้งนั้นเพราะสัตว์ทั้งหลายมีอย่างนี้เป็นธรรมดาชีวิตอันใดเป็นประโยชน์แก่บุรุษเหล่าอื่นชีวิตอันนั้นย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ตายไปแล้วอันการร้องไห้ถึงผู้ที่ตายไปแล้วย่อมไม่ทำให้เกิดผลไม่ทำให้เกิดความสรรเสริญสมณะและพราหมณ์ไม่สรรเสริญเลยการร้องไห้ย่อมเบียดเบียนจักษุและร่างกายทำให้เสื่อมวรรณะกำลังและความคิดชนทั้งหลายผู้เป็นข้าศึกย่อมมีจิตยินดีส่วนชนผู้เป็นมิตรย่อมพลอยเป็นทุกข์ไปด้วยโลกถูกมัจจุราชเผาสุมและถูกชรารุมร้อมไม่มีสิ่งใดต้านทานได้ย่อมเดือดร้อนอยู่เป็นนิดเหมือนคนกระทำความผิดได้รับอาทยาเดือดร้อนอยู่ฉะนั้นชราพยาธิและมรณะทั้ง3เป็นดุจกองไฟตามไหม้หมู่สัตว์โลกนี้สัตว์โลกเหล่านั้นไม่มีกำลังต่อต้านไม่มีกำลังที่จะหนีไปได้ควรทำวันและคืนไม่ให้ไร้ประโยชน์ด้วยมนสิการน้อยบ้างมากบ้างเพราะวันคืนล่วงไปเท่าใดชีวิตของสัตว์ก็ล่วงไปเท่านั้นเวลาตายก็รุกรนเข้าไปใกล้บุคคลทุกอิริยาบถคือเดินยืนนั่งหรือนอนเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรประมาทต่อเวลา
ความตายนี้มีแน่นอนในสองคราวคือในเวลาแก่หรือในเวลาหนุ่มที่จะไม่ตายเลยย่อมไม่มีเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงบำเพ็ญแต่สัมมาปฏิบัติเถิดขอจงอย่าได้ปฏิบัติผิดพินาศเสียเลยขณะอย่าได้ล่วงเลยท่านทั้งหลายไปเสียเพราะผู้มีขณะอันล่วงเลยไปเสียแล้วย่อมพากันไปเศร้าโศกยัดเยียดอยู่ในนรกถึงท่านจะติความแก่อันเลวทรามถึงท่านจะติความแก่อันทำให้ผิวพรรณทรามไปรูปอันน่าพึงใจก็คงถูกความแก่ย่ำยีอยู่นั่นเองแม้ผู้ใดพึงมีชีวิตอยู่ได้100 ปีผู้นั้นก็ไม่พ้นความตายไปได้สัตว์ทั้งปวงมีความตายเป็นเบื้องหน้าความตายย่อมไม่ละเว้นอะไรย่อมย่ำยีทั้งหมดทีเดียวชีวิตนี้น้อยนักสัตว์ย่อมตายแม้ภายใน100 ปีถ้าแม้สัตว์เป็นอยู่เกิน100 ปีไซสัตว์นั้นก็ย่อมตายแม้เพราะโรคชราโดยแท้แลชนทั้งหลายย่อมเศร้าโศกเพราะสิ่งที่ตนยึดถือว่าเป็นของเราสิ่งที่เคยหวงแหนเป็นของเที่ยงไม่มีเลยบุคคลเห็นว่าสิ่งนี้มีความเป็นไปต่างๆมีอยู่ดังนี้แล้วไม่พึงอยู่ครองเรือนบุรุษย่อมสำคัญสิ่งใดว่าสิ่งนี้เป็นของเราจำต้องละสิ่งนั้นไปแม้เพราะความตายบัณฑิตผู้นับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นของเราทราบข้อนี้แล้วไม่พึงน้อมไปในความเป็นผู้ที่ถือว่าสิ่งนั้นเป็นของเราชีวิตนี้ถูกชรานำเข้าไปเป็นของน้อยดุจน้ำในโคลนฉะนั้นเมื่อชีวิตเป็นของน้อยเหลือเกินอย่างนี้เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะประมาทเลยเราเข้าใจว่าชีวิตนี้ถูกชรานำเข้าไปเป็นของน้อยดุจน้ำในโคลนฉะนั้นเมื่อชีวิตเป็นของน้อยเหลือเกินอย่างนี้แต่พวกคนพาลย่อมพากันประมาทคนพาลเหล่านั้นอันเครื่องผูกคือตัณหาผูกไว้แล้วย่อมยังนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยและอสุรกายให้เจริญวันคืนย่อมผ่านพ้นไปชีวิตย่อมรุกรนไปอายุของสัตว์ทั้งหลายย่อมสิ้นเปลืองไปดุจน้ำในแม่น้ำน้อยฉะนั้นนรชนผู้ประกอบไปด้วยกำลังกายหรือกำลังทหารก็ตามจะสู้รบกับชราและมรณะแล้วไม่แก่ไม่ตายไม่มีเลยเพราะว่าชีวิตของสัตว์นี้ทั้งมวลถูกความเกิดและความแก่เบียดเบียนชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกชรานำเข้าไปสู่ความตายอายุของสัตว์ทั้งหลายเป็นของน้อยเมื่อนรชนถูกชรานำเข้าไปสู่ความตายย่อมไม่มีผู้ต้านทาน
ของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีเครื่องหมาย ใครๆรู้ไม่ได้ทั้งลำบากทั้งน้อยและประกอบด้วยทุกข์สัตว์ทั้งหลายผู้เกิดแล้วจักไม่ตายด้วยความพยายามอันใดความพยายามอันนั้นไม่มีเลยแม้อยู่ได้ถึงชราก็ต้องตายเพราะสัตว์ทั้งหลายมีอย่างนี้เป็นธรรมดาผลไม้สุกงอมแล้วชื่อว่าย่อมมีภัยเพราะจะต้องร่วงหล่นลงไปในเวลาเช้าฉันใดสัตว์ทั้งหลายผู้เกิดแล้วชื่อว่าย่อมมีภัยเพราะจะต้องตายเป็นนิจฉะนั้นภาชนะดินที่ในช่างทำแล้วทุกชนิดมีความแตกเป็นที่สุดแม้ฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนเขลาทั้งคนฉลาดล้วนไปสู่อำนาจของมฤตยูมีมฤตยูเป็นที่ไปในเบื้องหน้าด้วยกันทั้งหมดเมื่อสัตว์เหล่านั้นถูกมฤตยูครอบงำแล้วต้องไปปรโลกบิดาจะป้องกันบุตรไว้ก็ไม่ได้หรือพวกญาติจะป้องกันพวกญาติไว้ก็ไม่ได้ท่านจงเห็นเหมือนหมู่ญาติของสัตว์ทั้งหลายผู้จะต้องตายกำลังแลดูรำพันอยู่โดยประการต่างๆสัตว์ผู้จะต้องตายผู้เดียวเท่านั้นถูกมฤตยูนำไปเหมือนโคที่บุคคลจะพึงฆ่าถูกนำตัวไปทีเดียวความตายและความแก่กำจัดสัตว์โรคอยู่อย่างนี้เพราะเหตุนั้นนักปราชญ์ทั้งหลายทราบชัดสภาพของโลกแล้วย่อมไม่เศร้าโศกท่านย่อมไม่รู้ทางของผู้มาหรือผู้ไปไม่เห็นที่สุดทั้งสองอย่างถึงจะคร่ำครวญไปก็ไร้ประโยชน์ถ้าผู้คร่ำครวญหลงเบียดเบียนตนอยู่จะยังประโยชน์อะไรให้เกิดขึ้นได้ไซร้บัณฑิตผู้เห็นแจ้งก็พึงกระทำความคร่ำครวญนั้นบุคคลจะถึงความสงบใจได้เพราะการร้องไห้เพราะความเศร้าโศกก็หาไม่ทุกข์ย่อมเกิดแก่ผู้นั้นยิ่งขึ้นและสรีระของผู้นั้นก็จะสูบซีดบุคคลผู้เบียดเบียนตนเองย่อมเป็นผู้สูบผอมมีผิวพรรณเศร้าหมองสัตว์ทั้งหลายผู้ละไปแล้วย่อมรักษาตนไม่ได้ด้วยความรำพันนั้นการรำพันไร้ประโยชน์คนผู้ทอดถอนถึงบุคคลที่ทำกาละไปแล้วยังละความเศร้าโศกไม่ได้ตกอยู่ในอำนาจแห่งความเศร้าโศกย่อมถึงทุกข์ยิ่งขึ้นท่านจงเห็นคนแม้เหล่านี้ผู้เตรียมจะเดินไปตามยถากรรมและสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ผู้มาถึงอำนาจแห่งมัจจุราชแล้วกำลังพากันดิ้นรนอยู่ทีเดียวก็สัตว์ทั้งหลายย่อมสำคัญด้วยอาการใดๆอาการนั้นๆย่อมแปลเป็นไปอย่างอื่นในภายหลังความพลัดพรากจากกันเช่นนี้ย่อมมีได้ท่านจงดูสภาพแห่งโลกนี้เถิดมานพแม้จะพึงเป็นอยู่100 ปีหรือยิ่งกว่านั้นก็ต้องพลัดพรากจากหมู่ญาติต้องละทิ้งชีวิตในโลกนี้เพราะเหตุนั้นบุคคลฟังธรรมเทศนาของพระอรหันต์แล้วเห็นผู้ที่ล่วงลับทำกาละแล้วกำหนดอยู่ว่าบุคคลผู้ล่วงลับทำกาละแล้วนั้นเราไม่พึงกล่าวว่าจงเป็นอยู่อีกเถิดดังนี้พึงกำจัดความรำพันเสียบุคคลพึงดับไฟที่ไม่ลุกรามไปด้วยน้ำฉันใดนรชนผู้เป็นนักปราชญ์มีปัญญาเฉลียวฉลาดพึงกำจัดความเศร้าโศกที่เกิดขึ้นเสียโดยฉับพลันเหมือนลมพัดนุ่นฉะนั้นคนผู้แสวงหาความสุขเพื่อตนพึงกำจัดความรำพันความทยานอยากและความโทมนัสของตนพึงถอนลูกศรคือกิเลสของตนเสียเป็นผู้มีลูกศรคือกิเลสอันถอนขึ้นแล้วอันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้วถึงความสงบใจก้าวล่วงความเศร้าโศกได้ทั้งหมดเป็นผู้ไม่มีความเศร้าโศก
เยือกเย็นชะนี้แลสัตว์โรคอันความตายครอบงำไว้อันความแก่ห้อมร้อมไว้วันคืนชื่อว่าสิ่งไม่เป็นประโยชน์เป็นไปได้ที่เขากำลังทอช่างหูกทอไปได้เท่าใดส่วนที่จะต้องทอก็ยังเหลืออยู่น้อยเท่านั้นแม้ฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้นแม่น้ำที่เต็มฝั่งย่อมไม่ไหลไปสู่ที่สูงฉันใดอายุของมนุษย์ทั้งหลายย่อมไม่กลับมาสู่ความเป็นเด็กอีกฉะนั้นแม่น้ำที่เต็มฝั่งย่อมพัดพาเอาต้นไม้ที่เกิดอยู่ริมฝั่งให้หักโค่นไปฉันใดสัตว์ทั้งปวงย่อมถูกชราและมรณะพัดพาไปฉะนั้นนักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวชีวิตนั้นว่าเป็นของน้อยนักเราเห็นหมู่สัตว์นี้ผู้เป็นไปในอำนาจของความอยากในภพทั้งหลายกำลังดิ้นรนอยู่ในโลกนรชนทั้งหลายผู้เลวทรามย่อมบ่นเพ้ออยู่ในปากมัจจุราชนรชนเหล่านั้นยังไม่ปราศจากความอยากในภพและมิใช่ภพทั้งหลายเลยพระพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทรงแสดงแล้วว่ารูปอุปมาด้วยกลุ่มฟองน้ำเวทนาอุปมาด้วยฟองน้ำสัญญาอุปมาด้วยพยับแดดสังขารอุปมาด้วยต้นกล้วยและวิญญาณอุปมาด้วยกลภิกษุย่อมเพ่งพิจารณาเห็นเบญจขันธ์นั้นโดยแยบคายด้วยประการใดๆเบญจขันธ์ย่อมปรากฏเป็นของว่างเป็นของเปล่าด้วยประการนั้นๆก็กาละธรรมสามอย่างคือราคะโทสะโมหะอันพระพุทธเจ้าผู้มีปัญญาดังแผ่นดินปารภกายนี้ทรงแสดงแล้วท่านทั้งหลายจงดูรูปอันบุคคลทิ้งแล้วอายุไออุ่นและวิญญาณย่อมละกายนี้เมื่อใดเมื่อนั้นกายนี้อันเขาทอดทิ้งแล้วย่อมเป็นเหยื่อแห่งสัตว์อื่นหาเจตนามิได้นอนทับถมแผ่นดินนี่เป็นความสืบต่อเช่นนี้เป็ดหลอกลวงคนโง่เบญจขันธ์เพียงดังว่าเพชฌฆาตผู้หนึ่งเราบอกแล้วสาระย่อมไม่มีในเบญจขันธ์นี้ภิกษุผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วมีสัมปชัญญะมีสติพึงพิจารณาขันธ์ทั้งหลายอย่างนี้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนภิกษุเมื่อปรารถนาบทอันไม่จุติคือนิพพานพึงละสังโยชน์ทั้งปวงพึงกระทำที่พึ่งแก่ตนพึงประพฤติดุจบุคคลผู้มีศีรษะอันไฟไหม้ดังนี้เธอทั้งหลายตื่นอยู่จงฟังคำนี้เธอเหล่าใดผู้หลับแล้วเธอเหล่านั้นจงตื่นความเป็นผู้ตื่นจากความหลับเป็นคุณอันประเสริฐเพราะภัยย่อมไม่มีแก่ผู้ตื่นอยู่ผู้ใดตื่นอยู่มีสติสัมปชัญญะมีสติตั้งมั่นเบิกบานและผ่องใสพิจารณาธรรมอยู่โดยชอบโดยการอันควรผู้นั้นมีสมาธิเป็นธรรมเอกผุดขึ้นแล้วพึงกำจัดความมืดเสียได้เพราะเหตุนั้นแลภิกษุพึงคบธรรมเครื่องเป็นผู้ตื่นภิกษุผู้มีความเพียรมีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตนมีปกติได้ฌานตัดกิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ด้วยชาติและชราได้แล้วพึงถูกต้องฌานอันเป็นเครื่องตรัสรู้อย่างยอดเยี่ยมในอัตภาพนี้แล
ำดีดีส่งให้เห็นผลทำชั่วชั่วก็ดลชั่วให้ชั่วดีดุจตราตนตีบอกไว้นาใครชั่วใครดีไซสืบได้ด้วยกรรมต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังเทปธรรมะแนวใหม่ชุดกฎแห่งกรรมของทอเลียงพิบูลเป็นเทปที่ให้ทั้งสาระและความบันเทิงเหมาะกับชนทุกชั้นทุกวัยเล่าเรื่องจริงโดยท่านชาตวโรเรื่องราวของกฎแห่งกรรมชุดนี้จะเป็นอย่างไรก็ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังได้ณบัดนี้ แต่จะต้องใช้เวลานานเพราะเรื่องมันยืดยาวสักหน่อยถ้าท่านให้เวลาฟังผมด้วยความอดทนแล้วก็นับว่า
จะเป็นพระคุณแก่ผมมากเพราะคิดว่าหากผมได้ระบายเรื่องนี้ออกมาออกจากความอัดแน่นในหัวใจให้ผู้ที่ผมเคารพนับถือเช่นท่านได้ฟังผมคิดว่าผมอาจจะทำให้ความทุกข์ที่ยังสุมอยู่ในอกของผมเบาบางลงไปบ้างข้าพเจ้าฟังดูก็รู้สึกเห็นใจคิดว่าคงจะเป็นทุกข์หนักจึงพูดสนับสนุนเป็นธรรมดาคนเราเมื่อมีอะไรคับอกก็ควรจะระบายออกมาเสียบ้างเพื่อจะได้โล่งอกสบายใจลงบ้างเพราะฉะนั้นบางศาสนาเขาจึงได้มีการล้างบาปกันต้องไปสารภาพกับพระว่าทำอะไรผิดไว้บ้างเพื่อระบายออกมาให้หมดแล้วก็จะโล่งใจเมื่อข้าพเจ้าสนับสนุนและแกมแนะนำให้แกได้ระบายเรื่องออกมาก็เห็นหน้าของแกสดชื่นขึ้นบ้างจากนั้นก็เริ่มเล่าเรื่องให้ข้าพเจ้าฟังเมื่อครั้งที่ผมย้ายไปอยู่ทางเหนือผมมีเพื่อนรุ่นเดียวกับผมคนหนึ่งเราออกมาทำงานด้วยกันท่านคงจะรู้จักเพื่อนผมคนนี้ดีเขาชื่อว่าสุธีเรามีความสนิทสนมรักใคร่กันมากทั้งเราก็ทำงานอยู่ในสำนักงานเดียวกันเมื่อผมไปอยู่ที่จังหวัดนั้นไม่นานนักก็เกิดไปพออกพอใจกับหญิงสาวชาวเมืองนั้นเข้าคนหนึ่งในที่สุดก็เกิดสมัครรักใคร่กันต่อมาไม่นานนักเราก็ตกลงสมัครใจจะร่วมหัวจมท้ายด้วยกันกำหนดวันที่จะแต่งงานกันก็เกิดขึ้นในจังหวัดนั้นการจัดงานต่างจังหวัดย่อมเป็นการใหญ่ต้องล้มวัวล้มควายเพื่อจัดเป็นอาหารเลี้ยงพวกแขกที่รับเชิญเป็นจำนวนไม่น้อยแขกที่รับเชิญทางผมซึ่งเป็นเจ้าบ่าวและทางเจ้าสาวก็มีมากด้วยกันเมื่อกำหนดวันงานแน่นอนแล้วก็ออกบัตรเชิญแขกเจ้าเพื่อนรักของผมก็แอบมากระซิบว่าเฮ้ยอัวจะเอาเนื้อควายให้ลื้อไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนหรอกเสียเงินนิดหน่อยก็ได้ของมามากผมสงสัยจึงได้ถามว่าหมายความว่าอย่างไรเสียเงินน้อยได้ของมากอัวยังไม่เข้าใจเพื่อนผมหัวเราะแล้วป้องมือกระซิบที่หูว่าอัวจะให้ลูกน้องไปขโมยควายมาฆ่าในถ้ำที่ป่าหลังองค์การของเรานี่แหละรับรองว่าจะได้เนื้อมาทำอาหารทันเวลาด้วยผมได้ฟังก็ตกใจไม่นึกว่าแกจะไปขโมยควายจึงได้ห้ามว่าเฮ้ยอัวขอเสียทีอย่าทำมันเป็นอันขาดไม่ดีแน่แต่เพื่อนกลับกระซิบว่าเราไม่ได้ลงมือเองสั่งให้ลูกน้องมาจัดการไม่ต้องเดือดร้อนอะไรหรืออยู่เฉยๆไม่ต้องกลัวว่าจัดการให้เรียบร้อยได้เนื้อมาทันงานแน่พวกลูกน้องอัวมันชำนาญผมจึงบอกแกว่าเฮ้ยอย่าทำเลยอัวไม่ชอบอัวไม่สบายใจประเดี๋ยวลูกน้องลื้อก็จะได้กลายเป็นโจรปล้นควายชาวบ้านบาปจะมาตกหนักที่อัวเป็นต้นเหตุเสียงเพื่อนของผมก็ยังหัวดื้อแย้งขึ้นมาว่าเฮ้ยลื้อเฉยๆฮะหน้าอย่าคลี่คลาดไปหน่อยเลยเราขโมยสมัครเล่นครั้งเดียวเท่านั้นคงจะสนุกพิลึกอัวรับรองว่าหรือไม่มีอะไรเกี่ยวข้องในเรื่องนี้อัวรับผิดชอบทั้งหมดมันเป็นเรื่องของอัวหรือจะไปเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปทำไมวะใครขืนเชื่อทำจิตใจอ่อนแอกลัวโน่นกลัวนี่ไปเปล่าๆควายตัวหนึ่งถ้าลื้อซื้อราคาก็1,000 กว่าบาทนี่ลื้อเลี้ยงสุราปาปิ้งให้ไอ้พวกลูกน้องอัวเพียงไม่กี่ร้อยบาทเชื่ออัวเฮน่าไม่ต้องคิดอะไรมากบุญบาปไม่มีเวรกรรมไม่มีเฮ้ยทำใจให้สบายเมื่อผมได้ยินเพื่อนพูดเช่นนั้นก็ชักจะคล้อยตามคนเรามีความโลภอยู่ในสันดานคิดว่าเสียเงินน้อยได้ของมากเวลานั้นไม่รู้อะไรดลใจให้ผมเห็นผิดเป็นชอบคิดว่าคงจะเป็นเพราะไม่เชื่อเรื่องของกรรมไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปไม่เชื่อว่าทำดีทำชั่วผลจะติดตามสนองคนที่มีความรู้สึกเช่นนี้ย่อมทำอะไรได้หมดไม่สนใจว่าทางชั่วหรือทางดีจึงพูดเสียงอ่อนลงว่า
มันจะดีหรือกลัวมันจะลำบากทีหลังนะเพื่อนยิ้มเมื่อเห็นผมเสียงอ่อนลงจึงบอกว่าเฮ้ยรับรองไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่ตกลงนะว่าจะสั่งพวกลูกน้องให้จัดการผมจึงพูดออกไปว่าถ้ารือรับรองแข็งแรงว่าไม่มีเรื่องเกี่ยวข้องมาถึงอ้วก็ตกลงก็ได้เพื่อนเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจจัดแจงไปสั่งลูกน้องที่ทำงานอยู่ด้วยกันในองค์การนั้นจากนั้นผมก็กะอาหารเมื่อได้เนื้อควายมาก็จะทำสเต๊ะเลี้ยงแขกให้ลือชื่อและเครื่องในก็จะต้มและปรุงอาหารอย่างอื่นให้อร่อยไม่เคยมีใครทำมาก่อนในจังหวัดนี้แน่ก่อนกำหนดวันแต่งงานของผมวันหนึ่งเพื่อนรักของผมก็ให้พวกลูกน้องไปคอยแอบดักดูพวกเลี้ยงควายมันเผลอเมื่อไหร่ก็จะจัดการต้อนเอาไปทันทีไปพบควายอ้วนพีเข้าตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอยู่ที่ชายป่าซึ่งมีเด็กคอยเลี้ยงอยู่พวกขโมยควายสมัครเล่นมีความพอใจในควายตัวนี้ยิ่งนักจึงแอบคอยเวลาพอเลยเที่ยงไปแล้วเจ้าเด็กเลี้ยงควายคงจะหิวข้าวจึงเดินกลับไปกินข้าวที่บ้านปล่อยให้ควายเล็มหญ้าเพลินอยู่โดดเดี่ยวห่างไกลจากบ้านผู้คนทั้งคนก็ไม่ระแวงว่าจะมีภัยเกิดขึ้นแก่ควายของตัวเพราะยังไม่ปรากฏว่าควายเคยหายมาก่อนในสมัยก่อนข้าพเจ้าทราบว่าทางภาคเหนือเขาถือว่าควายเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อมนุษย์เพราะคนเราได้อาศัยกำลังแรงงานของควายทำไร่ไถนาได้อาหารมาเลี้ยงชีวิตก็ควรจะนึกถึงบุญคุณของควายเมื่อถึงหน้าเขาทำนาเขาก็จะใช้แรงควายเมื่อหมดฤดูทำนาเขาก็จะปล่อยให้มันเป็นอิสระเข้าไปหากินในป่าตามชอบใจไม่ได้กักขังไว้ในบ้านเหมือนกับภาคกลางทุกๆหมู่บ้านส่วนมากก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันนี้ควายจึงพากันไปหากินในป่าเป็นฝูงๆพวกสัตว์ร้ายก็ไม่สามารถจะทำอันตรายในฝูงควายได้เพราะกลัวเขาแหลมจะถูกมันรุมควิดเอาครั้นมาถึงฤดูทำนาชาวบ้านเจ้าของควายต่างก็เข้าป่าตามหาควายของตนกลับบ้านควายของใครของมันไม่มีสับสนกันควายใครก็เข้าครอกใครไม่มีจูงผิดตัวไม่เคยมีควายของใครหายไม่มีการลักขโมยควายนับเป็นประเพณีอันงดงามควรยกย่องสรรเสริญอย่างยิ่งแต่ในปัจจุบันนี้คงจะไม่ทำเช่นนั้นอีกแล้วเพราะมนุษย์ส่วนมากเวลานี้มีจิตใจเสื่อมไม่มีศีลธรรมดังนั้นเมื่อเด็กเลี้ยงควายเดินกลับบ้านไปกินข้าวไม่ได้เฉลียวใจว่าควายของตนจะหายพวกลูกน้องของเพื่อนผมซึ่งแอบดักดูอยู่ก่อนแล้วพอเห็นเด็กเดินคล้อยหลังไปไม่นานนักก็พากันออกมาช่วยกันจับควายทั้งฉุดทั้งดึงทั้งผลักทั้งตีด้วยไม้ให้มันเดินเจ้าควายที่น่าสงสารแม้จะดื้อไม่ยอมไปแต่เมื่อถูกฉุดกระชากลากไปอย่างไม่ปราณีปราศัยทำยังถูกเฆี่ยนตีอย่างไม่ปราณีน่าสงสารสุดที่จะดื้อดึงไม่ยอมไปก็ถูกลากอย่างทุรุทุกังไปตลอดทางแม้มันจะแสนรู้ร้องไปตลอดทางก็ไม่มีใครสามารถจะช่วยมันได้ในที่สุดพวกขโมยควายสมัครเล่นเหล่านั้นก็นำตัวไปซ่อนไว้ในถ้ำลึกหลังที่ทำการองค์การอย่างมิดชิดไม่มีใครสามารถที่จะตามหามันพบได้พอตอนบ่ายแดดร่มลมตกเด็กน้อยก็ออกจากบ้านเดินตรงไปที่ชายป่าที่ปล่อยให้ควายกินหญ้าอยู่ตัวเดียว
เมื่อไม่เห็นอยู่ในที่นั้นก็มีความร้อนใจเที่ยวตามหาเพราะไม่เคยปรากฏว่าควายตัวนี้เคยไปห่างไกลจากชายป่ามาก่อนเคยปล่อยไว้ให้อยู่ที่ไหนก็อยู่ในบริเวณนั้นเด็กเที่ยวตามหาควายจนเย็นเมื่อไม่พบก็เสียใจอะไรรักเจ้าควายคู่ยากเดินร้องไห้กลับไปบ้านบอกพ่อเมื่อพ่อรู้ว่าควายหายก็ตกใจรีบจัดแจงพาลูกออกตามหาสองพ่อลูกเที่ยวหาควายด้วยความร้อนใจและเป็นห่วงเพราะแกรักควายตัวนี้เป็นชีวิตจิตใจทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีควายตัวนี้เป็นสมบัติมีค่าและเป็นที่รักใคร่หวงแหนของแกไม่ผิดกับลูกชายฉะนั้นเมื่อยิ่งหาก็ยิ่งห่วงยิ่งอะไรรักมากขึ้นก็เกิดเสียอกเสียใจร้องไห้ฟูมฝ่ายน้ำตาเมื่อนึกถึงตัวเองก็ยากจนมีควายอยู่ตัวเดียวที่ได้อาศัยเป็นกำลังแรงช่วยทำไร่ไถนาพอเลี้ยงชีวิตไม่อดตายไปวันหนึ่งเท่านั้นไม่ได้มั่งมีอะไรบัดนี้มนุษย์ใจร้ายได้ลักขโมยควายไปก็เท่ากับตัดตีนตัดมือเมื่อถึงฤดูทำนาก็ไม่รู้จะเอาควายที่ไหนมาช่วยคิดแล้วก็ตื้นตันใจร้องไห้ออกมาอีกเจ้าลูกชายเห็นพ่อร้องไห้ก็ร้องบ้างพ่อลูกเดินเที่ยวตามหาควายพลางก็ร้องไห้พลางจนถึงค่ำในที่สุดก็จุดไฟเที่ยวตามหาควายอย่างมิได้ลดละแม้จะลำบากยากแค้นอย่างไรก็ไม่ย่อท้อเพราะควายเป็นหัวใจเป็นตีนเป็นมือของตนสองพ่อลูกติดตามควายเข้าไปในเขตขององค์การที่เราอยู่เจ้าเพื่อนรักก็ได้สั่งให้คนยามไล่สองพ่อลูกให้ออกไปนอกเขตเพราะเป็นเวลาค่ำคืนดึกดื่นหากไม่เชื่อก็จะจับตัวแจ้งข้อหาว่าบุกรุกสงสัยจะลักทรัพย์พ่อลูกจนใจจึงปลอบตัวเองว่าควายมันคงจะเข้าไปหากินในป่าลึกพรุ่งนี้มันคงจะออกมาเองถ้าไม่ออกมาพรุ่งนี้เช้าก็จะติดตามเข้าไปค้นหาเพราะเป็นเวลาดึกแล้วจึงได้เดินกลับบ้านอย่างคนหมดหวังและอิดโรยอาหารเย็นก็ไม่ตกถึงท้องอย่างคนหมดอะไรในชีวิตสองชีวิตพ่อลูกตามหาควายเป็นที่น่าสงสารของชาวบ้านผู้รู้เห็นเหตุการณ์ยิ่งนักคืนนั้นตอนดึกเพื่อนผมกับพวกลูกน้องคู่ใจหลายคนต่างก็เลี้ยงสุราอาหารจากเงินจำนวนที่ผมมอบให้ไว้600 บาทเป็นที่ร่าเริงสนุกสนานในถ้ำป่าลึกหลังองค์การนั้นพอหน้าตึงๆมันก็จับควายขึงพืชเพื่อนผมกับลูกน้องก็เตรียมลงมือช่วยกันฆ่าควายโดยจะใช้มีดแทงคอจากนั้นจึงได้ช่วยกันจับช่วยกันมัดไม่ให้ควายดิ้นมีใหญ่ควายที่น่าสงสารจะร้องขึ้นเมื่อรู้ตัวว่าจะตายคล้ายกับจะขอชีวิตและพยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากความทารุณแต่ก็หมดหวังที่จะดิ้นหลุดให้เป็นอิสระได้ก็ได้แต่กรอกตาไปมาอย่างน่าสงสารน่าสมเพชยิ่งนักมันเป็นสัญชาตญาณไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ย่อมจะมีความรู้สึกกลัวรู้สึกโกรธรู้สึกมีความอาฆาตพยาบาทมันจ้องตาเพ่งมองจนน้ำตาไหลพรากออกมาดูพวกมนุษย์ใจร้ายกำลังจะทำลายชีวิตของมันด้วยความโกรธแค้นแต่มันทำอะไรไม่ได้สัตว์ก็มีความกลัวตายรักชีวิตเช่นเดียวกับพวกมนุษย์ทั่วไปแต่พวกฆ่าควายสมัครเล่นกำลังเมาหน้าชาก็มุ่งหวังจะฆ่าให้ตายเพื่อจะเอาเนื้อไปทำประโยชน์เท่านั้นไม่ได้คิดอะไรไม่เคยมีความสงสารเมตตาคิดว่าไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีกรรมตามสนองเมื่อมัดแล้วยังช่วยกันไม่ให้ควายกระดิกตัวได้จากนั้นก็ลงมือเอามีดแทงคอแทงแล้วแทงอีกควายเคราะห์ร้ายที่น่าสงสารร้องครวญครางดิ้นรนด้วยความเจ็บปวด
รวดร้าวเมื่อแทงคอแล้วก็เช็ดเลือดไหลที่ออกมาด้วยคมมีดมันกำลังชักแต่ตาอันโตของมันเพ่งมองดูคนเชือดอีกครั้งหนึ่งแฝงไว้ด้วยความพยาบาทอาฆาตคล้ายกับมันจะจองเวรก่อนที่มันจะหมดลมขาที่ถูกยึดด้วยเชือกทั้งสี่ข้างนั้นสั่นไหวระรัวในไม่ช้ามันก็หมดลมหายใจเลือดพุ่งออกมาจากทางจมูกและทางปากทันใดนั้นเพื่อนของผมกับพวกสมุนลูกน้องก็จัดการตัดคอแล่หนังและตัดขาแบ่งออกเป็น4 ขาหน้าขาหลังบางคนก็ผ่าท้องเอาเครื่องในออกมีลำไส้ตับปอดหัวใจและสิ่งอื่นๆต้องตัดออกหั่นเป็นชิ้นๆเพื่อง่ายต่อการขนส่งเข้าเมืองพอเช้ามืดก่อนฟ้าสางเพื่อนกับพรรคพวกลูกน้องก็เอารถขนเนื้อควายมาส่งถึงบ้านผมในเมืองซึ่งยังไม่ทันสว่างจากนั้นก็จัดการเข้าครัวแยกออกปรุงเป็นอาหารต่อไปเพราะรุ่งขึ้นก็จะเป็นวันแต่งงานของผมเจ้าของควายตื่นแต่เช้ามืดเที่ยวออกเดินหาควายที่หายไปทั้งพ่อลูกคงจะนอนไม่หลับกันตลอดคืนเพราะเป็นห่วงควายที่ยังตามไม่พบแกหารู้ไม่ว่าควายที่รักเหมือนสมาชิกในครอบครัวของแกบัดนี้ได้ถูกฆ่าแยกออกเป็นส่วนกำลังปรุงเป็นอาหารแล้วผมสงสัยว่าหากพวกแขกที่รับเชิญมาเลี้ยงอาหารในคืนนั้นรู้ว่าควายที่ปรุงอาหารนั้นคลุกเคล้าด้วยชีวิตและน้ำตาของชาวนาจนๆมันเป็นควายคู่ทุกข์คู่ยากของ2 พ่อลูกนับเป็นชีวิตที่เศร้าพวกแขกคงจะกลืนไม่ลงคอแม้จะอร่อยอย่างไรก็ดีก็คงจะกินไม่ลงเป็นแน่ชายเจ้าของควายกับลูกชายเที่ยวติดตามหาควายคู่ทุกข์คู่ยากแทบพลิกป่าและสืบถามชาวบ้านตลอดไปว่าเห็นควายหลงทางมาบ้างไหมชาวบ้านที่รู้เรื่องดีเห็น2 พ่อลูกบุกป่าฝ่าดงไม่ได้คิดถึงความยากลำบากเที่ยวตามหาควายจนเลือดตาแทบกระเด็นก็อดสงสารไม่ได้ครั้นจะบอกตรงๆก็กลัวอิทธิพลของเพื่อนผมเพียงแต่บอกว่าควายเวลานี้ไม่มีตัวตนอยู่แล้วไม่ต้องไปหาให้เสียเวลา2 พ่อลูกได้ยินเช่นนั้นก็ใจหายหมดควายก็หมายถึงหมดกำลังความรู้สึกเหมือนใครมาควักเอาดวงใจไปก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นถามชาวบ้านก็มีใครกล้าบอกในที่สุดก็ได้กลิ่นข่าวเลือดคล้ายกับวิญญาณของควายมาบอกนำทางให้2 พ่อลูกได้กลิ่นสาบควายกลิ่นคราวเลือดอาศัยนำทางไปถึงที่ฝังซากของควายเมื่อรู้แน่ว่าเป็นที่ฝังซากแล้วก็ขุดลงไปได้ซากหัวเขาและหนังควายชายผู้พ่อจัดแจงแบกแล้วก็เดินร้องไห้สงสารควายไปยังที่ทำการองค์การที่ผมกับเพื่อนทำงานอยู่ที่นั่นเพื่อให้ผู้อำนวยการองค์กรช่วยสอบสวนขอความเป็นธรรมแกก้มลงกราบผู้อำนวยการแล้วก็ร้องไห้เพราะรู้แน่ชัดว่าคนร้ายที่ฆ่าควายนั้นทำงานอยู่ในองค์การนี้ขอให้หาตัวและจัดการกับผู้ฆ่าควายไปด้วยความยุติธรรมความจริงผู้อำนวยการและคนในองค์การนั้นรู้เรื่องดีว่าใครเป็นตัวการฆ่าควายแต่ก็รู้เมื่อสายเสียแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้จำเป็นที่จะต้องช่วยผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อชื่อเสียงจึงได้สั่งให้ผู้จัดการเป็นผู้สอบสวนพอเป็นพิธีเท่านั้นในที่สุดก็บอกว่าไม่สามารถที่จะจับมือใครดมไม่สามารถจะหาตัวผู้ฆ่าควายมาให้ได้รู้สึกเสียใจด้วยแม้เจ้าของควายจะร้องไห้สึกเอาเข้ามาแทนตัวเก่าเพราะแกยากจนจริงๆได้อาศัยควายเป็นแรงทำนาหาเลี้ยงชีวิตแต่ผู้จัดการก็บอกว่าได้ไต่สวนแล้วรู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้หมดทางช่วยไม่ได้ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านก็รู้สึกสงสารเจ้าของควาย2 พ่อลูกมากแต่ก็ไม่รู้จะช่วยได้อย่างไร
ครั้นจะยืนยันว่าคนโน้นคนนี้เป็นตัวการก็ไม่กล้าเกรงอิทธิพลของเพื่อนผมทั้งผู้ใหญ่ก็คอยช่วยอยู่ด้วยผู้ใหญ่บ้านจึงบอกกับเจ้าของควายว่าได้พยายามจะช่วยก็ช่วยอะไรไม่ได้มีปากก็พูดอะไรไม่ได้ถ้าพูดมากไปก็เท่ากับหาความเดือดร้อนมาใส่ตัวเจ้าของควายกับลูกชายก็หมดที่พึ่งหมดหวังจะพึ่งใครไม่มีใครสามารถช่วยได้ทุกข์หนักเรื่องควายตายเปล่าต่อไปจะต้องรับกรรมความยากลำบากจึงแค้นใจและมีความเจ็บใจอย่างสุดซึ้งเมื่อทางโลกหาความยุติธรรมไม่ได้คนฆ่ายังลอยนวลอยู่ด้วยความโกรธแค้นที่ทำอะไรกับคนผิดไม่ได้จึงไปเอาพริกกับเกลือและจุดธูปมาจุดไว้และปักไปที่ซากหัวควายตรงหน้าที่ทำการขององค์การทั้งชาวบ้านและผู้ที่ทำงานในองค์การนั้นต่างก็มามุงดูด้วยความอยากรู้ว่าชายเจ้าของควายจะทำอย่างไรเมื่อเห็นสองพ่อลูกสะอึกสะอื้นก็อดสงสารไม่ได้บางคนใจอ่อนก็พลอยน้ำตาไหลไปด้วยในท่ามกลางของฝูงชนที่ล้อมดูเมื่อเริ่มต้นปักธูปที่ซากหัวควายแล้วก็จัดการเผาพริกกับเกลือแล้วก็ร้องสาปแช่งขึ้นด้วยเสียงอันดังว่าข้าจะขอสาปแช่งไอ้คนที่มันฆ่าควายซึ่งเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อมนุษย์หรือไอ้คนที่ร่วมมือก็ดีและไอ้คนที่รู้เห็นเป็นใจก็ดีขอให้มันชิบหายวอดวายขอให้มันถูกฆ่าตายด้วยของมีคมและเขี้ยวงาขอให้มันตายด้วยความทุกข์ทรมานเหมือนอย่างควายที่มันฆ่าขอให้มันและพวกมันอย่าได้รอดพ้นกรรมที่มันก่อขึ้นขอให้กรรมอันนี้ตามสนองมันไปตลอดทุกชาติขออย่าได้มีอำนาจใดๆมาขัดขวางกรรมอันนี้ขอให้มันประสบผลในชาตินี้และชาติหน้าขอให้มันใช้กรรมตลอดทุกชาติไปชายเจ้าของควายปากก็สาปแช่งมือก็หยิบพริกหยิบเกลือขึ้นเผาแช่งพลางเผาพลางแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นคนที่ยืนล้อมรอบต่างก็นิ่งเงียบตาจ้องมองดูหูก็คอยฟังไม่มีใครพูดจาซุบซิบเหมือนต้องมนของเจ้าของควายเมื่อเสร็จพิธีแล้วสองพ่อลูกก็ช่วยกันแบกหัวควายและหนังควายเดินกลับบ้านต่อมามีผู้ทนไม่ไหวที่ชายเจ้าของควายไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงเขียนรายงานเหตุการณ์ส่งไปยังสำนักงานใหญ่ขององค์การขอความเป็นธรรมแก่ชายเจ้าของควายทั้งสำนักงานใหญ่เมื่อได้รับรายงานกล่าวโทษพวกเจ้าหน้าที่ของตนก็ไม่นิ่งนอนใจจัดตั้งกรรมการส่งมาสอบสวนทันทีแต่ก็คงจะไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเพราะไม่มีใครกล้ายืนยันเป็นพยานจะหาหลักฐานอะไรแน่นอนก็ไม่ได้ทั้งรายงานเหตุการณ์ฉบับนั้นก็ไม่กล้าลงชื่อจริงจึงถือว่าเป็นบัตรสนเทศกรรมการก็ไม่สามารถที่จะหาพยานหลักฐานมาคลี่คลายเรื่องนี้ให้แจ่มแจ้งพอที่จะมัดตัวคนผิดได้ตกลงเพื่อนผมกับลูกน้องทั้งพวกรวมทั้งผมก็อยู่อย่างลอยนวลอยู่อย่างคนบริสุทธิ์ไม่มีความผิดเพราะกฎหมายทางบ้านเมืองไม่สามารถที่จะลงโทษคนที่ทำผิดได้ด้วยไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอทำให้ชาวบ้านที่รู้เรื่องดีพากันน้อยใจและเจ็บใจกล่าวกันว่าความยุติธรรมได้สูญหายไปไหนคนชั่วกลับไม่ได้รับโทษผมรู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่ผมรู้ว่าการฆ่าควายครั้งนั้นผมเป็นต้นเหตุซ้ำผมก็ได้ถามลูกน้องของเพื่อนว่าได้ฆ่าอย่างไร
เวลาควายจะตายมันแสดงกริยาอย่างไรบ้างผมได้ฟังอย่างละเอียดตามที่ผมได้เล่ามาแล้วผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมแต่งงานมาแล้วผมไม่มีความสุขเลยนึกถึงลูกน้องของเพื่อนเล่าให้ฟังเหมือนกับเห็นด้วยตาตัวเองและรู้ดีว่าอาหารมื้อที่เลี้ยงแขกไปในวันแต่งงานนั้นไม่บริสุทธิ์นึกเสียใจที่ปล่อยให้ความโลภเข้าบังกลับเห็นดีไปด้วยเมื่อได้ยินคำสาปแช่งผมก็หมดความสุขตลอดมาหลังจากผมแต่งงานอยู่กับภรรยาได้2 ปีก็ได้เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ในจังหวัดนั้นเป็นประวัติการไม่เคยมีมาก่อนกินเนื้อที่กว้างใหญ่ตลอดย่านการค้าถูกไฟไหม้หมดผมก็ได้หมดตัวในครั้งนั้นเพราะบ้านผมอยู่ใกล้กับบ้านของต้นเพลิงการที่ไฟไหม้ครั้งนั้นก็ไหม้เวลาดึกคนที่บ้านกำลังนอนก็พักนั้นไม่มีอะไรเหลือเลยทั้งบ้านก็ไหม้ไฟหมดผมก็ไม่ได้ประกันไฟไว้ด้วยผมได้ฉิบหายวายวอดเหลือแต่ตัวแท้ๆทรัพย์สมบัติที่เก็บสะสมไว้ไหม้อยู่ในกองไฟหมดเมื่อผมนึกถึงคำสาปแช่งของชายเจ้าของควายขึ้นมาได้ผมก็สะดุ้งทันทีผมปลอบใจตัวเองว่าเหตุบังเอิญผมไม่เชื่อเรื่องกรรมอะไรทำดีทำชั่วไม่สนใจแต่ผมก็หาบ้านอยู่ไม่ได้เพราะบ้านที่ไหม้ไฟนั้นได้ปลูกอยู่ในที่เช่าของเทศบาลเมื่อไฟไหม้แล้วเทศบาลก็ไม่ให้เช่าเพราะจะต้องการที่จะสร้างตึก3 ชั้นเพื่อเก็บเงินกินเปล่าห้องละ 6-7 หมื่นบาทตกลงผมต้องไปหาที่อยู่ใหม่โดยเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวบางครั้งผมก็นึกสงสัยอยู่ว่าเหตุเกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญคงจะเป็นกรรมที่ผมสมรู้ร่วมคิดผมก็ไม่สบายใจสุธีเพื่อนรักของผมก็บอกว่าเฮ้ยหรืออย่าไปคิดเรื่องเหลวไหลทำไมเรื่องกรรมเรื่องบาปเรื่องบุญเป็นเรื่องหลอกให้คนงมงายถ้าหากว่าเป็นจริงแล้วมันควรจะเกิดกับอัวมากกว่าหรือเพราะอัวกับลูกน้องของอัวเป็นผู้ลงมือฆ่าทำไมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเราเลยอย่าไปนึกถึงมันเลยลืมเสียเถิดหน้าดูแต่กฎหมายสิยังทำอะไรเราไม่ได้เลยผมฟังคำปลอบใจก็เห็นจริงไปพักหนึ่งเพราะว่าคนอื่นทำไมเขาไม่ได้รับเคราะห์กรรมล่ะทำไมมาเจาะจงกับผมคนเดียวมันเป็นการบังเอิญอย่างเพื่อนว่าแน่ๆและไฟก็ไม่ได้ไหม้บ้านผมเท่านั้นยังไหม้ไปทั้งตลาดหมดและผมก็พยายามที่จะลืมเรื่องนี้ต่อมาองค์การของเราก็ย้ายขึ้นเหนือข้ามไป1 จังหวัดสุธีกับพวกลูกน้องก็มาอยู่ร่วมกันเช่นเดิมไม่ได้แยกไปที่อื่นเหตุการณ์อะไรก็ไม่มีวี่แววจะเกิดขึ้นกับเพื่อนและพวกลูกน้องของเพื่อนทำให้ผมนึกยิ้มเยาะตัวเองที่หวาดกลัวไม่เข้าเรื่องถ้ากรรมมีจริงแล้วคำสาปแช่งของชายเจ้าของควายมันก็ควรจะเกิดขึ้นกับเพื่อนรักและพวกลูกน้องของเขาเมื่อนึกแล้วก็ทำให้ผมสบายใจขึ้นแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่นึกไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้นก็ได้เกิดขึ้นแล้ววันนั้นจำได้ว่าเป็นเวลาเย็นผมอยู่บ้านพักไม่ได้ไปไหนมีคนงานขับรถของสุธีเพื่อนรักของผมขับรถมาอย่างรีบร้อนมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านลุกลี้ลุกลนรีบจะลงมาจากรถวิ่งมาหาผมด้วยกริยาตื่นเต้นหวาดกลัวตกใจจนสุดขีดระร่ำระรักพูดอะไรไม่เป็นศัพท์จับใจความไม่ได้หน้าตาซีดเซียวเหมือนถูกผีหลอกผมดูท่าทางกริยาของแกก็รู้ว่ามีเหตุร้ายผมปลอบแกให้หายหวาดกลัวให้หายตื่นเต้นอย่าตกใจแล้วค่อยๆพูดให้รู้เรื่องพอแกได้สติรู้สึกตัวก็ร้องไห้เหมือนเด็กๆร้องไห้พลางพูดพลางทีละประโยคสลับกับการสะอึกสะอื้น
ผมฟังแล้วก็ได้ใจความว่าสุธีเพื่อนรักของผมถูกระเบิดมีอาการสาหัสพวกลูกน้องที่ติดตามไปด้วยก็ถูกระเบิดบาดเจ็บสาหัสด้วยกันทุกคนผมได้ยินว่าเพื่อนรักและลูกน้องถูกระเบิดก็หวาดเสียวหัวใจขึ้นมาทันทีแต่ผมจะอยู่ช้าไม่ได้ไม่มีเวลาที่จะนึกอะไรคนป่วยบาดเจ็บยังรอความช่วยเหลือผมรีบจัดการตามนายแพทย์และพยาบาลเรียกคนงานเท่าที่มีอยู่ให้ไปช่วยกันขนคนเจ็บขึ้นรถส่งพยาบาลเป็นการด่วนด้วยความใจร้อนอยากจะให้ไปถึงเพื่อนให้เร็วที่สุดนอกนั้นคิดอะไรไม่ออกสมองมันตื้นตันไปหมดเมื่อพร้อมกันแล้วก็สั่งให้คนขับรถรีบนำทางให้รถพยาบาลตามให้ถึงที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดระหว่างทางผมนึกภาวนาขอให้เพื่อนรักอย่าได้เป็นอันตรายเลยใจคอผมไม่ดีนึกแต่สิ่งที่ไม่เป็นมงคลตลอดทางเมื่อรถพามาถึงสถานที่เกิดเหตุผมมองเห็นก็เข้าใจว่าเป็นเขตที่เขาซ้อมฝึกยิงปืนกันผมรีบลงมาจากรถด้วยความร้อนรนจิตใจเป็นห่วงนึกถึงแต่เพื่อนรักเมื่อผมลงจากรถได้ก็รีบวิ่งนำหน้าเมื่อตอนที่ผมทราบข่าวว่าคนขับรถไปบอกว่าเพื่อนผมก็ใจหายนึกเสียวอยู่แล้วแต่เมื่อผมบุกเข้าไปเห็นภาพจริงเข้ามันร้ายยิ่งกว่าที่ผมนึกไว้หลายเท่าเห็นผู้คนเกลื่อนกลาดที่นอนร้องครวญครางกลิ้งเกลือกทุรนทุรายทนทุกข์ทรมานอยู่กลางดินบางคนไส้ออกมากองอยู่ข้างนอกบางคนเนื้อเละเพราะถูกสะเก็ดระเบิดเฉือนเอาเนื้อหนังขาดกระรุ่งกระลิ่งส่วนสุธีเพื่อนของผมมีอาการร้ายแรงกว่าผู้อื่นเห็นแล้วน้ำตาผมร่วงอย่างไม่รู้สึกตัวมือเท้าอ่อนไปหมดไม่มีกำลังจะก้าวขาออกผมกำลังจะเป็นลมหน้ามืดใจสั่นสติผมเกือบจะเป็นบ้าแต่ผมจะปล่อยให้จิตใจอ่อนแอเช่นนั้นไม่ได้เป็นอันขาดเพื่อนกำลังรอความช่วยเหลือครั้งสุดท้ายจะช้าไม่ได้ผมรวบรวมกำลังทำให้จิตใจเข้มแข็งและผมก็ทำอะไรไม่ถูกผมมองเห็นภาพที่น่าสยดสยองอยู่ตรงหน้าคือสุธีเพื่อนรักผมชะงักอยู่ครู่หนึ่งก็วิ่งเข้าไปย่อตัวประคองหัวเอาไว้บนตักไม่รังเกียจทั้งที่เพื่อนได้ถูกสะเก็ดระเบิดตัดแขนตัดขาออกจากกันดิ้นทุรนทุรายเลือดไหลชุ่มเสื้อผ้าที่สวมใส่หน้าตายังดีแต่ซีดเซียวเพราะเลือดไหลออกมาอย่างไม่หยุดสายหัวไปมาลูกตาเลือกไม่กระพริบเสียงร้องโอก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 เหมือนควายที่กำลังถูกฆ่ากำลังจะสิ้นใจเมื่อถูกแทงคอสภาพของเพื่อนไม่ผิดเช่นเดียวกับควายที่กำลังถูกตัดขาทั้งสี่ออกจากตัวผมเขย่าตัวให้แกรู้สึกและเรียกชื่อแกกรอกลงที่หูเมื่อเห็นว่าแกไม่มีสติจะจำอะไรได้ปากก็ร้องโอกโอกอยู่ตลอดเวลาแต่ผมก็ได้พยายามพูดกรอกใส่ที่หูของแกว่านี่กสินเพื่อนของแกสุธีได้ยินไหมแต่แล้วเสียงร้องโอกโอกเสียงร้องเป็นควายก็ค่อยๆเงียบลงและมีอาการหายใจหอบปากก็ยังประงับหายใจสะท้อนขึ้นสะท้อนลงสักครู่หนึ่งในตาก็หลับผมนึกว่าแกกำลังจะดับจิตผมประคองช้อนศีรษะแกไว้ให้สูงเพื่อให้หายใจได้สะดวกไม่อยากให้แกทรมานมากแต่แล้วแกก็มีแววตาเข้าสู่ปกติลืมตาดูผมด้วยดวงตาที่ฝ้าฟางผมก็ไม่รู้ว่าแกมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรควรจะตายตั้งนานแล้วเสียงพูดแผ่วเบาได้ยินเสียงชัดเจนว่าโอ้ยกสินหรือกันคอยแกเหมือนนานตั้งปีโอ้ยมันทรมานเหลือเกินผมนึกดีใจ
ที่เพื่อนได้สติจำผมได้แล้วผมจึงรีบตอบว่ากันเองกสินกันได้รีบมาหาแกมีอะไรจะพูดหรือทำใจดีๆไว้ผมพยายามปลอบใจแกทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางรอดแกหอบถี่ขึ้นแล้วก็พูดเป็นระยะเป็นห่วงๆว่าโอ้ยเราเข้าใจผิดคิดว่าเรื่องกรรมไม่มีบุญบาปไม่มีไอ้ควายตัวนั้นมันคอยจ้องจะเข้ามาขวิดกันโอ้ยกันกลัวเหลือเกินกสินช่วยกันด้วยคนเจ็บพูดเพ้อแต่ผมก็ใจไม่ดีรู้สึกพูดอะไรไม่ถูกได้แต่ปลอบใจคนเจ็บเท่าที่จะนึกได้คนเจ็บนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วก็กลับรู้สึกตัวพูดแผ่วเบาหายใจหอบถี่ขึ้นว่ากสินกันอยากกินน้ำขอน้ำกินหน่อยผมตะโกนร้องเรียกคนขับรถให้ไปเอาน้ำมาเร็วถ้าไม่มีก็เอาอะไรไปตักที่คูข้างทางก็ได้เพราะเราอยู่ไกลบ้านคนแต่หมอและพยาบาลเมื่อช่วยกันขนคนป่วยขึ้นรถหมดแล้วก็มายืนดูผมประคองคนเจ็บด้วยอาการเศร้าหมองจัดแจงจะฉีดยาให้คนเจ็บผมเงยหน้าทั้งน้ำตาขึ้นมองดูหมอแล้วถามว่าหมอเพื่อนผมพอจะมีหวังบ้างไหมหมอไม่ตอบอะไรได้แต่สั่นหัวผมก็นึกแล้วว่าคงจะหมดหวังแต่ทันใดนั้นคนป่วยเบิกตากว้างแสดงความตกใจอย่างสุดขีดร้องออกมาว่าโอ้ยควายมันจ้องมองกันตามันดุโกรธจนตาแดงมันวิ่งตรงเข้ามาแล้วโอ้ยช่วยด้วยกสินช่วยกันด้วยคนเจ็บตัวสั่นตาเรือกหายใจหอบถี่ขึ้นทะลึ่งพรวดขึ้นตาตั้งสะอึก2 ครั้งแล้วก็คอตกเงียบไปหมอรีบก้มลงจับที่ประจรและฟังหัวใจแล้วพยักหน้าไม่พูดอะไรผมก็รู้ว่าชีวิตของเพื่อนได้สิ้นสุดลงแล้ววิญญาณได้จากร่างไปแล้วผมพึมพำว่าขอเพื่อนจงไปสู่ที่ชอบเถิดชีวิตเพื่อนในโลกมนุษย์ได้สิ้นสุดลงแล้วแม้เพื่อนจะหนีมือกฎหมายในเมืองมนุษย์ได้แต่ก็ไม่สามารถที่จะหนีกฎแห่งกรรมไปได้ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่เพราะสิ่งที่ผมแน่ใจว่าเป็นกรรมตามสนองก็คือพวกลูกน้องที่ร่วมกันฆ่าควายในครั้งนั้นต่างก็มีอาการสาหัสได้รับความทุกข์ทรมานกันทุกคนบางคนถูกคมสะเก็ดระเบิดตัดท้องไส้จนกระทั่งไส้ไหลออกมาขาดเป็นชิ้นๆหมอได้พยายามยัดไส้เข้าไปในท้องรีบส่งโรงพยาบาลได้พยายามตัดต่อไส้แต่อาการหนักมากเพราะไส้ขาดออกมาเป็นหลายท่อนสุดความสามารถที่หมอจะช่วยชีวิตไว้ได้ต้องทนทุกข์ทรมานรอเวลาตายต่อมาอีก3 วันจึงได้หมดลมลูกน้องคนนี้คงจะเป็นคนที่ผ่าท้องควายเอาเครื่องในออกมาสับเป็นชิ้นๆอีกหลายคนที่ถูกสะเก็ดระเบิดเนื้อขาดกระรุ่งกระริ่งเหมือนเนื้อควายที่ถูกเฉือนออกมาจากตัวทุกคนได้รับความทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจร้องครวญครางเหมือนกับได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัสกว่าจะตายและที่ตายก่อนเมื่อวันถูกระเบิดมีจำนวนถึง3 คนนอกนั้นต้องทนทุกข์ทรมานจนกว่าจะสิ้นกรรมบางคนอยู่ทรมานคอยเวลาตายรวมเสร็จทั้งสุธีเพื่อนรักของผมทุกๆคนใน10 ชีวิตได้จบลงเพราะถูกคมของสะเก็ดระเบิดคล้ายกับต้องคำสาปแช่งของเจ้าของควายผู้น่าสงสารเพราะทุกๆชีวิตล้วนแต่ร่วมสร้างบาปฆ่าควายมาด้วยกันทั้งสิ้นนอกจากคนขับรถที่มาบอกข่าวร้ายเห็นจะเป็นเพราะแกไม่รู้เรื่อง
ไม่เกี่ยวข้องในการฆ่าควายมาก่อนเมื่อทางการได้ไต่สวนสอบถึงสาเหตุที่เกิดลูกระเบิดนั้นทำให้ผู้บาดเจ็บล้มตายมากก็ปรากฏได้ความจริงเป็นความประมาทของสุธีจึงต้องสูญเสียชีวิตลูกน้องและตัวเองก่อนเกิดเหตุเย็นวันนั้นเวลาประมาณ 17 นาฬิกาสุธีกับพวกลูกน้องอีก10 คนได้นั่งรถยนต์บรรทุกผ่านมาถึงที่เกิดเหตุจะเป็นผลกรรมอย่างไรจึงทำให้สุธีได้มองเห็นวัตถุโลหะรูปร่างยาวกลมๆซึ่งอยู่ห่างไกลจากสายตาของมนุษย์ธรรมดาที่จะมองเห็นได้เพราะห่างจากทางรถวิ่งสุธีจึงได้ให้คนขับรถหยุดและตัวกับลูกน้องต่างก็ลงจากรถเข้าไปดูพอเห็นก็ชอบโลหะชิ้นนั้นรูปร่างมันเหมาะสมที่จะนำไปทำแจกันปักดอกไม้เพราะความโลภผลกรรมที่ตามมาเห็นกงจักรเป็นดอกบัวสุธีรู้เท่าไม่ถึงการเมื่อเก็บมาแล้วก็ใช้เข่าสองข้างหนีบไว้แล้วใช้มือสองข้างจับบิดไปมาสุธีพยายามปลุกปั้มถอดวัตถุประหลาดอันนั้นแต่แล้วก็เกิดระเบิดขึ้นทันทีทั้งสุธีและลูกน้องที่มุงดูต่างก็ได้รับเคราะห์กรรมตามมากตามน้อยสุธีกรรมหนักจึงได้ถูกตัดทั้งแขนทั้งขาขาดหายไปส่วนลูกน้องท้องไส้เวอะหวะไส้ขาดดังที่ผมได้เล่ามาแล้วฉะนั้นผมจึงเชื่อแน่ว่ากรรมนั้นมีจริงผมเชื่อแล้วทำดีทำชั่วนั้นย่อมมีกรรมดีกรรมชั่วตามสนองบัดนี้ผมเชื่ออย่างไม่มีข้อสงสัยใดๆเหลืออีกเลยเพราะทุกๆคนที่ถูกระเบิดในครั้งนั้นก็คือพวกที่ฆ่าควายของชาวนาที่ยากจนผู้น่าสงสาร2 พ่อลูกคงเหลือแต่คนขับรถที่ไม่เคยรู้เรื่องในการฆ่าควายมาก่อนทำให้แกคนเดียวที่เฝ้าอยู่ในรถแอบบังอยู่ที่ต้นไม้จึงอยู่ห่างไกลรอดพ้นจากรัศมีระเบิดไม่เป็นอันตรายแต่แกก็ได้รับความตกใจแทบช็อกเมื่อระเบิดเกิดขึ้นแกรีบวิ่งไปดูสุธีนายของแกและพวกลูกน้องเห็นภาพที่สยดสยองแกกลัวแทบจะเป็นบ้ารีบขับรถบึ่งมาหาผมเพราะแกรู้ว่าผมกับสุธีเป็นเพื่อนรักกันมากแกนึกว่าทำอย่างไรเมื่อผมทราบผมจะต้องรีบร้อนไปช่วยเป็นแน่นี่แหละครับเขาบอกว่าคนดีผีคุ้มเวลานี้ภาพของเพื่อนเสียงร้องครวญครางของคนเจ็บยังหลอกหลอนผมติดหูติดตาผมตลอดมาเป็นภาพที่น่าขนพองสยองกล้าวที่สุดในชีวิตของผมที่ได้เคยพบเห็นผมยอมรับตรงๆว่าผมกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับผมอีกประสาทผมเสียเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างไม่รู้ตัวต้องหวาดสะดุ้งอยู่เสมอผมกินไม่ได้นอนไม่หลับมันทรมานจิตใจดูรูปร่างผมสิใกล้จะเป็นผีอยู่แล้วแกเล่าพลางก็เน้นคำพูดพร้อมกับสะอื้นให้อยู่ในอกอย่างน่าสงสารข้าพเจ้าฟังแกเล่าแล้วก็เห็นใจแกมากทั้งที่แกก็ไม่ใช่ตัวการในเรื่องนี้จึงได้ปลอบใจให้สติแกว่าจงทำใจให้สบายเถิดต่อไปไม่ต้องคิดถึงอะไรอีกคุณพ้นจากการสาปแช่งพ้นจากกรรมแล้วอย่างน้อยคุณก็เคยห้ามเพื่อนมาก่อนแต่เขาก็หาฟังคำห้ามของคุณไม่ฉะนั้นกรรมที่คุณได้รับก็เบาบางไม่มากนักเพราะคุณยังมีความดีเป็นบารมีอยู่บ้างฉะนั้นคุณจึงได้รับกรรมเป็นคนแรกเป็นกรรมที่ทำให้ทรัพย์สินต้องวอดวายไปในกองไฟเมื่อสิ้นทรัพย์สินแล้วคุณก็ได้ใช้หนี้ใช้กรรมสิ้นสุดลงไปแล้วส่วนพวกกรรมหนักนั้นก็ได้รับภายหลังช้ามากกว่ากรรมเบาบัดนี้ก็ได้รับกันทั่วทุกคนแล้วต่อไปนี้คุณไม่ต้องวิตกทุกข์ร้อนมุ่งหน้าสร้างความดีต่อไปเถิดผมรับรองว่า
คุณจะต้องหมดกรรมจำไว้ว่าคุณได้ใช้หนี้กรรมไปแล้วอย่านึกถึงต่อไปลืมอดีตเสียทำให้ใจสบายคิดถึงแต่ที่จะทำดีในปัจจุบันแกฟังผมพูดก็รู้สึกมีสีหน้าแจ่มใสขึ้นไม่ซีดเซียวเหมือนเมื่อตอนแรกพบแกยิ้มอย่างมีเลือดฝาดขึ้นบ้างแล้วก็พูดว่าผมได้ยินท่านพูดผมก็สบายใจขึ้นมากเมื่อได้ยินท่านรับรองว่าผมหมดกรรมแล้วคำนี้เหมือนกับคำประกาศสิทธิ์ของผู้พิพากษาเมื่ออ่านคำพิพากษาให้ปล่อยผมพ้นกรรมแล้วผมก็ดีใจเห็นจะเป็นเหตุที่ผมเล่าเรื่องชีวิตของผมให้ท่านฟังเมื่อรู้สึกเหมือนผมเป็นจำเลยที่ให้การสารภาพผิดต่อหน้าผู้พิพากษานับเป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่าให้ท่านฟังและผมก็ได้ระบายความอัดอั้นไว้ในอกนานแล้วออกมาหมดความทุกข์หนักอกก็เบาลงผมก็โล่งอกหายใจคล่องขึ้นกว่าเก่าท่านได้กรุณาอดทนฟังผมเล่าจนจบแล้วท่านยังกรุณาชี้แจงเหมือนคำตัดสินอันศักดิ์สิทธิ์ควรเคารพให้ผมได้พ้นบาปพ้นกรรมให้หลุดพ้นจากความรู้สึกที่ว่าถูกจองจำจิตใจปล่อยให้เป็นอิสระในบัดนี้แล้วสัญชาตญาณของผมมีความรู้สึกว่าท่านเป็นผู้ที่มาล้างบาปออกจากความรู้สึกทางจิตใจของผมให้หมดสิ้นไปผมกลับเป็นผู้บริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งผมมีความดีใจมากไม่รู้ว่าจะกราบขอบคุณต่อท่านผู้มีพระคุณได้อย่างไรข้าพเจ้าได้ฟังแกพูดทั้งได้เห็นแกเปลี่ยนกริยาท่าทางจากความเศร้าความทุกข์ซึ่งมีความทุกข์หนักกลับสู่สภาพปกติร่าเริงแจ่มใสทางจิตใจทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกปลื้มปิตินึกว่าข้าพเจ้าเคราะห์ดีที่เดินทางโดยรถไฟจึงได้ทราบเรื่องแปลกประหลาดอันมีคุณค่ายิ่งหากข้าพเจ้าเดินทางโดยทางอื่นก็คงจะไม่ทราบอะไรที่เป็นประโยชน์ดังที่ท่านได้ฟังมาแล้วหลังจากที่คุณกสิณได้เล่าเรื่องของแกประมาณ2 ชั่วโมงจึงได้สุดสิ้นเนื้อความที่น่าศึกษาแกก็หลุดพ้นจากเครื่องพันธนาการทางจิตใจข้าพเจ้าก็ได้รับความปิติเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุขเราได้สนทนากันในเรื่องต่างๆต่อไปจนรถไฟถึงจุดหมายปลายทางจากนั้นจึงได้ลาจากกันด้วยความปิติทางจิตใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายกรรมหนักที่ท่านผู้ฟังได้ฟังจบลงไปแล้วนั้นรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องแปลกที่ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ก็เป็นเรื่องจริงที่ได้เกิดขึ้นไปแล้วหวังว่าเรื่องนี้คงจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจคนที่ชอบทำบาปได้มีความรู้สึกระอายชั่วกลัวบาปขึ้นมาบ้างเมื่อรู้ว่ากฎแห่งกรรมมีจริงก็ขอให้เร่งทำแต่ความดีสร้างบุญบารมีให้มากๆชีวิตก็จะมีแต่ความสุขทั้งภพนี้และภพหน้าขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังกฎแห่งกรรมโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทินเจริญธรรม แต่ก่อนฉันนั้นมีกำลังยังกะยาลำสันมีแรงกายละไถ่ทุกวัน
คุณก็สรรเสริญยืนยอพอฉันแก่พ่ายแพ้สังขารวางแผนการบั่นคอกินแรงกายของฉันไม่พอฉันพูดจริงน้อใจคนที่ใดมีความรักที่นั่นมีโศกที่ใดมีความรักที่นั่นมีภัยเมื่อไม่มีความรักเสียแล้วโศกภัยก็ไม่มีนี้เป็นคำตรัสของพระพุทธองค์และเพื่อที่จะช่วยให้ชนทั้งหลายได้พ้นจากความโศกและภัยอันเนื่องมาจากความรักจึงขอเชิญท่านพบกับบทความที่จะวิเคราะห์เรื่องของความรักไว้อย่างละเอียดละออและเจาะลึกในพอกันทีรักเอ่ยได้ณบัดนี้ ความเอ่ยความรักเริ่มสมัครชั้นต้นณหนไหนเริ่มเพาะเหมาะกลางวางหัวใจหรือเริ่มในสมองตรองจงดีแรกจะเกิดเป็นไฉนใครรู้บ้างอย่าอำพรางตอบสำนวนให้ถ้วนทีใครถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงระตีผู้ใดมีคำตอบขอบใจเอ่ยตอบเอ๋ยตอบถ้อยเกิดเมื่อเห็นน้องน้อยอย่าสงสัยตาประสบตารักสมัครไซเหมือนหนึ่งได้อาหารสำราญครันแต่ถ้าแม้นสายใจไม่สมัครเหมือนข้ารักเสียแรกเกิดย่อมอาสันได้แต่ชวนเพื่อนยามาพร้อมกันร้องรำพันสงสารรักหนักหนาเอ่ยเพื่อนหญิงหลายคนมีความทุกข์ในเรื่องของความรักเธอทั้งหลายรู้ดีว่าการมีคู่ครองเป็นความทุกข์อยากจะอยู่เป็นโสดแต่ห้ามใจไม่ให้รักไม่ได้เพราะต้องเห็นหน้ากันอยู่ทุกๆวันหรือแม้นานๆเห็นครั้งก็ยังมีความยินดีพอใจชื่นใจแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ในใจจนบางครั้งก็แสดงออกมาภายนอกบ้างแล้วก็เกิดความละอายต้องมาร้องรำพันสงสารรักกันอีกก็อยากจะตอบเอ๋ย
ตอบถ้อยด้วยสักคน อาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ตั้งใจจะตัดความรักชนิดที่มนุษย์โลกทั่วๆไปเขาหลงนิยมยินดีว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตชีวาเสียเหลือเกินเรื่องของความรักความใคร่มันเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลกมันเป็นความหลงติดโมหะอวิชชาของสัตว์ที่เกิดมาบนโลกนี้รวมทั้งคนด้วยว่าเมื่อโตขึ้นถึงวัยหนึ่งคือวัยรุ่นแล้วจะต้องทำหน้าที่เพิ่มปริมาณของสัตว์โลกไว้ให้กับโลกเกรงว่าจะสูญพันธุ์และการสัมผัสสัมพันธ์เช่นนี้มันให้รสชาติที่ผิดแปลกไปจากรสใดๆที่สัมผัสได้ในโลกนี้สัตว์ทุกชนิดคิดว่าการได้สัมผัสกับรสแปลกๆใหม่ๆผลิตอะไรออกมาได้มากๆเป็นกำไรของชีวิตเป็นความสุขมันเป็นเสมือนกฎข้อบังคับทางธรรมชาติในเรื่องของการสืบพันธุ์ตั้งแต่สัตว์เซลล์เดียวเช่นตัวอะมีบาหรือเชื้อแบคทีเรียต่างๆมันก็มีการสืบพันธุ์แบ่งตัวจาก1เป็น2จาก2เป็น4จาก4เป็น8จาก8เป็น16ไปเรื่อยๆจนมีเชื้อโรคมากมายเมื่อพัฒนาขึ้นมาเป็นสัตว์หลายเซลล์มันก็ยังทำหน้าที่สืบพันธุ์ด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อหน้าที่โมหะอย่างไม่หยุดยั้งจากสัตว์น้ำมาเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกมาเป็นสัตว์เลื้อยคลานพัฒนามาเป็นสัตว์บกสัตว์2 เท้าสัตว์4 เท้าเป็นลิงเป็นคนอะไรต่างๆเหล่านี้เมื่อเกิดมาเป็นคนแล้วก็ยังแพร่พันธุ์ผสมพันธุ์ต่อไปอีกจนบัดนี้คนจะล้นโลกอยู่แล้วอาหารจะไม่พอกินอยู่แล้วแต่คนผู้ซึ่งได้พัฒนาทั้งร่างกายและมันสมองมาอย่างเจริญสูงสุดกว่าสัตว์ใดๆในโลกแล้วก็ยังหลงมัวเมาในการสืบพันธุ์เช่นเดียวกับสัตว์หลายคนที่หลงในกิเลสติดในรสสัมผัสเสียดสีบอกว่ากลัวคนจะสูญพันธุ์เลิกไม่ได้มันเป็นเสมือนธรรมชาติเป็นผู้บงการมันเป็นเสมือนมีพลังอำนาจอะไรที่บังคับให้สัตว์โลกทุกชีวิตรวมทั้งคนที่เกิดมาบนโลกนี้ต้องทำหน้าที่นี้ธรรมชาติมันสร้างมันยั่วยวนจริงๆพอถึงฤดูผสมพันธุ์สัตว์ทุกชนิดจะมีสีสันสดสวยขึ้นนกจะมีขนใหม่ที่สวยงามสัตว์ต่างๆมันจะดึงดูดกันด้วยสีเสียงร้องและกลิ่นที่แรงขึ้นเช่นเดียวกับดอกไม้ที่เปล่งสีส่งกลิ่นเร่งเร้าให้แมลงมาผสมพันธุ์คนก็เช่นเดียวกันพอโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเข้าสู่วัยรุ่นหญิงจะเริ่มมีรูปร่างที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งมากกว่าเด็กๆหน้าตาจะดูมีสีเลือดฝาดสมบูรณ์กริยาท่าทางเสียงจริตดีดดิ้นมากกว่าเมื่อยังเป็นเด็กที่ซื่อๆบริสุทธิ์ชายจะมีเสียงทุ้มขึ้นรูปร่างใหญ่โตขึ้นทั้งหญิงและชายจะเริ่มพิถีพิถันกับเรื่องการแต่งตัวหลงรูปของตนเองและรูปของผู้อื่นสนใจมองเพศตรงข้ามชอบคุยกับเพศตรงข้ามโดยธรรมชาติของการดึงดูดกันแม่เหล็กขั้วต่างกันย่อมดูดกันและผลสุดท้ายหญิงและชายก็ต้องมีพฤติกรรมดังเช่นสัตว์โลกทั้งหลายต้องทำกันคือสมสู่สืบพันธุ์ ม
ทำไมหนอใครเคยถามตนเองบ้างไหมว่าทำไมเราจำเป็นต้องทำพฤติกรรมอย่างเดียวกับสัตว์โลกทั่วๆไปด้วยหรืออำนาจอะไรมาบงการเราก็อำนาจโมหะอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานที่ฝังลึกมาหลายชาติแล้วนะสิอำนาจของความไม่รู้ความจริงตามความเป็นจริงอำนาจของความอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งที่ไม่ควรได้ไม่ควรมีไม่ควรเป็นอำนาจของการเอาอย่างอำนาจของการไม่เป็นตัวเองอ่อนแอต่อผัสสะที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจต้องให้ผู้อื่นมาบำบัดอารมณ์ใคร่อยากของตนเองอย่างน่าระอายมากการเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่มีจิตใจที่ประเสริฐสูงกว่าสัตว์แล้วมันเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนหรือที่จะต้องทำหน้าที่สืบพันธุ์เพิ่มพันธุ์มนุษย์ใช่ถ้าโลกนี้มนุษย์ชักจะน้อยลงจะสูญพันธุ์อยู่แล้วเราจะต้องเร่งกันบำรุงพันธุ์แพร่พันธุ์สืบพันธุ์แต่ปัจจุบันนี้เป็นอย่างนั้นหรือมนุษย์จะท่วมโลกล้นโลกอยู่แล้วไม่ว่ามนุษย์แย่งกันกินแย่งกันใช้จนไร้วัฒนธรรมไร้ศีลธรรมลงทุกวันโลกไม่ต้องการผลิตมนุษย์เพิ่มแล้วต้องการลดจำนวนลงเสียด้วยแล้วทำไมถึงจะต้องสนใจทำในสิ่งที่ไม่ควรทำด้วยเล่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องผลิตแล้วมันเฟ้อแล้วผู้มีปัญญาผู้มีจิตใจสูงจริงเมตตากรุณาอย่างบริสุทธิ์ฉลาดแท้จะไม่ไปโง่ทำหน้าที่อย่างไร้สาระเช่นนี้เลยทำไมจะต้องไปแต่งงานทำไมถึงต้องมีคู่ทำไมถึงต้องกลัวความว้าเหวทำไมเราไม่สามารถพึ่งตนเองได้หรือมั่นใจในตนเองได้เลยหรือเราเรียนหนังสือเรามีวิชาความรู้เรียนจบเราก็มีงานทำเราก็ได้แต่งกับงานที่มีคุณค่าสาระประโยชน์กับสังคมแล้วเรามีความรักแล้วเรารักงานเรารักการเสียสละโดยไม่หวังสิ่งใดๆตอบแทนเป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจมีแต่การให้ไม่ต้องการแม้ความรักความใคร่จากผู้ใดคนใดให้มาเป็นเครื่องพันธนาการของชีวิตเราอีกชีวิตของมนุษย์ที่ได้เกิดมานี้ไม่ใช่เกิดมาเพื่อเสพสุขไม่ใช่เกิดมาเพื่อการวนเวียนสมสู่ไม่รู้จบแต่เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ทุกข์ทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์พ้นทุกข์เพื่อเรียนรู้สัจธรรมเจาะให้ทะลุถึงมายาของโลกที่แสนจะหลอกลวงเราให้ไปหลงติดหลงชอบหลงต้องการมันมาเสพสมใจเรื่อยๆไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอการเสพกามนั้นให้สุขเพียงเล็กน้อยชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นแต่ต้องได้รับทุกข์ทรมานไปอีกนานแสนนานชั่วชีวิตแล้วชีวิตเล่ามนุษย์ที่ฉลาดแล้วได้พัฒนาจิตวิญญาณให้สูงขึ้นแล้วย่อมไม่หลงโง่ให้ตนเองต้องไปรับทุกข์อีกเลยปล่อยให้ผู้ที่เขาไม่รู้เขาเรียนรู้กันต่อไปเถิดเขาทั้งหลายนั้นเปรียบเสมือนแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟคิดว่าไฟนี้จะให้ความสุขสนุกสนานมันก็บินเข้าไประเริงเร่นด้วยความประมาท
ผลสุดท้ายก็คือ ตาย การเป็นคนโสดพระพุทธองค์สรรเสริญว่าเป็นบัณฑิต ผู้ฝักใฝ่ในเมถุนย่อมเศร้าหมอง คนที่เรียนจบปริญญาตรีโทเอกหรือแม้ขั้นด็อกเตอร์ก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตแท้หรอกถ้ายังมีการประพฤติผิดศีลมากในกามมากชู้มากเมียกันอยู่แต่คนที่สามารถเอาชนะใจตนเองเอาชนะกิเลสในเรื่องการสมสู่สืบพันธุ์ได้ทั้งที่ทุกซอกทุกมุมของโลกนี้เขาหลงระเริงไปด้วยกามารมณ์นั่นสิจึงจะเป็นบัณฑิตที่แท้จริงคำว่าความรักมันเป็นเพียงภาษาสมมุติที่มนุษย์เราบัญญัติขึ้นมาใช้จนพากันหลงไหลใฝ่หามาให้ตนโดยเฉพาะความรักระหว่างหญิงกับชายด้วยแล้วดูช่างมีอำนาจประหลาดทำให้คนดีๆกลายเป็นคนหลงไหลมัวเมาไม่เต็มสติสัมปชัญญะเพ้อเม่อลอยกลายเป็นคนหงุดหงิดเจ้าอารมณ์ไปได้ความรักมันให้ความสุขกับคนที่เกิดความรักจริงหรือมันให้ความสุขหรือความทุกข์กันแน่พิจารณาให้ดีๆการที่จิตใจของเราต้องเป็นทาสต้องคอยคิดถึงคนึงหาคนผู้นั้นอยากเห็นหน้าอยากอยู่ใกล้อยากพูดคุยด้วยอยากหัวเราะระริกกระซิกกระซีอยากได้เข้ามาเป็นของตนนั้นมันเป็นความสุขกว่าการอยู่อย่างอิสระเสรีไม่ต้องไปนั่งคิดเพ้อฝันถึงใครใจว่างๆไม่ต้องห่วงหาอาลัยอาวรณ์ถึงใครผู้ใดโดยเฉพาะหรือถามตนเองบ่อยๆซิว่าถ้าเราขาดสิ่งนี้แล้วชีวิตของเราจะต้องตายไหมชีวิตของเราจะอยู่ไม่ได้หรือชีวิตคืออะไรชีวิตของเราประกอบด้วยร่างกายมันสมองและจิตวิญญาณอาหารของร่างกายก็คืออาหารการกินข้าวสุกขนมสดอาหารของมันสมองคือการเรียนรู้วิชาการต่างๆหัดนึกคิดพิจารณาให้แยบคายอาหารของจิตวิญญาณก็คือการเรียนรู้สัจธรรมเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณให้เจริญขึ้นประเสริฐขึ้นแล้วความรักชนิดที่จะต้องเดินทางไปสู่การสมสู่สืบพันธุ์มันจำเป็นอะไรสำหรับชีวิตเรามันเป็นอาหารของอะไรก็เป็นอาหารของความโง่ไงล่ะอดข้าวดอกนะเจ้าชีวาวายไม่ตายดอกถ้าอดเสน่หาเป็นความจริงจริงๆนะหรือใครว่าไม่จริงชีวิตชีวาไม่ได้ขึ้นอยู่กับกามารมณ์ที่เดี๋ยวนี้โลกของชาวตะวันตกกำลังบ้าระห่ำกันมากจนระบาดมาถึงเมืองไทยเขามีฟรีเซ็กส์คือกับใครๆก็ได้ถ้าเขาต้องการและเขาก็ยอมกันด้วยสุนัขมันก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมแต่หญิงไทยยังไม่ใจกล้ามากเท่าหญิงชาวตะวันตกจึงต้องเกิดกรณีคดีข่มขืนฆ่ากันบ่อยๆทั้งนี้เนื่องมาจากกามตัณหาหน้ามืดกระทำเลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์ป่าข่มขืนแล้วยังฆ่าเสียอีกสัตว์มันยังไม่ฆ่ากันเลยนี่หรือคือผลของการเกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐผู้มีจิตใจสูงลองพิจารณาดูสิว่า
ผู้ชายที่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเกิดอารมณ์รักเกิดความใคร่ในกามขึ้นมาเป็นความรักใช่ไหมแล้วที่สุดของความรักเช่นนั้นเขาทำอะไรเขาข่มขืนจนสำเร็จความใคร่แล้วเขารู้สึกว่าเขาทำผิดเขาจึงฆ่าผู้หญิงคนนั้นปิดปากไม่ให้ใครรู้ว่าใครทำแล้วหนีไปนี้เป็นตัวอย่างที่หยาบๆให้เห็นชัดๆถึงผลของพฤติกรรมสุดท้ายปลายทางว่ามันเป็นความเห็นแก่ตัวที่ร้ายขนาดไหนพฤติกรรมที่ทำการสมสู่นั้นมันก็เป็นพฤติกรรมอย่างเดียวกันแบบเดียวกันกับหญิงที่ยินยอมสมัครใจพอใจใช่ไหมแต่พอมีความยินดีพอใจยินยอมเราก็เรียกมันว่าเป็นความสุขเป็นความสมรักสมรสถ้าไม่ยินดีไม่พอใจก็เรียกว่าเป็นการข่มขืนเป็นความทุกข์ทรมานเป็นความร้ายใจดำอำมหิตก็ประพฤติอันเดียวกันการกระทำเช่นเดียวกันไม่แตกต่างกันเท่าใดเลยหญิงที่ถูกข่มขืนหรือยินยอมพร้อมใจก็มีลูกได้เช่นเดียวกันพิจารณาดูให้ดีๆที่การกระทำที่พฤติกรรมสุดท้ายนั้นมันคืออะไรความรักหรือความสุขหรือมันเป็นการทำลายเพื่อให้ได้ความสำเร็จสมใจใคร่อยากในกามารมณ์ของตนเองต่างหากมันเป็นความเห็นแก่ตัวของสัตว์โลกทุกตัวที่เกิดมามันรักชีวิตของมันมากที่สุดมันรู้ว่ามันจะต้องตายมันจะต้องแพร่เชื้อชีวิตของมันไว้ในโลกนี้อีกเพื่อการสืบต่อของมันชาติแล้วชาติเล่าพึ่งตัวผู้มันยินดีที่จะต่อสู้แย่งชิงกันจนชนะแล้วบินขึ้นไปผสมพันธุ์กับนางพญาผึ้งแล้วมันก็ตายมันพอใจที่ได้เสพกามแล้วมันก็ตายนี่หรือคือชีวิตเกิดมาเพื่อบำรุงเลี้ยงร่างกายให้โตขึ้นเจริญขึ้นเป็นหนุ่มสาวแล้วก็สืบพันธุ์ทำงานแพร่พันธุ์เท่านั้นหรือที่จริงสัตว์มันแพร่เก่งกว่ามนุษย์อีกแล้วมนุษย์เนี่ยกำลังแพร่พันธุ์อะไรออกไปแน่ใจหรือว่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นจากการสมสู่ของตนเองจะเป็นพันธุ์ที่ดีมีประโยชน์ให้กับโลกกับสังคมงานอย่างนี้มนุษย์ที่ฉลาดแล้วตาสว่างแล้วลดความเห็นแก่ตัวลงได้แล้วเขาไม่ทำหรอกงานบำเรอกามให้ชายงานอุ้มท้อง9 เดือนงานคลอดลูกงานทำกับข้าวให้สามีกินงานเลี้ยงลูกงานเอาใจสามีญาติพี่น้องของสามีอีกมากมายจิปาถะหญิงที่ฉลาดแล้วย่อมไม่โง่ไปทำงานอย่างนี้แน่นอนต่อให้มีชายหนุ่มแสนหล่อแสนรวยแสนเอาใจถูกใจสักปานใดก็จะพยายามทำความเข้าใจถึงสัจธรรมความจริงว่าเรารักกันอย่างบริสุทธิ์ใจเป็นเพื่อนกันพี่ๆน้องๆกันดีกว่าเราไม่ต้องมีการซ่อนอาวุธระเบิดปรมาณูไว้คอยทำลายล้างกันแม้ระเบิดปรมาณูนั้นจะอัดไว้ด้วยละอองเกสรดอกไม้ผสมน้ำผึ้งก็ตามมันก็ยังเป็นอันตรายร้ายแรงมีพิษภัยถึงตายได้มามากต่อมากแล้วเพราะสิ่งที่โลกเรียกว่าเป็นความรักนี้มันเริ่มต้นด้วยความหอมหวานเมตตาปราณีแต่จุดประสงค์ของมันก็คือการลวงล่อเพื่อให้ได้เหยื่อมาเสพสมใจสมกายเท่านั้นเอง
กายในรูปของตนเองและผู้อื่นลงให้ได้มากที่สุดพร้อมกับตั้งจิตให้อยู่ในพรหมวิหารสี่มีทั้งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแม้จะยังมีการสัมพันธ์อยู่ด้วยการงานด้วยสังคมก็จะไม่ผูกพันกันแม้ทางจิตวิญญาณเลยต่างคนต่างทำหน้าที่ที่ดีที่สุดของตนหลายคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเพราะยังอ่อนต่อโลกนักยังรู้ไม่เท่าทันมายาของโลกชีวิตของหนุ่มๆสาวๆเป็นชีวิตที่เพิ่งเริ่มต้นเหมือนดอกกุหลาบที่เพิ่งแรกแย้มอย่าเลยอย่าไปหลงตัวหลงตนว่าฉันงามฉันสวยฉันดีมีแมลงผู้แมลงพึ่งมาเชยมาชมมาดอมดมเลยชีวิตของเธอควรจะอยู่ไปให้งามพร้อมสมบูรณ์เต็มที่กว่านี้คนอยู่เป็นโสดจะทำอะไรก็ได้เป็นตัวของตัวเองมากกว่าไม่ต้องเป็นทาสของใครผู้ใดทำงานรักงานรักเพื่อนมนุษย์หลายๆคนเป็นหมู่เป็นกลุ่มมิตรดีเพื่อนดีสหายดีดีกว่าไปทุ่มโถมทั้งกายทั้งใจให้กับคนเพียงคนเดียวซึ่งเขาไม่รักเราอย่างแท้จริงอย่างบริสุทธิ์ใจหรอกสู้คุณพ่อคุณแม่ของเราก็ยังไม่ได้ท่านรักเราด้วยความบริสุทธิ์ใจท่านให้อภัยลูกได้เสมอถ้าเราจะมอบกายมอบใจให้เราควรจะให้คุณพ่อคุณแม่ของเราดีกว่าท่านให้ร่างกายนี้กับเราเลี้ยงดูเรามาอย่างดีเราได้ตอบแทนบุญคุณท่านบ้างหรือยังเรารักท่านมากเท่าท่านรักเราเมตตากรุณาต่อเราหรือยังถ้ายังอย่าเพิ่งไปริรักใครเลยจะช้ำใจตายเปล่าๆอยู่ไปนานๆอีกหน่อยแล้วจะพบว่าแม้คนที่เขาเคยบอกว่ารักเรามากที่สุดเขาก็จะไปพูดคำนี้กับคนอื่นๆอีกและแม้ตัวของเราเองก็จะไม่รักใครเพียงคนเดียวหรอกถ้าใครถูกใจถูกกิเลสเราเอาใจเรามากกว่าชายคนนั้นก็จะรักจะชอบเขาอีกแท้จริงเรารักตัวของเราเองต่างหากใครผู้ใดมาทำให้เราได้เสพสมใจพอใจเราก็รักคนนั้นอยากได้คนนั้นมาเป็นเจ้าของเหมือนกับเราเห็นเสื้อสวยๆตัวหนึ่งเราก็รักมันอยากได้มันมากก็พยายามจะหาเงินไปซื้อมันมาใส่ได้เชยชมสมใจก็สุขลองพิจารณาดูสิว่าเรารักเสื้อตัวนั้นหรือเรารักตัวเองกันแน่ถ้าเสื้อตัวนั้นใส่แล้วไม่สวยสมใจเราก็ไม่ชอบมันรักมันใช่ไหมมนุษย์ทุกคนทุกชีวิตในโลกนี้ไม่ได้รักใครนอกเหนือกว่าตนเองเลยมนุษย์รักชีวิตรักตนเอง
หวงแหนตนเองมากที่สุดพยายามหาสิ่งมาเสพสุขสมใจให้ได้มากที่สุดมนุษย์จึงเป็นผู้ทำลายมากที่สุดด้วยใครเคยได้ยินที่เขาพูดกันว่ารักปานจะกลืนกินบ้างไหมแมวมันก็รักหนูปานจะกลืนกินเหมือนกันแมวเห็นหนูที่ไหนจะต้องเดินตามวิ่งตามตื้อให้ได้หนูมากลืนกินจนได้แล้วมามองดูมนุษย์บ้างสิจะยกบทเพลงขึ้นมาให้สังเกตข้อความที่ว่าตอบเอ๋ยตอบถ้อยเกิดเมื่อเห็นน้องน้อยอย่าสงสัยตาประสบตารักสมัครไซเหมือนหนึ่งได้อาหารสำราญครันเห็นหรือไม่ว่าชายเขาได้เห็นหญิงสาวเขาก็รู้สึกว่าหญิงนั้นเป็นอาหารของเขาเขาอยากจะได้เสพให้สุขสำราญบานใจเหมือนสุนัขจิ้งจอกเห็นเนื้อกวางฉะนั้นดังนั้นความรักนี้คือความเห็นแก่ตัวอย่างที่สุดทำลายล้างผลาญกันอย่างซ่อนเร้นแอบแฝงมีมายาที่สุดค่อยๆฆ่ากันด้วยสายใจสายตาวาจาและท่าทางถ้าผู้ใดปฏิญาณตนว่าจะไม่ฆ่าใครด้วยเกสรดอกไม้หรือฆ่าใครด้วยความรักแล้วเจริญเมตตาอยู่เสมอๆในฐานะที่เกิดมาเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันแล้วก็คงจะพ้นภัยสบายใจเบิกบานแจ่มใสสมเป็นพุทธะที่มีความรักอันเป็นพราดรภาพสันติภาพต่อกันได้อย่างบริสุทธิ์ใจวิราคะ พันธนาการใดเล่าที่มีอานุภาพเหนือเครื่องจองจำทั้งมวลมันคือโซ่ตรวนที่อ่อนนุ่มดุจใยไหมแต่แน่นเหนียวยิ่งกว่าใยบัวแต่ละข้อต่อร้อยด้วยเกสรดอกไม้ที่หอมหวนเย้ายวนใจมันคือพันธนาการแห่งกามฉันทะอันมีรูปลักษณ์ที่ตรึงตาซุ้มเสียงไพเราะดุจระฆังแก้วกลิ่นกลุ่นที่ตามเตือนให้หวนหารสล้ำที่ดื่มด่ำสัมผัสที่นุ่มนวลระมุนละไมอันรัดรึงใจให้ไหวหวามฟุ้งซ่านร้อนรนและลุ่มหลงขุนศึกผู้เก่งกล้านางพญาผู้ทรนงก็ต้องพ่ายแพ้ศิโรราบสิ้นฤทธิ์สิ้นศักดิ์ศรีเมื่อถูกจองจำด้วยโซ่ตรวนแห่งกามฉันทะเป็นความร้อนแรงที่แฝงเร้นดื้อรั้นแต่อ่อนหวานบริสุทธิ์แต่แฝงด้วยมายาจึงยากยิ่งสำหรับผู้ตกเป็นทาสของมันที่จะถ่ายถอนตัวเองให้ได้รับอิสรภาพพันธนาการแห่งกามหลอกหลอนประสาทแห่งการรับรู้ให้เลอะเลือนวิปลาสจึงเห็นมันเป็นดั่งมาลัยที่ร้อยเรียงด้วยบุปผาหอมเป็นโซ่ทองที่ชุบชโลมด้วยน้ำทิพย์อันจะคล้องประสานสองดวงใจให้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวแท้ที่จริงมันก็คือโซ่เหล็กอันร้อนแดงจากหลุมถ่านเพลิงที่ลุกโพลงที่ผูกรัดดวงจิตของผู้ที่หลงผิดให้ปวดร้าวแสบร้อนและรนทุรายผู้ตกเป็นเหยื่อของกามฉันทะจึงจะต้องถูกจองจำด้วยทุกขเวทนาประทับรอยแผลที่คั่วหัวใจให้ทรมานไปตราบนานเท่านานจนกว่าผู้นั้นจะเรียนรู้เท่าทันถ
ถึงพิษภัยอันร้ายกาจแห่งกามคนใจกว้างมองทะลุข้อลี้ลับแห่งชีวิตจะมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นให้เกียรติต่อเหตุผลส่วนตัวของผู้อื่นสามารถเข้าใจถึงความแตกต่างทางสังคมชีวิตจิตใจอารมณ์และร่างกายของแต่ละบุคคลแต่ละเพศแต่ละวัยได้อย่างท่องแท้ข้อที่พระพุทธองค์ตรัสว่าความรักใดๆเสมอด้วยความรักตนมิได้มีนั่นเป็นความจริงที่โลกยอมรับแล้วดังนั้นในการกระทำแทบทุกอย่างบุคคลจึงมักคำนึงถึงเหตุผลส่วนตัวก่อนเหตุผลอื่นใดแม้ชายหนุ่มที่กำลังหลงรักหญิงสาวซึ่งเขารู้สึกว่าอาจสละชีวิตเพื่อเธอได้ก็ไปจากเหตุผลส่วนตัวที่ว่าเธอเป็นแหล่งแห่งความสุขของเขาเธอเป็นผู้ทำจิตใจของเขาให้ชื่นบานถ้ามีโอกาสอยู่ด้วยกันเธอจะเป็นผู้อำนวยความสุขให้เขาได้ทางฝ่ายหญิงสาวก็เช่นกันการที่เธอยอมมอบทั้งกายและชีวิตจิตใจของเธอให้อยู่ในความรับผิดชอบของชายหนุ่มก็เพราะเธอตระหนักว่าเขาเป็นผู้สามารถคุ้มครองเธอได้สามารถให้ความสุขแก่เธอและครอบครัวได้เขาเป็นบุคคลที่เธอภูมิใจเป็นแสงสว่างแห่งความหวังในอนาคตของเธออนาคตซึ่งสตรีส่วนใหญ่เป็นห่วงวิตกกังวลพร้อมๆกันนั้นก็สร้างความหวังขึ้นอย่างบันเจิดเพลิดเพลินหวังเพื่อที่จะให้อนาคตสดใสและสมบูรณ์จนบางครั้งก็เลยขอบเขตไปจนกลายเป็นการสร้างวิมานในอากาศด้วยคุณลักษณะแห่งการเป็นห่วงอนาคตนี้สตรีจึงมักเก็บออมและสะสมทรัพย์ได้ดีกว่าชายส่วนชายนั้นชอบแต่จะหาความสุขในปัจจุบันขอให้ได้กินสบายเที่ยวสบายมีทรัพย์ใช้ไปเดือนปีก็พอใจแล้วแม้แต่บุคคลทุกคนจะรักตัวแต่ชายดูเหมือนจะรักตัวน้อยเมื่อเทียบกับความรักตัวของเพศหญิงการที่สตรีรักยากทั้งที่เธอมองเห็นอย่างชัดแจ้งว่าชายผู้นั้นมีคุณลักษณะทุกอย่างที่เธอควรจะรักแต่เพราะเธอมีความรักตัวอย่างเข้มแข็งนั่นเองกว่าจะคลายความรักตัวลงได้แล้วค่อยๆแบ่งความรักตัวไปรักตนแห่งคนอื่นคือชายที่เห็นดีเห็นงามและต้องใช้เวลานานและเมื่อได้คลายออกแล้วก็เป็นการยากอีกเหมือนกันที่จะเรียกคืนเข้ารูปรอยเดิมคำว่ารักของสตรีนั้นมีราคาแพงมากเธอตีราคาคำนี้เสมอด้วยชีวิตและความหวังทั้งหมดแต่ก็มีอยู่บ้างเหมือนกันที่สตรีใจโลเลมีความรักไม่แน่นอนเอาแต่ใจตัวมีความคิดสั้นแสวงหาแต่ความสุขอันฉาบฉวยไม่มีมาตรฐานอะไรเลยความหวังอันหนึ่งของสตรีเมื่อมีความรักและแต่งงานก็คือหวังว่าเขาจะเป็นของตนแต่ผู้เดียวไม่เอาใจไปเผื่อแผ่กับใครอีกแต่ก็มีสตรีน้อยคนนักที่จะสมหวังในเรื่องนี้มีสตรีน้อยคนเหลือเกินที่จะประสบโชคดีในเรื่องนี้ผู้ชายเป็นเพศที่ชอบริเริ่มเขาไม่ได้ริเริ่มเฉพาะเรื่องอื่นเท่านั้นแม้แต่เรื่องรักๆใคร่ๆเขาก็ชอบริเริ่มด้วยเหมือนกันส่วนสตรีนั้นไม่ชอบริเริ่มอะไรแต่ชอบคุ้มครองรักษาอะไรที่เธอได้มาแล้วจึงมักคุ้มครองรักษาด้วยดี
รวมทั้งคุ้มครองรักษาความรักและคนที่ตนหลงรักอีกด้วยนักล่าสัตว์จะเก่งกาจสักเพียงใดก็มิได้รับเกียรติจากโลกอย่างดีเขาก็เป็นเพียงนักล่าสัตว์เท่านั้นแต่นักล่าคนนี่สิยิ่งล่าได้มากเท่าใดก็มีเกียรติก้องมากเท่านั้นเป็นวีรชนเป็นมหาบุรุษมีความสำคัญที่โลกต้องก้มศีรษะให้นอกจากนักล่าคนในด้านชีวิตคือทำลายล้างชีวิตแล้วก็ยังมีนักล่าจิตใจของผู้อื่นก็มีอยู่ไม่น้อยสร้างรอยแผลรอยช้ำให้แก่ผู้อื่นจนกลายเป็นความหลังอันไม่มีวันลืมเลือนบางทีเพศชายก็มีความภูมิใจผิดๆว่าถ้าได้ล่าเพศตรงข้ามได้จำนวนมากเท่าใดก็แสดงถึงความเก่งกล้าสามารถเท่านั้นเขาถือเสมือนว่าเพศหญิงทุกคนเป็นศัตรูของเขาเมื่อผ่านเข้ามาในชีวิตจะต้องทำลายล้างให้หมดแต่บางทีก็เป็นความผิดของผู้หญิงด้วยเหมือนกันที่กระทำบางอย่างอันเป็นเหตุก่อความชอกช้ำและความผิดหวังแก่ชายมากจนเขาไม่อาจจะคงความเป็นสุภาพบุรุษอยู่ได้อีกต่อไปจึงต้องการล้างผลาญทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเธอได้ก่อสิ่งอันเป็นอันตรายอย่างยิ่งแก่มนุษย์เพศเดียวกับเธอไว้กรรมอันให้ผลแก่มนุษย์เพศเดียวกันจึงแสดงฤทธิ์ต่อไปจนกว่าบุคคลผู้มีส่วนร่วมในกรรมอันนั้นจะไปกระทบเข้ากับอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้เขาหันหลังกลับอย่าพูดอะไรมากเลยเรื่องทำนองนี้จะต้องมีส่วนรู้เห็นเป็นใจกันอยู่เว้นแต่จะมากหรือน้อยเท่านั้นถ้ามาลีไม่เพเยอกรีบแมลงตัวใดจะสามารถเข้าไปเชยเกสรได้มนุษย์เป็นสัตว์เมืองและเป็นสัตว์เมืองที่ไม่รู้จักเข็ดหลาบความทุกข์ที่ตัวได้รับเองอยู่เนืองๆรวมทั้งสิ่งที่ได้รู้ได้เห็นน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับถือเป็นบทเรียนให้เว้นสิ่งที่ควรเว้นประพฤติสิ่งที่ควรประพฤติแต่มนุษย์เป็นสัตว์ที่ไม่รู้จักเข็ดหลาบดูเหมือนไม่มีใครเคยได้รับบทเรียนจากประวัติศาสตร์เลยโลกมนุษย์จึงเป็นเยี่ยงนี้ต่อไปและต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดเราทราบดีว่าความรักเป็นอย่างไรความพร่องนั่นเองทำให้คนต้องแสวงหาความรักและสิ่งที่รักที่คนรักกันนั้นมิใช่เพราะมีอารมณ์รักแต่เพราะเขารู้สึกว่าถ้าไม่ได้รักดูเหมือนจะขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งในชีวิตตราบใดที่ยังไม่มีที่รักตราบนั้นดูเหมือนว่าชีวิตยังไม่มีความสมบูรณ์แท้ฉะนั้นการที่เรารักจึงไม่ใช่เพราะความรักอะไรเลยที่แท้เป็นเพราะความรักช่วยให้เรามีความรู้สึกสมบูรณ์ไม่ขาดไม่พร่องดังนั้นผู้มีความสมบูรณ์อยู่ในตนย่อมไม่ต้องการสิ่งใดไม่ต้องการที่รักไม่ต้องการความรักในชีวิตมนุษย์นั้นยากนักที่จะให้สมบูรณ์ไปเสียทุกอย่างทุกแง่ทุกมุมคนที่โชคดีในเรื่องหนึ่งก็มักโชคร้ายในอีกเรื่องหนึ่งบางคนประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูงแต่ไม่เคยประสบผลสำเร็จเลยในเรื่องของความรักคนที่จะได้มาก็มองไม่เห็นว่าดีส่วนคนที่เห็นว่าดีก็ไม่มีทางที่จะได้คนที่เราปองใจใฝ่หาก็พยายามที่จะเลี่ยงหนีคนที่เราหลีกหนีก็พยายามวิ่งตามไม่ค่อยมีความพอดีกันในเรื่องของความรักเพราะความไม่พอดีนี่เองความรักจึงเป็นสิ่งทรมานทั้งคนวิ่งหนีและคนวิ่งตามจริงอยู่ความรักเป็นสะพานเชื่อมชีวิตให้เนื่องถึงกันอย่างสนิทแน่นแต่ตัวความรักนั่นแหละที่เป็นสิ่ง
ที่ทำลายสะพานแห่งชีวิตนั้น เมื่อความรักสลายลงเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทรยศแทนที่สายใยแห่งมิตรภาพจะยังคงเหลืออยู่บ้างแต่มันกลับกลายไปเป็นความข้างแค้นเกลียดชังเพราะหัวใจได้รับความระกำช้ำชอกเสียแล้วลำพังแต่ความแค้นอย่างเดียวอันสืบเนื่องมาจากเรื่องอื่นๆคงไม่ทำให้หัวใจบอบช้ำมากนักแต่ถ้าความแค้นนั้นสืบเนื่องมาจากความรักแล้วมันเป็นประหนึ่งดื่มน้ำขมผสมน้ำหวานรสชาติจึงโรดโผนแสลงอารมณ์อย่างยากที่จะอธิบายได้ความคับแค้นของบุคคลผู้ประกอบเมถุนธรรมมีอยู่บุคคลผู้ประกอบเมถุนธรรมย่อมลืมแม้คำสั่งสอนและย่อมปฏิบัติผิดการปฏิบัติผิดนี้เป็นกิจไม่ประเสริฐของบุคคลนั้นบุคคลใดประพฤติอยู่ผู้เดียวในการก่อนแล้วเสพเมถุนธรรมในภายหลังบัณฑิตทั้งหลายกล่าวบุคคลนั้นว่าเป็นคนที่มีกิเลสมากในโลกเหมือนยวดยานที่แล่นไปใกล้เหวฉะนั้นยศและเกียรติคุณในการก่อนของบุคคลนั้นย่อมเสื่อมบุคคลเห็นโทษแม้นี้แล้วควรศึกษาไตรสิกขาเพื่อละเมถุนธรรมผู้ใดไม่ละเมถุนธรรมผู้นั้นถูกความดำริครอบงำแล้วซบเซาอยู่เหมือนคนกำพร้าฉะนั้นผู้นั้นฟังเสียงอันระบือไปของชนเหล่าอื่นแล้วเป็นผู้เก้อเขินเช่นนั้นอันหนึ่งผู้ใดอันวาทะของบุคคลอื่นตักเตือนแล้วยังกระทำกายทุจริตเป็นต้นผู้นี้แหละเป็นผู้มีเครื่องผูกใหญ่ย่อมถือเอาโทษแห่งมุสาวาทบุคคลอันผู้อื่นรู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นบัณฑิตอธิษฐานการเที่ยวไปผู้เดียวแม้ในภายหลังประกอบเมถุนธรรมย่อมมัวหมองเหมือนคนงมงายฉะนั้นมุนีในศาสนานี้รู้โทษในเบื้องต้นและเบื้องปลายแล้วควรกระทำการเที่ยวไปผู้เดียวให้มั่นคงไม่ควรเสพเมถุนธรรมควรศึกษาวิเวกเท่านั้นการประพฤติวิเวกนี้เป็นกิจอันสูงสุดของพระอริยเจ้าทั้งหลายมุนีไม่สำคัญตนว่าเป็นผู้ประเสริฐสุดด้วยวิเวกนั้นมุนีนั้นแลย่อมอยู่ใกล้พระนิพพานหมู่สัตว์ผู้ยินดีแล้วในกามทั้งหลายย่อมรักใคร่ต่อมุนีผู้สงัดแล้วเที่ยวไปอยู่ผู้ไม่มีความห่วงใยในกามทั้งหลายเป็นผู้ข้ามโอคะได้แล้วฉะนี้แลดูก่อนภิกษุทั้งหลายเชิญท่านทั้งหลายจงพิจารณาเห็นในกายนี้ว่าไม่งามมีความสำคัญในอาหารว่าเป็นของปฏิกูลมีความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าไม่น่ายินดีพิจารณาเห็นในสังขารทั้งปวงว่าเป็นของไม่เที่ยงอยู่เถิดดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนฝีที่เกิดขึ้นหลายปีฝีนั้นเพิ่งมีปากแผล9 แห่งมีปากแผลที่ยังไม่แตก9 แห่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะพึงไหลออกจากปากแผลนั้นสิ่งนั้นเป็นของไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นน่าเกลียดทั้งนั้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งพึงไหลเข้าสิ่งนั้นเป็นของไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นน่าเกลียดทั้งนั้นฉันใดคำว่าฝีนี่แลเป็นชื่อของกายอันประกอบไปด้วยมหาภูตรูปทั้ง4มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิดเจริญขึ้นด้วยข้าวสุกและขนมสดมีความไม่เที่ยงต้องลูบไล้นวดฟัน
มีความกระจัดกระจายเป็นธรรมดากายนั้นมีปากแผล9 แห่งมีปากแผลที่ยังไม่แตก9 แห่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งย่อมไหลเข้าไหลออกจากปากแผลนั้นสิ่งนั้นเป็นของไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นน่าเกลียดทั้งนั้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งย่อมไหลเข้าสิ่งนั้นเป็นของไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นน่าเกลียดทั้งนั้นฉันนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลเธอทั้งหลายจงเบื่อหน่ายในกายนี้ท่านจงดูรูปร่างกายอันกระสับกระส่ายไม่สะอาดเปื่อยเน่าจงอบรมจิตให้ตั้งมั่นโดยดีมีอารมณ์เป็นหนึ่งด้วยอสุภสัญญาร่างกายนี้ฉันใดร่างกายของท่านก็ฉันนั้นร่างกายของท่านฉันใดร่างกายนี้ก็ฉันนั้นร่างกายเป็นของเน่าเปื่อยมีกลิ่นเหม็นฟุ้งไปอันพวกชนพาลปรารถนากันยิ่งนักเมื่อท่านพิจารณาร่างกายอย่างนี้ไม่เกลียดค้านทั้งกลางวันกลางคืนทั้งตลอดแล้วจักเห็นด้วยปัญญาของตนได้เมื่อเราเป็นผู้ไม่ประมาทค้นคว้าอยู่โดยอุบายอันแยบคายจึงเห็นกายนี้ทั้งภายในและภายนอกตามความเป็นจริงที่นั้นเราจึงเบื่อหน่ายในกายและคลายความกำหนัดในภายในเป็นผู้ไม่ประมาทไม่เกาะเกี่ยวในสิ่งอะไรเป็นผู้สงบระงับดับสนิทแล้วร่างกายนี้เต็มไปด้วยของอากูลและของอันเป็นมลทินต่างๆมีหลุมคูดใหญ่เป็นที่เกิดเป็นประดุจบ่อน้ำคร่ำอันมีมานานเป็นดุจฝีใหญ่เป็นดุจแผลใหญ่เต็มไปด้วยหนองและเลือดเต็มไปด้วยหลุมคูดมีน้ำไหลออกเป็นนิดมีของเน่าไหลออกอยู่ทุกเมื่อกายอันเน่าเปื่อยนี้รัดดึงด้วยเอ็นใหญ่60 เส้นฉาบทาด้วยเครื่องฉาบทาคือเนื้อหุ้มห่อด้วยเสื้อคือหนังเป็นของหาประโยชน์มิได้เป็นของสืบต่อกันด้วยร่างกระดูกเกี่ยวร้อยด้วยได้คือเส้นเอ็นเปลี่ยนอิริยาบถได้เพราะมีเครื่องประกอบพร้อมอันร่างกายนี้สะสมไว้แต่ของสกปรกโสโครกมีสิ่งปฏิกูลไหลออกจากทวารทั้ง4มีช่องหูช่องจมูกเป็นต้นเป็นที่อาศัยแห่งสัตว์เล็กสัตว์น้อยเป็นป่าช้าแห่งซากสัตว์นานาชนิดเป็นรังแห่งโรคเป็นที่เก็บมูดและกรีดอุปมาเหมือนถุงหนังซึ่งบรรจุเอาสิ่งโสโครกต่างๆเข้าไว้และซึมออกมาเสมอๆเจ้าของกายจึงต้องชำระล้างขัดถูวันละหลายๆครั้งเมื่อเว้นจากการชำระล้างแม้เพียงวันเดียวหรือ2 วันกลิ่นเหม็นก็จะปรากฏเป็นที่รังเกียจเป็นของหน้าขยะแขยงร่างกายนี้เป็นเหมือนเรือนที่สร้างด้วยโครงกระดูกมีหนังและเลือดเป็นเครื่องฉาบทาที่มองเห็นเปล่งปลั่งผุดผาดนั้นเป็นเพียงผิวหนังเท่านั้นเหมือนมองเห็นความงามแห่งหีบศพอันวิจิตรการตาผู้ไม่รู้ก็ติดในหีบศพนั้นแต่ผู้รู้เมื่อทราบว่าเป็นหีบศพแม้ภายนอกจะวิจิตรการตาเพียงไรก็หาพอใจยินดีไม่เพราะทราบชัดว่าภายในแห่งหีบอันสวยงามนั้นมีสิ่งปฏิกูลพึงรังเกียจ พ
กิเลส3ประการคือราคะโทสะและโมหะย่อมเผาบุคคลผู้ยอมอยู่ใต้อำนาจของมันให้รุ่มร้อนกระวนกระวายเหมือนไฟเผาไหม้ท่อนไม้และแกลบให้แห้งเกรียมข้อแตกต่างแห่งกิเลสทั้ง3ประการนี้ก็คือราคะนั้นมีโทษน้อยแต่คลายช้าโทสะมีโทษมากแต่คลายเร็วโมหะมีโทษมากด้วยคลายช้าด้วยบุคคลซึ่งออกบวชแล้วประพฤติตนเป็นผู้ไม่มีเรือนเรียกว่าได้ชักกายออกห่างจากกามราคะแต่ถ้าใจยังหมกมุ่นพัวพันอยู่ในกามก็หาสำเร็จประโยชน์แห่งการบวชไม่คือเขาไม่สามารถที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบได้อุปมาเหมือนไม้สดชุ่มด้วยยางแม้จะวางอยู่บนบกบุคคลผู้ต้องการไฟก็ไม่อาจนำมาสีให้เกิดไฟได้เพราะฉะนั้นภิกษุภิกษุณีผู้ชักกายออกจากกามแล้วควรพยายามชักใจออกจากกามความเพลิดเพลินหลงไหลเสียด้วยธรรมคือคุณากรส่วนชอบสาธรดูดจะดวงประทีปชัชวานแห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องจัดสันดานสว่างกระจ่างใจมนทำได้นับร้อยบางคนเป็นแบบพึ่งชนและก้าวกับทางนรพานสมญาโลกอุดรพิสดารอันลือโอฬารพิสุทธิ์พิเศษสุขใสอีกทางต้นทางคันไลนามขนานคานไทยปฏิบัติปริยัติเป็นสองคือทางดำเนินดุจจะครองให้ล่วงลุปองยังโลกอุดรโดยตรงข้าขออ่อนอุตมงนอบธรรมจำนงด้วยจิตและกายวาจา ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟัง
ก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีตั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องตั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10
จาดปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดหนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสารถิสัทธาเตวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตะมังมาแถมแล้วเนื้อพ่อออกแม่ออกพี่ป้านาอาลูกเต้าหลานเลนมาแถมแล้วจะได้ยินเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงวัดมาถึงที่นอนมาถึงบ้านมาถึงในมุ้งในสุดมาถึงในครัวไฟมาถึงในห้องน้ำมาถึงในรถที่กำลังขับอยู่มาถึงในไร่ในสวนมาถึงกาดถึงลีมาถึงกุฏิกุฏางสล็อกออกแอกที่พี่น้องทั้งหลายพากันเปิดวิทยุรับฟังรายการนี้มาทำแล้ว
ฮือความอุ่นหนาฝาข้างฮือความอุ่นอกอุ่นใจกับพี่ป้านาอาศรัทธานาบุญทั้งหลายเป็นที่น่าดีใจภูมิใจที่ท่านทั้งหลายบละบขว้างสถานีวิทยุเปิดละไว้ก็มีเพื่อตื่นขึ้นมาจะได้ฟังน้ำธรรมคำสอนการฟังธรรมนี้บ่จำเป็นจะต้องมีเก้าอี้มีโต๊ะมีตังที่นั่งเสื้อสาดขันดอกขันไม้แต่งตัวสีขาวเตี่ยวขาวเสื้อขาวสิ้นขาวเสื้อขาวฟังอย่างสบายเพราะการฟังธรรมอย่างสบายตามกาลเวลานี้เป็นมงคลจะนั่งอยู่ก็ได้นอนอยู่ก็ได้ล้างถ้วยอยู่ก็ได้ซักผ้าอยู่ก็ได้กำลังนึ่งข้าวอยู่ก็ได้ปรุงอาหารตำน้ำพริกน้ำพงอยู่ก็ได้อย่างสบายแต่ขอย้ำหน่อยนึงขอให้พยายามฟังมันติดต่อกันเพราะว่าบางกรรมนั้นคนถามมาว่าตะกี้ว่าเชื้อใดก็ย้อนมาแถมเพราะว่าฟังบัดชัดบัดทีเอาใจจดจ่อในการฟังจะเข้าใจชัดเจนดีดังได้กล่าวไว้ว่าอาหารการกินที่เฮาดื่มเข้าไปใจเข้าไปเป็นอาหารบำรุงทางร่างกายความรู้ต่างๆที่เฮาไปศึกษาเล่าเรียนมาเป็นอาหารบำรุงทางสมองก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเพื่อเอาประกอบกิจกรรมงานของตัวเองประกอบอาชีพโดยมันสมองโดยกายก็มีการทำให้ใส่สวนการขับรถขับราก็โดยกายอาหารก็มีถมเทไปทางมันสมองก็มีวิทยุฟังมีทีวีพ่อมีหนังสือพิมพ์อ่านหรือไปศึกษาเล่าเรียนจากผู้รู้ทั้งหลายเสี่ยงเงินพ่องบ่เสี่ยงเงินพ่องเพื่อได้ความรู้เป็นต้นว่าแกะสลักกาแป่งโต๊ะแป่งตังกายิบผ้ายิบครัวนี่การของไม่ย่าไม่ยิงจะต้องเฮียนทั้งนั้นถ้าบ่เฮียนนี่บ่ฮู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นเพื่อจะเอาความรู้มาใส่มันสมองแต่ว่าทางจิตใจข้อที่3นี่คือกายมันสมองและจิตใจก็จำเป็นจะต้องเฮียนเสียก่อนจะทำให้จิตใจของคนเฮานี่ได้รับข้อมูลที่แท้จริงจะได้ดำเนินชีวิตไปตามธรรมชาติถ้าเฮาบ่ศึกษาเล่าเรียนเสียก่อนเฮาปฏิบัติไปผิดทุกในพุทธภาษิตบอกว่ากัลยาณกาลีกัลยาณังปาปักกาลีจะปาปกังบุคคลทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบางคนก็บ่เข้าใจเพราะทำความดีมาแล้วเพื่อหวังให้คนอื่นหันคือคนอื่นยกย่องสรรเสริญบางทีก็บ่ได้ดีเพราะเพราะทำดีบ่ถูกที่บ่ถูกต้องจะเลี้ยงหมูก็บ่เข้าใจในเรื่องของหมูเลี้ยงไก่บ่รู้เรื่องของไก่ก็เลยเอามาเลี้ยงไปเลยที่สุดมาก็เลี้ยงบ่ใหญ่บ่โตสักตัวเพราะบ่มีความรู้การปฏิบัติธรรมเพื่อได้ความดีก็อย่างเดียวกันเมื่อเจ้าหลายสถานีวิทยุมีท่านพระครูท่านมหาท่านด็อกเตอร์ครูบาอาจารย์ได้ออกอากาศวิทยุมาเจ้าสุดแล้วแต่ไผจะฟังของไผเป็นอาหารทางจิตทางใจทั้งนั้นถ้าขาดอาหารทางจิตทางใจอยู่ก็บ่ม่วนแยะหยังก็บ่ถูกต้องทำมาค้าขายก็บ่ร่ำบ่รวยเหมือนเปิ้นเพราะขาดศีลขาดธรรมนั่นเองขอขอบคุณท่านผู้ฟังทั้งหลายตลอดถึงพระเจ้าพระสงฆ์ตามวัดตามวาต่างๆเปิดเครื่องกระจายเสียงตามสายคือพี่น้อง10 ชาวบ้านได้ฟังธรรมะบางทีเฮาทำมาจนพอเกิงคนกลางคนแล้วบ่หันได้ดีสักเตื้อเพราะว่าได้ข้อมูลที่บ่ถูก
เอาไปทำจึงเป็นเหตุให้เราบ่ได้ดิบได้ดีเหมือนเปิ้นเหมือนต้านถ้ามันถูกคอกมันกำเดียวมันก็ได้ดีแล้วคำว่าดีนี่บ่ได้หมายความว่าเป็นคนร่ำรวยมั่งมีสีสุขมียศถาบรรดาศักดิ์ในที่นี้บ่ได้หมายความว่าเช่นนั้นคำว่าดีนี่หมายความว่าในบ้านในจองในหอในเฮือนบ่เดือดร้อนอยู่อย่างสบายอกสบายใจไปที่ไหนมาที่ไหนคนต้อนรับขับสู้ยินดียินบานถือว่าเป็นสิ่งมงคลเข้าบ้านเขาจองอันนี้เขาว่าเป็นคนดีแล้วอย่าไปคิดว่าคนมั่งมีสีสุขที่เขาว่าผู้ดีเป็นคนดียังบ่เตื้อคนที่มีความรู้มากมายก่ายกองเป็นเจ้าคนนายคนเป็นผู้ดีตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้วยังบ่ใจว่าเป็นคนดีเตื้อคนดีนั่นก็คือคนซื่อสัตย์สุจริตบ่เป็นพิษเป็นภัยกับสังคมบ่เป็นพิษเป็นภัยกับไผคนดีอันนั้นคือหมายถึงคนดีเป็นผัวก็เมียฮักเป็นเมียก็เมียฮักบัดถ้าว่าจะต้องเป็นผู้รักผู้ใหญ่แค่เป็นผัวกันเมียกันตอนนั้นดีต่อกันก็ชื่อว่าเป็นคนดีได้แล้วบ่ต้องมีทรัพย์สมบัติมหาศาลก็เป็นคนดีได้แล้วดีของสังคมเฮาจะเปรียบไปนี้ในโลกของเฮานี่เปรียบเหมือนกับรถยนต์นี่จะต้องประกอบด้วยอะไหล่ต่างๆในหัวรถและเครื่องของรถถ้าอันใดมันก็ดีไปเหี่ยหมดแล้วการใช้งานมันก็คล่องขึ้นน้ำมันก็มีตึงน้ำมันเกียร์ตึงน้ำมันเชื้อเพลิงตึงน้ำมันเครื่องอะไรทุกตัวทำงานตามหน้าที่ของมันจะเอามันไปไหนมันก็ไปพาเฮาไปจนได้จนเป็นถ้ามันเสียหั่นเสียนี่นิดๆหน่อยๆเฮาบ่ซ่อมบ่แซมมันก็พาเฮาไปบ่ถึงที่ถึงทางเพราะมันจะหลุดจะเสียจะหายอุปมานี่หมายความว่าถ้าคนเฮาทุกคนว่าก็นอนสอนก็ง่ายอันใดที่มันดีๆก็ช่วยเหลือกันโลกเฮานี่น่าอยู่มีความสุขอันที่มันคลุกคลักถึงวันนี้เพราะเหตุว่าอะไรบางชิ้นมันบ่ดีมันจึงคลุกคลักกันเป็นเหยื่อของสื่อมวลชนเป็นเหยื่อของหนังสือพิมพ์เป็นเหยื่อของนักข่าวเป็นเหยื่อของผู้สืบข่าวต่างๆเอาไปลงแล้วเขียนหนังสือกาออกข่าวกาอ่านให้คนได้ฟังเป็นเหยื่อของเขาเพราะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันบ่ดีดังที่เฮาจ้างได้ยินข่าวหนังสือพิมพ์มีคนเอาไปอ่านแล้ววิพากษ์วิจารณ์ในหนังสือพิมพ์เพราะว่าอะไรบางส่วนมันบ่ดีของดีๆนี่บ่ล่ำเขียนให้ใครอ่านเอาของบ่ดีนี่เขียนให้คนอ่านมันเป็นยาเสพติดไปเห็นแล้วตุลุงมาออกอากาศนี้เพื่อใครคืออะไรเฮาคือคนเฮาเนี่ยเป็นคนดีกับการไปรับจ้างเปิ้นก็ซื่อสัตย์สุจริตต่อเปิ้นเป็นนายจ้างก็บ่ข่มขู่ข่มเหงเต็งแป้ลูกจ้างต่อใดเป็นหัวหน้าดีเป็นลูกน้องดีเพิ่งปะอาศัยกันบ่คอยรังเกียจเดียดฉันบ่คอยกันคอยแกล้งกันที่เป็นว่าถูลู่ถูกกลางกันไปแล้วเป็นวันผัวว่ามาเมียก็ห่อหมกเมียว่ามาเมียก็ห่อหมกช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันหาที่เฮาเดือดร้อนถึงวันนี้ก็เดือดร้อนเพราะคนบ่ดีเป็นพิษเป็นภัยต่อมารสังคมมีลูกศิษย์ของตุลุงจากจังหวัดแพร่เล่าให้ฟังว่าจังหวัดแพร่จังหวัดน่านนี้จังหวัดอุตรดิตถ์นี้
เดือดร้อนกับคนหมู่หนึ่ง เมื่อวันมาเสาะขายหวยตำบ้านตำจองดูลาดเราเมื่อคืนมากับเป็นขโมยเสาะลักเสาะจกของเปิ้นเสียผู้เสียคนไปจัดหนักเสียทรัพย์สมบัติไปจัดหนักละเมื่อโลนนี้เจ้าของบ้านหูเรื่องเอาปืนเขายิงตายเพราะว่าเข้าบ้านเปิ้นเวลามิการเมื่อค่ำเมื่อคืนแล้วก็ของกลางที่ลักมาก็ได้ตัวมากาอันนั้นขายอันนี้สะปะสะปืนต่างบ้านต่างจองมาพอทางหนีทางไร่อย่างอี้ก็มีกำลังเดือดร้อนกับคนชั่วทั้งนั้นเฮาอยู่กับกันมาแต่เจนเจนอ่อนแล้วเจนเหมาะเจนมอนแล้วบ่มีอย่างเดือดร้อนมาขวางกับคนบดีตังเฮาก็เดือดร้อนเหมือนกันขโมยงัดขโมยแงะตำบ้านตำจองเสาะลักเสาะจกบอกว่าของนั้นจะเป็นของส่วนรวมกับส่วนตัวกันเอาหมดแม้แต่ตะแกรงตึดห้องน้ำนี่ก็ขนไปขายก๊อกน้ำที่เป็นทองเหลืองนี่ไปลักเอาเปิ้นไปขายลาบลาหม้อมิเตอร์ก็เอาฮัลโหลคัดจังหวะขอปออกไม่ออกเปิ้นขออัดขอร้องกับหมู่เฮาทั้งหลายที่ออกอากาศบอกว่าเวลาใดบ่ฮื้อฮับโทรศัพท์หน้าไมค์เฮาก็เป็นคนว่าง่ายสอนง่ายคนดีอยู่อย่างเฮาอยู่ต่างๆนี่มีความสุขบานหวานใจเมื่อเดือดร้อนเพราะฉะนั้นคนดีนี่ต้องมีศีลมีธรรมศีลเครื่องรักษากายปากใจให้เรียบร้อยธรรมะเป็นคำสั่งคำสอนเมื่อตะวาวันซืนตุลุงนำเอาเรื่องศีลมาเปรียบเทียบอุปมาศีล5ศีล10มาเปรียบเทียบกับดังนี้ผู้ใดปฏิบัติอยู่ในศีลแล้วจะมีความสุขบ่เดือดร้อนบ่เป็นพิษเป็นภัยของสังคมศีลเป็นกำลังหาบที่เปรียบบ่ได้ศีลเป็นอาวุธที่สำคัญสูงสุดป้องกันอันตรายศีลเป็นอาภรณ์อันประเสริฐสุดเครื่องประดับประดาคนใดมีศีลแล้วอยู่ที่ไหนไก่แสนไก่ก็มีคนไปหาเอาคนเอาเงินเอาทองไปช่วยจะทำอะไรอย่างก็ดีแล้วก็อันสุดท้ายว่าศีลเป็นเกราะป้องกันที่น่าอัศจรรย์คนใดประกอบด้วยศีลอันประเสริฐนี้จะเป็นเกราะป้องกันตัวบ่ให้ได้รับอันตรายอย่างต่างๆเพราะอานิสงส์ของศีลนี้มีมากมายก่ายกองมีแต่คนยกย่องสรรเสริญพอออกไม่ออกจะหานว่าเปิ้นเลือกคนเป็นหัวหน้าคนนี้เลือกเอาคนดีๆบ่ใจสุ่ม4สุ่ม5เลือกเอาไปมีหลายคนเข้าใจผิดเลือกเอาหมู่เอาคณะเอาพี่เอาน้องของตัวไปเองไปเช่นไปเป็นผู้ใหญ่บ้านกาเป็นกำนันนี่กาเอาหมู่มากลากไปเป็นอบต.นี่กาเป็นไอ้หยังเนี่ยที่เปิ้นแต่งตั้งกันเปิ้นเลือกเอาคนที่มีศีลมีธรรมคนให้คนขาดคนที่เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคมเปิ้นบ่เอาไปโรยปานใดก็จ้างเปิ้นก็ยังบ่เอาเตื้อมีความรู้มีรูปร่างสมประกอบจะใดเปิ้นก็บ่เอาไปเตื้อเพราะว่ายังบ่มีศีลเตื้อถ้าคนมีศีลนี่จะเป็นเกราะป้องกันตัวอย่างที่ว่านี่เปิ้นต้องการคนฉะนั้นดูเปิ้นเลือกนายกวางแล้วนี่ไผก็สัมภาษณ์ว่าต้องเป็นคนเก่งมีความรู้มีความซื่อสัตย์อันนี้ก็แสดงว่าเป็นคนมีศีลแล้วเปิ้นถึงเลือกคือไปบริหารบ้านเมืองเอาละพอออกไม่ออกเตรียมตัวประนมมือขึ้นตุลุงจะฮือปอนแล้วอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยัสสะวัฏโกพละวัฏโกวันนะวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโลกาปญาเวลา
โสกาจันตุจุปตวาอเนกาอันตรญาปิบินะสันตุจเตจสาใจยะสิทธิตานังลาพังโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพกังวุฒิจยะสวาสตาวาสาจะอายุจจีวสีทิปวันตุเตสัพปีติโยยวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะตวนตะลาโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตะนะสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์พระปัญญาที่คุณพระบริสุทธิ์ที่คุณพระพุทธเจ้าบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายซึ่งถามว่าการบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายนี่มันเป็นคุณอย่างไรพุทธเจ้าก็เป็นคนเหมือนกันกับเรานี่ก่อนที่จะเป็นพุทธเจ้าก็เป็นพระโพธิสัตว์ ก่อนจะเป็นพระโพธิสัตว์ก็เคยตกนรกเคยเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้แต่ว่าจากที่ท่านได้เรียนรู้จากที่ท่านได้ศึกษาจากที่เกิดความคิดเกิดสติเกิดปัญญาทำให้ท่านเกิดแรงบันดาลใจอย่างเห็นพุทธเจ้าเนี่ยเห็นพุทธเจ้าสร้างบารมีในการตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าโปรดเวไนยสัตว์เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะครับเมื่อพวกเราได้เห็นพุทธเจ้าได้ศึกษาหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่หล่อหลอม จงส่งผลเข้ามาสู่จิตใจเราเกิดความคิดนี่หลายองค์นะครับซึ่งบางทีเราจะมองเป็นเรื่องขำๆเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อเป็นเรื่องที่คิดว่ามักใหญ่ไฟสูงหรือว่าอาจจะคิดว่ามีความปรารถนาเกินฐานะเกินสติเกินปัญญาตนเองอย่างผมรู้จักกับครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ที่ท่านปฏิบัติถามท่านว่าครูบาอาจารย์ท่านตั้งใจยังไงท่านก็บอกว่าผมเนี่ยอธิษฐานขอสร้างบารมีเพื่อที่จะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตข้างหน้าฟังแล้วมันไม่ธรรมดาเลยนะครับ อย่างผมไปเดินธุดงค์ไปกราบพระธาตุพนมมีครูบาอาจารย์รูปหนึ่งที่รู้จักกันเห็นท่านก้มอธิษฐานนานผมก็เลยถามท่านอาจารย์ อาจารย์อธิษฐานอะไรทำไมพระอาจารย์อธิษฐานนานแท้เห็นก้มลงอธิษฐานนิ่งจนเรามีความรู้สึกคิดสงสัยว่าท่านอยากได้อะไร ท่านอยากเป็นอะไรทำไมท่านอธิษฐานขนาดนี้พอท่านพูดท่านตอบท่านบอกอาจารย์ผมอธิษฐานว่าขอให้ผมได้ตรัสรู้ธรรม
เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตข้างหน้าจะยาวนานแค่ไหนจะวันไหนจะชาติไหนจะพบไหนขอให้ผมได้เป็นพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งว่างั้นโอ้วะผมลุกตึงตังกันเลยวะยางโมเป็นยาดอกเข้าไปหาท่านเลยขอกราบเนี่ยครับวะเอ้าอาจารย์จะมากราบผมยังไงเพิ่นวะอาจารย์เป็นอาจารย์ผมเพิ่นวะอาจารย์บทก่อนผมที่มากราบผมจะไหนผมจะกราบพระพุทธเจ้าในอนาคตผมวะโอ้ยวะมันต่ำใจเลยนะครับผมก็มาคิดในใจโอ้โหวะขักกลัวเห่าคนตัวนี่วะเอ้าเรายังไม่กล้าอธิษฐานตรงๆเลยนะครับอย่างผมเนี่ยมีคนมาถามว่าอาจารย์อธิษฐานเป็นว่าโพธิสัตว์วะอาจารย์อยากเป็นพุทธเจ้าบ่ผมตอบยังไงรู้เปล่าแล้วแต่สิเป็นไปวะต้องมวยบอกว่าแล้วแต่จะเป็นไป คือเราก็ปฏิบัติให้ดีที่สุดนี่แหละไม่ต้องพูดถึงว่าได้เป็นพระพุทธเจ้าเลยพระอรหันต์เลยเอาแค่บนตกนรกศาสตร์นี่ก็บุญเติบแล้วคือยังไงไม่ให้มันตกนรกก่อน เรื่องเป็นพระอรหันต์เป็นพุทธเจ้านะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่ว่าอยากเป็นพุทธเจ้าศาสนานี่สิไปตกนรกด้วยเนี่ยก็โอ้ยแต่ว่าฟังท่านพูดแล้วก็โอ้มันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับผมเข้าไปกราบเลยขอกราบนะครับว่าเอ้าจะมากราบผมจะได้ปะผมบ่ได้กราบอาจารย์ตอนนี้ผมสิกราบพุทธเจ้าในอนาคตว่าสนอกอาจารย์คือว่าจังสันผมว่าท่านได้เป็นได้ผลวะเป็นว่าเป็นก็โหละขอกราบไปก่อนว่าอย่างมันเกิดบ่พอกันมันเถื่อศาสตร์นะศาสตร์ใดไปคนละทิศคนละทางวะมันเถื่อผมไปตกนรกเถื่ออาจารย์เป็นพุทธเจ้ามันสิบ่ได้กราบว่าสนอกขอกราบไปก่อนว่าโอ้เพราะว่าบางทีเนี่ยมันต้องมีพลังเนี่ยพอเราระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายถามว่าการจะบริสุทธิ์หมดจดเนี่ยมันดีอย่างไรทำอย่างไรในการที่จะเป็นพุทธเจ้าเนี่ยก็ต้องสร้างบารมีนะครับทานบารมีศีลบารมีเนคขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมีถามว่าบารมีเหล่านี้นี่เราทำได้ไหมเราทำได้หมดถ้าเราจะทำจริงๆเนี่ยถามว่าจะเป็นพุทธเจ้าได้ไหมล่ะถ้าเราสร้างบารมีเหมือนพุทธเจ้าอยู่นี่เดี๋ยวเป็นมัดไม่เชื่อท่านลองดูถามว่าพุทธเจ้าท่านสร้างบารมีทานเนี่ยเราทานไม่ได้ป่ะ ทานได้ไหมได้มันจะให้บ่ได้แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าท่านอยู่ที่นี่ท่านทำบุญหรือยังไหนท่านไหนที่ทำบุญบ้างแล้วยกมือขึ้นเลยผมอยากได้บุญน้ำผมที่สาธุแล้วนะมีไหมใครทำบุญแล้วโอ้มีอยู่เอาสาธุให้ได้บุญน้ำเลยเด้อแสดงว่าสู้มายกมือเนี่ยว่าท่านได้ทำบ่ยังว่าอยากอายเพิ่นบ่ฮะทำซะเด้อกันผู้ใดพระท่านได้ทำเมื่ออยู่ศาลาเพิ่นอยู่ในซอยเพิ่นจักบาทบ่นี่เฮ็ดศาลาเนี่ยนี่ปูกระเบื้องนะเพิ่นจักแผ่นอยู่บ่จะเป็นเจ้าภาพสังกะสีหรือว่าเล็กจักทอนอยู่บ่เดี๋ยวไม่เฮ็ดห้องน้ำไว้จักห้องในห่อเขามากินน้ำอยู่บ่บ่ได้เอามาจากยางมาจากบาทมันย่ำสิเมื่อขอค่ารถพร้อมคำองค์หนึ่งเลยอยู่ดงยางโอ้ยบอกไปแต่ดีใจโอ้โหผมมาเห็นพาแล้วผมดีใจอาจารย์มีเงินติดมา500ผมทำบุญมัดเลยเพิ่นว่าโอ้ยเห็นแล้วผมปีหน้าผมก็สิมาอีกอาจารย์เพิ่นว่านี่มันคักแห้งเพิ่นว่าอันผมสิเมื่อแล้วผมบ่มีค่ารถเพิ่นว่าผมทำบุญมัดเพิ่นว่า
เท่าไรเราจังสิพ่อครับแล้วแต่อาจารย์เอาครับประมาณ1,000นี่แหละพอหรอกแล้วแต่อาจารย์เด้ประมาณ1,000ผมไปไกลมันเลยปฏิบัติธรรมทั้งเหนือต่อพอเนาะ คืออยู่เด้เนาะนี่จะลองดูป่ะครับเวลางานเสร็จกราบท่านพระอาจารย์มหาศิลป์อาจารย์โอ้ยผมศรัทธาพระอาจารย์มากเลยเราบอกจัง4 ก้อนไหนผมเห็นพระอาจารย์แล้วผมโอ้โหประทับใจมากผมมาที่นี่แล้วผมไม่อยากกลับเลยพูดไหนเพิ่น ผมมามี500ผมทำบุญหมดแล้วผมจะไปปฏิบัติธรรมต่ออาจารย์ผมมีค่ารถผมจะไปพุ่นละทั้งเหนือพุ่นไก่แน่สัก1,000คือสิพ่ออยู่ดอกแต่ว่าจะเหนือไหนก็ไม่รู้นะเหนือสุรินทร์เหนือสารคามหรือมันจะเหนือขอนแก่นก็ไม่รู้ไม่ใช่ภาคเหนือเชียงใหม่ อันนี้เราก็ต้องทำนะครับถามว่าพวกเรานี่ทานให้ได้ไหมให้ได้ โดยเฉพาะเป็นพระนี่พ่อก็บอกเลยอย่าขี่ทีนะเป็นพระขี่ทีเนี่ยเฮงเป็นแต่สร้างกุโยมเลยเอาอิลีเป็นโยมเนี่ยเขาอาจจะมีครอบมีครัวมีลูกมีหลานเขาทำงานทำอะไรมาทุกข์ยากลำบากเขาต้องกินต้องใช้บางเทื่อเขาขี่ทีมันก็ธรรมดา เป็นอย่างเขาย่านเขาบ่มีเขาย่านเขาลำบากย่านบ่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนแต่ว่าถ้าเป็นพระขี่ทีนี่ห่วยเขาแหงกระตากขายไว้มอนก็ให้เขาบูชาสังฆทานก็ขายมีได้สิพ่อได้เงินเนี่ยเอาโยมเอ้ยบูชาเอาเด้อมันยันแม่หลอกก็ยังซื้อก็ให้ได้อยู่หลอกคือได้แต่ว่าหายานโยมเป็นบาปมันกับบูชาเนี่ยมันจังคือบอกว่าเด้อแต่บูชาหน่อยเอาสมิก็พ่อละขัดซีได้ร้ายเนี่ยก็เอาเติมให้หน่อยนึง เป็นพระนี่มันต้องให้เป็นแบบอย่างนะครับยิ่งเป็นพระนี่เรายิ่งต้องทำต้องให้ต้องเสียสละถ้าท่านยิ่งให้ท่านก็จะยิ่งได้ถึงท่านจะไม่มีแต่ท่านก็จะไม่อดจริงๆนะเนี่ยเห็นนั่งอยู่ในมหาทานลำเปล่าเห็นมาตะยาวถามว่าเรามีเงินจะบอกเราก็บ่มีแต่เราบ่อดเรามีก๋วยเตี๋ยวเท่าละ2,000 ถ้วยไปที่โน่นที่นี่ทำบุญก๋วยเตี๋ยวนี่เห็นว่าเอาน้ำมาทำบุญหลายละถามว่าเรามีเงินหมดเราบ่มีเราก็ทำไปยิ่งให้ก็ยิ่งมี ยิ่งทำความดีก็ยิ่งมีความสุขถ้าเราได้ทำแล้วเราอิ่มใจเราสุขใจมันเหมือนกับกินไม่หมดมันเหมือนกับกินได้อยู่ตลอดถามว่าถ้าเราอยากเป็นพุทธเจ้า หรือว่าสร้างบารมีเป็นพระโพธิสัตว์เราก็ให้ทานเนาะก็ไม่ใช่ถึงขนาดว่าเราต้องไปลักไปขโมยเขามาทำเนี่ยหรือว่าไปเบียดไปเบียนเขาไปกู้ไปยืมเขาบางทีบางคนก็โอ้หน่าใหญ่อยู่เลยอยากได้บุญนะโอ้ยมันมีเงินทำบุญอยากได้บุญน้ำเพลินน้ำพันเอามายืมก็แน่ก็นะยืมเงินมูไปทำบุญยืมแล้วบ่ใช่หนี้ซ้ำจักสิว่าแนวใดไปมากก็เลยจักสิได้บุญแล้วได้บาปบุญ อันนี้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นถ้าเรามีเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้นตามกำลังที่เราทำได้แต่ว่าสำคัญที่ใจ และการแสวงหาถ้าเราจะอยู่เฉยๆแล้วจะให้มันเกิดขึ้นเลยเนี่ยมันยากอยู่เลยบารมีเนี่ยอย่างเราอยากไปทำบุญที่โน่นอยากไปทำบุญที่นี่ถ้าเราไม่เคยให้ถ้าเราไม่ทำเนี่ยใครเขาจะมาทำกับเราผมยังประทับใจครูบาอาจารย์ท่านพูดอยู่ ท่านบอกว่าแต่ก่อนท่านหลงเลยหลงแบบชนิดที่ว่าไปไหนมาไหนคิดมีแต่คิดจะเอาถ้าเวลาไปงานก็โอ้เขาจิใส่ซองหลายบ่เนาะเป็นตะคือบอกขาดทุนมอจังสินะเวลาไปเยี่ยมเวลาไปงานโน่นนี่ทำบุญก็ทำแต่ว่าคิดว่าถ้าได้มาแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันดีใจคือไปที่ไหนคิดหวังว่าแต่จะได้ไม่ได้คิดว่าจะไปช่วยไปทำไปมาท่านเห็นผลว่า
พระสงฆ์องค์เจ้าที่เป็นเพื่อนกัน ไปมาท่านเหล่านั้นกลายเป็นพระที่ไม่มีอะไรเลยทีนี้ ญาติโยมก็ไม่มีศรัทธาก็พอได้อยู่ได้ฉันตามภาษาเนี่ยแต่ว่าจะมีคนมาช่วยมาทำมาโน่นมานี่หรือว่าเวลาจะไปไหนมาไหนไม่มีใครที่เขาจะไปด้วยการช่วยเหลือเวลามีงานมีอะไรกันบางทียากมากคนที่จะมาทำบุญก็ดีคนที่จะมาช่วยงานก็ดีจะไปไหนมาไหนก็ดีบางทีเนี่ยมันเหมือนกับไม่ใช่ครูบาอาจารย์ทั้งที่บวชมาเป็น20-30 พรรษาแต่ว่ากายมันว่าไม่มีอะไรท่านก็เลยมาพูดบอกว่าโอ้ยผมเห็นอาจารย์ลั่นแล้วว่า มีแต่สิเอาแต่ว่าสุดท้ายมันบ่มีแนวใดเพราะว่าญาติโยมเขาก็เห็นเขาก็เกิดความเสื่อมศรัทธาว่าโอ้ยอาจารย์เนี่ยไปเมื่อไรมีแต่เอาไว้มีแต่ใดบ่เห็นว่าสิไปซอยบ่เห็นว่าสิไปนั่นไปนี่ไปมาเขาก็เสื่อมศรัทธาคนที่เขาจะเอามาทำบุญคนที่เขาจะมาให้เขาก็ไม่ให้ไปมาก็เลยกลายเป็นไม่มีบารมีในเรื่องของจิตใจในเรื่องของการปฏิบัติเราก็ไม่รู้แล้วแต่ว่าที่เห็นเนี่ยพระพวกเรานี่มันไม่เหมือนกันอย่างพระศิวลีอย่างนี้พระศิวลีนี่แม้แต่พุทธเจ้าจะเดินทางไปเยี่ยมน้องพระสารีบุตร ที่ว่าอยู่ในป่านะถามว่าไปทางตรงเนี่ยกี่โยชน์ผมก็ลืมแล้วประมาณ30นี่ต้องถามพระอาจารย์มหาถ้าไปทางโค้งถ้าไปทางตรงมันลดครึ่งหนึ่งพุทธเจ้าถามว่าพระศิวลีมาด้วยไหมถามพระอานนท์พระอานนท์บอกว่ามาครับพุทธเจ้าถ้าพระศิวลีมาด้วยไปทางตรงเลยไม่ต้องกลัวเพราะว่าเทวดาที่เป็นที่เป็นอุปถากของศิวลีนี่เขาจะมาดูแลอุปถากเองด้วยอำนาจของเทวานุภาพเขาก็จะดลบันดาลให้เกิดความสมบูรณ์ไม่ขาดไม่แคลนจะไปดลจิตดลใจให้คนไปทำบุญหรือว่าด้วยเทวานุภาพอะไรของเขาพระเรานี่จะไปเท่าไหร่ก็ไม่อดถ้าไปกับพระศิวลีแต่ว่าพระพุทธเจ้านี่ยังอดนะครับผมอ่านในสูตรหนึ่งเรื่องหนึ่งไปบิณฑบาตไม่ได้อะไรเลยพอไปบิณฑบาตเหมือนกับมีมารมาดลใจพอพระพุทธเจ้าเดินบิณฑบาตไม่มีคนใส่บาตรพอเดินกลับมามารปรากฏแล้วก็พูดกับพระพุทธเจ้าสมณโคดมเป็นยังไงบ้างบิณฑบาตได้อะไรไหมเพิ่นว่าทั้งที่รู้อยู่ว่าพุทธเจ้าไม่ได้อะไรพุทธเจ้าก็เลยตัดต่อไปว่าดูก่อนมาเลยเธอก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีคนใส่บาตรเธอจะมาถามทำไมเพราะว่าเธอไปดลใจเขาเลยไม่มีคนใส่บาตรมารได้ทีเลยโอ้พุทธเจ้าไม่ได้ข้าวไม่ได้อาหารเลยทำทีเหมือนกับสงสารพุทธเจ้าบอกเอาอย่างนี้สมณโคดมไปบิณฑบาตใหม่ไปเพื่อนวะเดี๋ยวเราจะบนธรรมดาให้เขาใส่บาตรเพื่อนวะพุทธเจ้าเลยตัดตอบว่าดูก่อนมาเลยเราอยู่ได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ฉันเพราะเรามีปิติเป็นภักษาพุทธเจ้าตรัสรู้นะ7 สัปดาห์7-7-49ไม่ได้ฉันเลยนะครับจนถึงสัปดาห์สุดท้ายนะที่ต้นราชายตนะที่ว่าตปุตสะภริกะพี่น้องพ่อค้าที่เชื่อว่าเป็นชาวพม่านะ เอาสตุก้อนสตุผงไปถวายที่ว่าพุทธเจ้าเอามือลูบศีรษะได้เส้นพระเกศามาแล้วก็มอบให้เป็นที่ระลึกนะอันนั้น49 วันนะครับเนี่ยตัดสรู้แล้วไม่ได้ฉัน
พุทธเจ้าไปบิณฑบาตไม่ได้อะไรเลย ไปที่เมืองเวลัญชาทั้งที่ได้รับอาราธนานิมนต์แต่ว่าปรากฏว่าในปีนั้นเกิดความแห้งแล้งชาวบ้านเขาก็ทุกข์ยากลำบากพุทธเจ้าไปบิณฑบาตได้อาศัยข้าวแดงของพ่อค้าที่เขาไปค้าขายเอาไว้ตำกินระหว่างทางหรือว่าตำให้พวกวัวพวกม้าอะไรที่เขาเดินทางพวกพระก็ได้อาหารที่เขาตำเป็นก้อนน่ะที่เขาเอาไว้เวลาให้ม้ากินเขามาตำแล้วก็ให้ม้ากินคล้ายๆเป็นอาหารแห้งเขาใส่บาตรก็เอาไปตำให้พระต้มพอได้ฉันพุทธเจ้าดีมาหน่อยได้ข้าวแดงพระอานนท์ก็ไปต้มข้าวแดงผสมกับน้ำผักดองน้ำส้มผักดองฉันในพรรษาท้าว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพราะอะไรกรรมพุทธเจ้าสร้างบารมีมาเรื่องทานก็ไม่ใช่ธรรมดาถือว่าที่สุดแต่ว่าก็ยังมีกรรมอยู่เกี่ยวกับเรื่องการให้ทานเนี่ยพระศิวลีก็มีกรรมที่เป็นบุญจากการให้ทานอันนี้เราทั้งหลายคงจะได้อ่านได้ฟังมาเยอะแล้วล่ะ ทานจึงเป็นที่พึ่งส่วนหนึ่งแม้แต่พระถ้าเราไม่ให้ในส่วนที่จะให้เกิดคุณค่าทางจิตใจเราก็ไม่ได้ในส่วนที่จะให้เป็นที่พึ่งในอนาคตก็ไม่ได้หรือว่าในส่วนที่จะส่งเสริมให้เราสะดวกสบายในการเป็นอยู่ในการที่จะส่งเสริมในการปฏิบัติก็ไม่ได้คือมันไม่ได้สัพพยะเพราะอะไรเพราะมันไม่มีบารมีบางทีบางคนเนี่ยจึงบรรลุธรรมลำบากมากเพราะไม่ได้สร้างบารมีมาอาจจะอยู่แบบทุกข์ยากๆอาจจะอยู่แบบลำบากที่ว่ามีพระรูปหนึ่งชื่อติสสาร ไม่เคยอิ่มเลยจากที่เป็นลูกชาวเหมือนกับชาวประมงที่ขอทานด้วยบาปกรรมแต่ก่อนแม่ไปขอทานก็ขอได้พอได้อยู่พอได้กินแต่ว่าพอลูกเกิดขึ้นแม่ตั้งครรภ์ไปขอก็ยาก กว่าจะได้เนี่ยโอ้ยพูดแบบแทบเลือบตากระเด็นได้มาก็ไม่พอจะอิ่มอดมื้อกินมื้อจนคลอดออกมาพอโตพอสามารถที่จะไปขอเองได้แม่เอากะลาให้ไปลูกเอ้ยไปขอกินเองเด้อแม่ไม่ไหวแล้วตั้งแต่เกิดมากับแม่เนี่ยแม่ลำบากมากจากที่แม่เคยขอทานได้ตัววันนี้แม่อดอยากไม่รู้มันจะเป็นกรรมของลูกหรือเป็นกรรมของแม่เราแยกกันดีกว่าไม่ใช่แม่ไม่รักนะอยู่ด้วยกันมันจะตายด้วยกันแม่เอากะลาไปหาขอก็ไม่ได้เลยได้ก็ทุกยากจนได้ไปเก็บเม็ดข้าวกิน ที่เขาสาดทิ้งเวลาเขาล้างถ้วยเวลาล้างภาชนะมันเหลือเศษข้าวเศษอาหารก็ไปสาดทิ้งเด็กคนนั้นก็ไปเก็บเม็ดข้าวกินจนพระสารีบุตรไปเห็นเกิดความสงสารโอ้เด็กคนนี้พร้อมน่าสงสารมากพ่อแม่อยู่ที่ไหนทำไมมาหาเก็บเม็ดข้าวกินพระสารีบุตรนี่ท่านสุดยอดจริงๆนะครับถ้าท่านอ่านประวัติพระสารีบุตรนี้โอ้ลักษณะคนมีปัญญาเลิศเด็กกำพร้าหรือว่าขอทานเอามาบวชพอเอามาบวชตั้งแต่เป็นสามเณรก็อยู่แบบทุกข์ยากจนบวชเป็นพระ หาว่าบิณฑบาตไม่เคยอิ่มเลยจนจะเรียกว่าใกล้จะตายวาระสุดท้ายพระสารีบุตรเห็นว่าลูกศิษย์เราเนี่ยทำไมผอมขนาดนี้ในเมืองเนี่ยเขาศรัทธาก็ทำบุญแต่ทำไมท่านผอมขนาดนี้ก็ไปถาม
พอไปถามก็ได้ทราบว่าตั้งแต่อย่าว่าจะบวชมาตั้งแต่เกิดมากินนี่แทบจะไม่อิ่มเลยไม่รู้มันเป็นกรรมอะไรบางทีได้มาก็หายไปพระสารีบุตรสงสารก็เลยเอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะพาไปบิณฑบาตเองพระสารีบุตรเนี่ยเป็นอัครสาวกนะครับ คนเห็นคนศรัทธาอยู่แล้วจะปรากฏว่าวันนั้นไปบิณฑบาตแทบไม่ได้เลยจนกลับมาถึงวัดอาหารไม่พอกินไม่พอฉันพระสารีบุตรเข้าใจทันทีแล้วว่ากรรมเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นกรรมอะไรกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งแน่ที่ลูกศิษย์เรานี่กินไม่เคยอิ่มท่านก็เลยบอกพระลูกศิษย์บอกว่ารอเราอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปบิณฑบาตใหม่รอบสองพระสารีบุตรไปบิณฑบาตรอบสองเพื่อลูกศิษย์เนี่ยผมจะว่าถ้าใครอ่านประวัติพระสารีบุตรนะครับมันสุดยอดจริงๆนะครับบิณฑบาตให้ลูกศิษย์กินป้อนลูกศิษย์จนอิ่มบิณฑบาตกลับมาแล้วกลัวว่าถ้าเอามือยื่นเข้าไปแล้วอาหารมันจะหายหรือมันจะมีเหตุอะไรไม่ต้องกินเองอาจารย์จะป้อนเองภาษาเรียบทป้อนลูกศิษย์จนอิ่มแล้วว่ากันว่าท่านก็เจริญภาวนาปฏิบัติก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แต่ว่าเป็นพระอรหันต์ที่อิ่มแค่มื้อเดียวตลอดชีวิตที่เกิดมาด้วยกรรมของท่านที่ท่านได้ไปทำเหมือนกับไปเบียดเบียนเอกลาภของคนอื่นเขาในชาติก่อนๆโน้นท่านเป็นเจ้าอาวาสระวังเด้อเจ้าอาวาสขี้ทีระวังมีพระอาคันตุกะไปพระอาคันตุกะก็ดูหน้าเคารพหน้าศรัทธามากญาติโยมเห็นก็ศรัทธาโอ้ยท่านมาจากไหนทำไมท่านหน้าตาผ่องใสหน้าเลื่อมใสหน้าศรัทธาพอไปเห็นโยมศรัทธาพระอาคันเนี่ยความอิจฉาเนี่ยมันอันตรายมากนะครับคิดไปคิดมาว่าถ้าพระองค์นี้อยู่เนี่ยเขาต้องศรัทธาเยอะกว่าเราแน่ทำยังไงจะให้พระองค์นี้หนีหรือว่าไปที่ไหนที่อื่นโยมเขานิมนต์ทีนี้นิมนต์พระคุณเจ้าพรุ่งนี้ไปรับบิณฑบาตที่บ้านนะอันนิมนต์ท่านเจ้าอาวาสด้วยนะว่าเด้เราก็เป็นตะเขียดอยู่ได้ล่ะแทนที่สินิมนต์เจ้าอาวาสก่อนไปนิมนต์พระอคันตุกะก่อนก็เลยนิมนต์บอกนิมนต์ท่านไปรับบิณฑบาตนะนิมนต์ท่านเจ้าอาวาสด้วยวันพอตอนเช้ามา ท่านเจ้าอาวาสก็คิดในใจวันนี้ถ้าไปเนี่ยโยมศรัทธาเห็นแล้วอยู่ที่นี่มันดีอาจจะอยู่แล้วอาจจะไม่หนีไม่ไปไหนก็ได้ไปมาเราก็เลยจะกลายเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการอุปถัมภ์อย่างดีเหมือนกับพระอาคันตุกะท่านก็เลยไปเอาหลังมือเคาะระฆังเหมือนกับไปปลุกเอาหลังมือไปเคาะระฆังพอเคาะระฆังเสร็จก็ไปรับอาหารที่บ้านโยมพอไปถึงบ้านโยมก็ถามทำไมท่านมาองค์เดียวล่ะอาคันตุกะท่านไม่มาหรือใส่ร้ายอีกอาตมาเรียกแล้วคนว่าเคาะระฆังแต่ไม่ลุกคนว่ายังนอนบ่ทันตื่นอยู่ก็จะว่าขี้ข้านคักกระบอกสิวาหรือว่าจักละนอนยังไม่ตื่นอยู่คนว่าสงสัยจะกินดีมากเมื่อวานโยมถวายอาตมาเคาะระฆังแล้วก็ยังไม่ตื่นโยมก็เข้าใจเลยถวายอาหารบิณฑบาตเสร็จ โยมก็เลยถวายอาหารบอกอันนี้ฝากไปให้ท่านด้วยนะถึงท่านจะไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรหรอกโยมจะทำบุญฝากไปให้ท่านด้วยพอรับอาหารที่ฝากเดินไประหว่างทางความอิจฉามันเกิดขึ้นแทนที่จะเอาไปให้พระบอกไม่ต้องกินเลยกินดีแล้วเดี๋ยวจะไม่หนีไม่รู้ท่านทำยังไงล่ะครับจะเอาอาหารนั่นแหละทิ้งคือไม่เอาไปให้จะกินเองหรือจะ
คอร์รัปชันก็ไม่รู้ละบาปมันเหนียวเพราะว่าพระที่ท่านมาน่ะท่านเป็นพระอริยะสิพอกลับไปถึงวัดท่านหายไปเลยไม่รู้ไปไหนท่านรู้แล้วว่าเจ้าวาดนี่มีความรู้สึกที่ไม่ดีกลัวว่าเจ้าวาดจะบาปมากไปกว่านี้ก็เลยตัดสินใจเดินทางแบบไม่บอกเลยว่าไปไหนยังไงหายไปเลย บาปกรรมอันนั้นเนาะไปตกนรกหรือไปเป็นเปรตกลับมาเกิดใหม่กลายเป็นขอทานกลายเป็นคนทุกข์คนยากเพราะว่าไปเบียดเบียนทานของคนอื่นเขาที่เขาเอาไปถวายโดยเฉพาะเป็นพระอริยะเนาะพระคุณเจ้าอย่าไประวังนะครับถ้าเขาฝากซองไปให้กันเนี่ยอาจารย์ฝากซองไปให้อันนั้นไม่เด้อถ้าลืมเนี่ยยังพอให้อภัยหรอกแต่จะลืมดูอะไรล่ะแต่ว่าถ้างบงิบเลยเนี่ยเรียบร้อยหรือว่าเปิดซองดูสวดก็บริสวดเองสิเอาซัมมูอยู่บ่เอาแค่100 เดียวก็พอแล้วตัวนี้ขอเป็นคานลดค่าเดินทางหัก%เอาไป200ก็พอ300เด้อผู้รับซองแทนยึดท่านอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับบาปนะครับเพราะอะไรจะว่าเป็นการโกงก็ได้เป็นลักทรัพย์ก็ได้เลยไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับถ้าใครรับฝากอะไรมานี่ถ้าท่านไม่มั่นใจท่านจะรับทำไมเดี๋ยวมันจะไม่ถึงอย่าว่าจะเป็นเงินนะครับแม้แต่ของกินอันฝากอันกาแฟไปถวายเพื่อนในเด้อหลวงพ่อพอย่างไปพระท่านหอดโอ้ยเฮาก็หิวคือกันเลยขอดูดจะเคืองหนึ่งก่อนบางทีบางครั้งด้วยความคุ้นเคยนะครับดูดแล้วไปหอดผมสันละเด้อเคืองหนึ่งเขาฝากมาให้แล้วเมื่อวานได้นอกคนหน่อยสิเมื่อวานจังไดดูดไปพอแห้งหรออันผลไม้เนี่ยผมก็กินไปแล้วละส่วนหนึ่งถ้าจะให้ดีที่สุดถ้าท่านไม่มั่นใจตนเองอย่ารับฝากหรือรับมาแล้วถ้าท่านหิวมากท่านต้องโทรไปหาเจ้าของก่อนอันผมอดบ่ไหวแล้วเด้อมันยั่วยวนผมแห้งว่าท่านผลไม้มื้อนี้บักเงาะบักทุเรียนเนี่ยขอจะเคืองเนี่ยเด้ออาจารย์เดี๋ยวผมจะเหลือไปให้อยู่ดอกเคืองนึงหรือว่าบางน้ำอดบ่ไหวอีหลีก็จะเอาเปลือกไว้เห็นบางต่างหนาอยู่ดอกอันนี้มันบาปนะครับไอ้นั่นเฮาก็พออยู่มันบ่ได้ไปสวดสิไปให้เห็นหยังมันเสียเปรียบคักปานนั้นวะเฮาสวดจนเหือแตกเหือแตนนี่สิครับไปให้ผู้อื่นอยู่ไปจะไปมาเราเนี่ยมันจะบาปโดยเฉพาะท่านเจ้าอาวาสขออภัยเด้อถ้าลูกน้องดังกว่าท่านจะไปอิจฉานะครับโบยกูนั่งอยู่นี่มันก็บัญญางไปหาคนมูเห็นหัวกูเลยบอกซุ่มโยมนี่อันใดก็ได้ก็ไปหาแต่ผุนบอกเลขถึงไปปุ๊บกูเป็นเจ้าอาวาสกูนั่งซื่อๆอยู่ยังก็บ่ได้กินเวลานั้นเวลานี่มีจะไปหาพระองค์นั้นหาวิธีไล่หนีไม่อย่างดังกว่าเจ้าอาวาสบางทีดังกว่าอาจารย์นี่มีเด้ ครูบาอาจารย์บางครั้งบางทีท่านก็เมตตาอยู่หรอกเจ้าว่าจะเกิดหนา เมตตาอยู่เขาจะบอกว่าทำดีอย่าให้เด่นมันเป็นไผ่ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินก็ดีโยทำดีก็ดีโยสาธุแต่อย่ามันจะนำหนานะขลำหนาแล้วเดี๋ยวถือขัดขาบนหัวเมื่อเด้ไปมาเจ้าวาดกับลูกวัดก็เลยผิดกันเจ้าวาดก็นิ่นท่าลูกน้องเลยบางวัดบอกว่าขี้ข้านแห้งกันว่านอนกับบ่ตื่นทำวัดกับบ่ทำสวดมนต์มองได้ก็ไปเป่าแต่แค้นไปจะให้ไปน้ำลูกน้องก็ว่าย้อนว่าพื้นเจ้าวาดได้ป่ะนี่ขี่ทีแห้งเจ้าวาดไปงานได้ก็เบิ่นเขาจะเถื่อกเจ้าของเอาเมดเพราะว่าสังฆทานมาจนที่ทับข้อเจ้าของเราเพราะว่ามูเห็นเราจะมาแบ่งลูกน้องกินจะเถื่อเพราะว่านั่นมันนินทาพระด้วยกันเนี่ยมันจีแมนแนวบ่มันโมแมนได้เนี่ยเศร้าซะเนาะแทนที่สิว่าพื้นโยมโม่พื้นพระน้ำกันโอ้ยบ่ไหวจานจรัน
ดีซั่วกับเฮ้าน้ำกันกันรักษากันเป็นอย่างเนาะที่โม่พื้นกันเห็นอย่างเนาะโอ้ยขอขมาด้วยครูบาอาจารย์เนี่ยล่วงเกินไปแล้วก็ได้เอาย้อนกลับมาถามว่าเราเนี่ยให้ทานได้ไหมให้ได้นะครับ ท่านอย่าคิดว่าท่านทำไม่ได้ทานอะไรที่เรามีพอเราแบ่งปันได้แล้วท่านจะได้เพื่อนได้หมู่ได้คณะถ้าท่านเป็นคนตนีขี้เหนียวนี่ไม่นานหรอกครับเพื่อนก็จะหายญาติโยมก็จะไม่ช่วยทำอะไรเราก็อาจจะทำลำบากเพราะว่าโยมเขาไม่เห็นว่าเราไปทำอะไร ถ้าเห็นว่าเราไปทำโน่นทำนี่ท่านไม่มีแต่ท่านจะไม่อดท่านไม่มีเงินแต่ท่านจะไม่อดเงินใช้เอาจริงๆเนี่ยถามว่าจะมีเงินเก็บเป็นโน่นเป็นนี่ไม่มีหรอกครับแต่ว่าถามว่าจะใช้อะไรบอกโยมอย่าว่าจะของกินเลยรถเป็นคันเขาก็ซื้อให้เอาเพราะอะไรเพราะท่านไม่ได้ไปหวังอะไรจากเขาแต่ว่าเขาอยากได้บุญกับท่านแต่บางองค์มีเงินฝากเป็นแสนเอาหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นแต่ว่าหาคนสิไปนำบ่มีหาลูกศิษย์ลูกหาที่จะดูแลไม่มีทำไมเพราะท่านไม่ให้การสร้างบารมีเป็นพุทธเจ้าแม้แต่พวกเราทั้งหลายที่เป็นพระ แม้แต่ญาติโยมทานจึงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญสองที่นี่มาศีลที่เราจะต้องสำรวมระวังไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์สังวรศีลที่เราจะต้องรักษาหูตาจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอกภายในอันนี้ถ้าเราสำรวมได้มันก็จะไม่เดือดร้อนใจไม่เดือดร้อนใจจริงๆเนี่ยตาเหนียวถ้าท่านไม่ได้เห็นท่านก็จะไม่คิดมากแต่ถ้าท่านได้เห็นทีนี้ท่านก็จะเดือดร้อนใจแล้วเนี่ยเวลาท่านไปบิณฑบาตทำไมพุทธเจ้าท่านจะให้มองต่ำมองเฉพาะในบาตรแต่ว่าบางทีมันก็อดไม่ได้หรอกครับแม้แต่ผมทีแรกก็มองแต่ในบาตรนั่นแหละพอแนมเห็นมือขาวๆก็เลยไล่ขึ้นไป ไล่ตั้งแต่มือขึ้นไปหอดแขน ไล่ตั้งแต่แขนไปจนหอดหนาบางทีมันโอ้ นางพญามารบางตัวเนี่ยมันก็โอ้บางทีมันก็ลำบากใจเหมือนกันนะอันนี้ถ้าเราสำรวมได้ไม่เห็นดีกว่าอานนท์พุทธเจ้าบอกว่าอานนท์เลยพอถ้าเห็นปุ๊บเนี่ยบอกยิ่งเขาลอยส่งรอยยิ้มมาเขาไม่ได้มีอาวุธหรอกครับเขาไม่ได้ไปทำอะไรหรอกแค่เขาส่งรอยยิ้มมาแค่นั้นแหละจ้าเขายิ้มให้ไผแค่เขายิ้มไปทางหลังเพื่อนก็เข้าใจว่าเขายิ้มให้เพื่อนกลับไปนั่งสมาธินั่งยิ้มอยู่ผู้เดียวโอ้ยผู้สาวยิ้มให้เฮาคนว่าเงี้ยงแหวนน้ำไหลเฮาไข่แหน่เขาก็ยิ้มให้ยังเข้าค้างจะคล้องอยู่เลยถึงเท่าสีดำเขาก็ดำเกี่ยงดำเมินเพิ่นเขาก็ดำดีอยู่มันว่าเลยอันนี้บริวารไพ่ได้ว่าเจ้าของได้นี่ ถึงสีดำก็ดำดีตัววะเขาก็ดำเกี่ยงดำเมินอยู่ตัวว่าไม่รู้เขายิ้มให้ใครก็เตะเขาโกเจ้าของก่อนถึงสีจอยก็จอยดีแล้วเว้ยถึงสีอ้วนก็อ้วนเป็นตะอุ่นว่าพี่เด้ แค่เขายิ้มให้นะครับถ้าเราไม่สำรวมเนี่ยยิ่งถ้าเขาพูดออกมาดีๆโอ้ผมก็ยังขำตนเองอยู่ ทีนั้นผมไปเดินธุดงค์นะไปจังหวัดจันทบุรีผมจำได้ แล้วก็มีสีกามาใส่บาตรอันนี้ว่าพื้นเจ้าของดอกไม่ใช่ว่าพื้นผู้อื่นนะพอเขามาใส่บาตรเขาก็ไข่แน่เนาะพอใส่บาตรแล้วไม่ใส่ธรรมดายังถามอีกพระอาจารย์เหนื่อยไหมเจ้าค้าพอได้ยินว่าเจ้าค้าแค่นั้นหัวใจมันหักปั๊บมันหนึ่งตายกูมันเนี่ยว่ากูเป็นอาจารย์ได้เนี่ยวะกูคือหัวใจหักปั๊บจังสินออกมันเนี่ยวะหันกลับไปมอง ให้พ่อนเขาเกือบให้บ่ถือ
เป็นอย่างมันบริยูน้ำพรนี่แล้วมันอยู่น้ำเจ้าค้าตายกูว่าไปเลยว่ากี่ไร่ให้แน่นะเว้ยว่าแต่มันยิ้มให้เฮาอีกว่าฉันดีมือหลังเขาบ่ไปคันเขาไปอีก2 มื้อย่างแต่ปรากฏอยู่หันอยู่มันบ่ได้ไปแล้วเว้ยภาวนาอยู่นี่แล้วมันก็สิได้สมาธิดีโอ้บางทีเนี่ยมันอันตรายนะครับ แค่เขายิ้มให้เฉยๆเนี่ยโอ้ยไม่ต้องไปอะไรมากแล้วครับบางทีมันทำให้จิตใจเราเนี่ย ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวคือมันเดือดร้อนใจในภายหลังเนี่ยที่ผมพูดบางทีไปบิณฑบาตเนี่ยว่าเมื่อนั้นต้องขอบคุณเน้นว่าพากำลังเดินบิณฑบาตอยู่ไม่ออกสาวพานมากพอดีเน้นหน่อยมันว่าจะไดดูก่อนภิกษุทั้งหลายมันว่าก็หูใจพระแท้ก่อนกูที่พานไปแล้วก็ไม่ได้พานด้วยวะเอาคำพุทธเจ้ามาโว้เนี่ยมาเหตุคือมันเบิ่งจังหน่อยก็น้องทั้งหลายก็เลยหันปุ๊บเลยเพราะว่าเนนบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายโอ้อันนี้เราจึงต้องสำรวมนะครับอินทรีย์สังวรศีลหูก็ดีตาก็ดีจมูกลิ้นกายใจไอ้หูนี่ก็สำคัญเลยถ้าเราไม่สำรวมหรือบางทีมันคิดไปเองมโนบางทีเขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้ว่าอะไรเลยเห็นเขาบอกมุมมิบๆนะเขาบอกพื้นกูบอกว่าเอาพื้นกูคักๆกว่าแนมหนาแล้วก็บอกมุมมิบๆอันนี้โดยเฉพาะคุณยายเนี่ยระวังดีๆนะทำไมผู้หญิงเขาต้องมีกระดุมหูเขาเรียกอะไรกระตุ้มหูป่ะเพราะว่าผู้หญิงนี่หูเบาอันน่ะตมาคิดเอาเองเนี่ยคนแก่คนเฒ่าคนโบราณก็เลยให้ผู้หญิงมีกระตุ้มหูแต่ทุกวันนี้มันไม่มีเฉพาะผู้หญิงหรอกจ้าผู้ใดบอกผู้ใดสอนมันอันซุ่มวัยรุ่นมันละจอเหมือนตั้งแต่พี่จนหอดพี่โอ้ยมันงามมองใดมึงบ่หนักหูมึงบ่วะตั้งแต่หูเท่านี้มันก็พอแห้งแล้วเว้ยวันนี้มาใส่กระดุมหูอยู่เป็นโค้งเหี่ยวแล้วอาตมาเห็นโยมผู้หญิงเนาะไปทางกรุงเทพเพิ่นบอกโอ้ยสงสารหูเราพี่โถว่ะมันก็ใหญ่โพดไว้บ่กลัวสิหอนเงื่อนมันจะบ่หูย่านบอกว่าไอ้ออกแบบให้เรามันคือใหญ่คือโพดแต่ว่าใครเห็นก็ต้องมองเลยสงสัยเราสิเอากระดุมหูเนี่ยล่ะเป็นแนวดึงดูดนะพอเดินเข้ามาเขาทำบุญตักบาตรทั้งพระทั้งโยมแนมเบิ่งเราเลยเบิ่งอย่างเบิ่งหูใหญ่เราพี่โถว่ะอันนี้คุณยายก็ต้องหนักแน่นเลยบางทีบางครั้งเนี่ยเรื่องไม่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องทำไมไม่สำรวมหูหลวงพ่อพุทธทาสท่านจะบอกว่าปิดปากเสียบ้างปิดตาเสียบ้างปิดหูเสียบ้างแล้วเราจะสบายผมยังถ่ายรูปพระองค์หนึ่งไปทุดงไม่รู้อยู่นี่หรือเปล่าจักเราขึ้นอย่างไรเราเห็นประสดหมู่กับพระจักพาสเตอร์โยมถวายมาเขาเอาติดเท้าติดแผลเราเห็นอย่างเรามาติดปากเราผมอยากไปผมก็หูว่าไม่ขอถ่ายรูปในเท่าว่าคือเอามาติดปากก็อย่างเรามันจะบ่ได้ว่าเราว่า